ติลานต้นโพเราได้ประกอบพิธีกรรมวันนี้ถือว่ามีพระมหาเถรานุเถระมัชชิมเถระอนุเถระพนวกะภิกษุสามเณรจะได้อบรมสมโภชเสกซ่อมย่อมยศเจริญพุทธมนต์สูตรมนต์ตันหลวงคัด12ตำนานตามโบราณจารีตที่ถอยบ้านเฮาและได้จำเริญพุทธมนต์มหาสมัยสูตรนำโดยเมตตาพระครูบาเจ้าวินัยทรวรเวทวรพจน์ชัยยาบุตโธภิกขุวัดป่างามจะได้นำเอาพระเจ้าพระสงฆ์จำเริญพุทธมนต์สูตรมหาสมัยสูตรและสูตรมนต์ตันหลวงคัด12ตำนานตามโบราณจารีตที่ถอยบ้านเฮาสืบไปนะครับนำเรียนแก่ศรัทธาภาคกลางถ้าเราเปรียบว่าในพิธีการนี้คือพิธีการปลุกเสกคือการพิธีเจริญพุทธมนต์ถือว่าวันนี้เราได้มาปลุกคนเราได้มาปลุกใจปลุกสิ่งดีๆให้เกิดแก่ตัวเราให้เป็นมงคลสืบไปนะครับโอกาสนี้เรียนเชิญเจ้าภาพเจ้าสถาเราทุกคนทุกท่านอันมีคุณพี่ศิวนัทสุเปรมอันเป็นเจ้าภาพหลักเจ้าภาพเก้าเป็นประธานในการที่จะได้จุดเทียนอันเป็นเทียนมังคละปูชาพระพุทธเจ้าปูชาพระธรรมเจ้าปูชาพระสังฆเจ้าเทียนคู่หน้าโต๊ะบูโต๊ะพีกรรมสังเวยนี้เป็นปฐมะและจากนั้นจะได้เรียนเชิญเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้ง16ท่านได้จุดเทียนมงคลอันเทียนนี้เป็นเทียนมังคละห้องวัดเทียนปราสาทสร้อยอันเทียนปราสาทสร้อยนี้มีเสาต้นเดียวแต่ก้านกงรุ่งเรืองนี่ตามบ้านเมืองเอาฉะนั้นวันนี้เรามาจุดเพื่อเป็นมงคลสืบไปจะได้เรียนเชิญเจ้าภาพเจ้าศรัทธาโอกาสนี้เป็นเวลาอันมงคลจะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมมังคลกรรมเบิกบานลายสียกยอปารมีอันพระพุทธเจ้าไว้ให้เป็นเอกและจะได้พีกรรมสังเวยเตวบุตรเทวดาอาหักอันปกปักรักษาณสถานที่นี้เป็นปฐมะเบื้องต้นสืบไปเรียนเชิญทุกคนทุกท่านได้อยู่ในอาการอันสงบเรียบร้อยเงียบนะครับเด้ออันดับแรกนั้นจะได้เรียนเชิญคุณศิวนัทสุเปรมได้จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยเป็นปฐมะเบื้องต้นเรียนเชิญนะครับเชิญเจนัทเลยนะครับเนอนี่ถือว่าเป็นรัตนะมหาอุบาสิกาเป็นอุปถากบ้านเราเรียนเชิญทุกคนทุกท่านได้ประนมมือขึ้นเคารพนอบน้อมซึ่งพระธรรมบูชาซึ่งพระวินัยบูชาซึ่งคุณพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหนึ่งอันคุณศิวนัทสุเปรมนั้นเธอว่าวันนี้ได้เปรียบเหมือนว่าจะ2 เล่มแค่2 เล่มครับเจนัท2 เล่มนะครับ2 เล่มแล้วก็ธูปอีก3 ดอกครับเจ้าโอเคพอลองนะครับลมน้อยเนอร์โบราณเปิ้นว่าสั่นลมจอยนะครับนี่เป็นปองลมเวลาจะหันว่าประตูจุดเทียน2 เล่มแล้วก็ธูป3 ดอกครับจุดขวาก่อนเลยครับ
เอากันไปเถอะนะครับเนิ่เอาอยู่ในอาการนั้นสงบนะครับเนิ่นะครับจุดเลยนะครับเนิ่เนาะเอาเชิญอยู่ในอาการนั้นสงบนะครับเนิ่ให้เรียบร้อยงดงามจะได้เส้นสวงพีกรรมสังเวยประนมมือขึ้นและจากนั้นจะได้เรียนเชิญเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทวน16 ท่านได้จุดเทียนมงคลอันเป็นเทียนมังกรเราพนมมือขึ้นนี่เจตักได้จุดเป็นที่เรียบร้อยจะได้เรียนเชิญเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้ง16 ท่านได้จุดเพื่อให้เป็นมงคลเป็นมังคละสืบไปอันดับแรกเรียนเชิญคุณคิมเมลเอเป็นหนึ่งได้เชิญเลยนะครับหนึ่งสองเรียนเชิญคุณคิมเมลโทยเป็นสองคุณทุซ่ามีดีบินเป็นสามเรียนเชิญนะครับอันนี้ล้วนแต่เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาจะยินดีเลยแม่เราเรียนเชิญคุณสมบูรณ์ปันสิริธนาโชตเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญคุณมนตรีแท่ชัวเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเลยนะครับล้วนแต่วันนี้เราเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาร่วมกันในการประกอบพิธีกรรมมังคลกรรมพีกรรมสังเวยเตวพุทธเทวดาเทวาอาหักจากนั้นเรียนเชิญคุณพ่อประมวลสีชมพูนะครับเรียนเชิญเด้อคุณพ่อเด็กประมาณครับเจสิวนาเรานะครับคุณแม่พิสมัยสีชมพูเรียนเชิญเลยนะครับเด้อเรียนเชิญคุณวิรดาศิรธรรมเรียนเชิญเลยนะครับคุณนุสนีด่านการนี่เดี๋ยวจะต้องตัวแทนนะครับเนิ่งทำไปมาครับนะครับตัวแทนจุดไปเลยนะครับเนิ่งนะครับเรียนเชิญเลยนะครับเนิ่งวิรดาก็เป็นมาคุณศิรธรรมนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะได้ดูครับเราถึงคุณแม่พิสมัยสีชมพูก่อนนะครับเนิ่งไว้ตรงกลางปล่อย2 ตัวไว้ตรงกลางเลยเนี่ยหมายถึงว่าปักตรงนั้นนะไว้ปล่อย2 ตัวเท่ตรงปล่อยเข้าไปได้กันยาวไปเลยแยกไว้ตรงเนี้ยไว้ตรงกลางไม่ร้องปล่อยล้มไม่ใช่
นี่ไว้ตรงกลางแล้วตัวหนึ่งเพศตัวหนึ่งเพศแล้วไอ้แปลมัน ประคองกันเด็กๆนะครับนี่งดงามตามโบราณจารีตที่คอยบ้านเราหนองคายเสาเลยนะครับเสาเหี่ยวบนตีด้วยนะครับอีกหนึ่งเล่มเจอเลยนะครับครับตรงกันตรงบ้าง หมายได้นี่เพนี่ปูน ครับเรียนเชิญคุณธวัชชัยชัดพรลือชัยอีกหนึ่งเล่มนะครับสั่งก็ได้นะครับ ใส่ได้ครับ ซอของเหี่ยวบนตีอีกหนึ่งเล่มเรียนเชิญเลยนะครับได้ครับพี่สาวก็ได้นะครับร้อนนะคนหนึ่งร้อนนั้นนิดน้อยนี่มาเริ่มมาเข้าปากมาเลยไปครับนี่เหรอเชิญคุณปัญญาพัศพรนะครับสุภาพรพัศกรหนึ่งเล่มเรียนเชิญเลยนะครับครับเรียนเชิญคุณวชิรวัฒน์รัตนจามรอีกหนึ่งเล่มเรียนเชิญเลยนะครับล้วนแต่วันนี้เราเป็นเจ้าภาพเจ้าสถานทั้งสิ้นโดยกาลเวลาเป็นมงคลเป็นมังกรในการโกงรุ่งเรืองอธิษฐานสิ่งใหม่ให้สมมุ่งมาปรารถนาในวันนี้เดี๋ยวมาคุยสบายๆนะครับอาจารย์ป้อมอีกหนึ่งเล่มได้นะครับอาจารย์ป้อมอีกหนึ่งเล่มเด็ก4 เล่มนะครับอธิษฐานให้ดีๆเนอะถ้าได้ดีๆวันนี้กลับมาวัดหนองไก่1 รอบไว้ชาบารมีหลวงพ่อพระโอภาสปัญญาโคมนะครับเมตตาคือพรหมวิหารก็ได้พักมาบอกกันนะครับหลวงพ่อนะครับอาจารย์ราชบัตรพระครูใหม่อุดิตาจิตนะครับปีนี้นะครับไว้ชานะครับนิมนต์ขึ้นพระอริยบทบนวิหารก็ได้นะครับอาจารย์ป้อมอีก1 เล่มเป็นทีเรียบ
ร้อยงดงามตามโบราณจารีตที่หน่อยบ้านเฮาจากนั้นท่านพระครูไพศาลธรรมโชติได้จุดเทียนที่บาทน้ำมนต์เจ้าพิธีกรรมบวงสรวงแลธูป16 ดอกเพื่ออธิษฐานต่อหน้าองค์หลวงพ่อใหญ่ให้ปรารถนาสิ่งใดแก่ศรัทธาเราวันนี้คือสมมุ่งมากปรารถนาเป็นแก่สมณะศรัทธาดังภายในที่ได้เป็นอารามาธิปติปกของพระเจ้าพระสงฆ์วัดหนองกายนี้คือเป็นมังกละรุ่งเรืองเฟื่องฟูสืบไปเมตตาธรรมครูไพศาลธรรมโชติเจ้าหน้าตำบลสัมปยังเจ้าวาดวัดหนองกายได้จุดธูป16 ดอกอธิษฐานตั้งจิตต่อหน้าองค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลและจุดเทียนน้ำเทพมงคลเพื่อได้เป็นเทมพิเศษวันนี้มังกรพิเศษเลิกอันงามเลิกอันเป็นมงคลเป็นมังกรเตวาพิเศษเราได้พีกรรมสังเวยเตวพุทธเทวดาพุทธาพิเศษเราได้อัญเชิญบารมีกุลแห่งพระพุทธเจ้ามาเป็นปัทมะเบื้องต้นเราได้นบน้อมขับไว้สักการะบูชาเป็นมงคลอย่างยิ่งอนุโมทนาบุญเจ้าภาพเพื่อได้ร่วมกันประกอบพิธีมังกรกรรมพนมมือขึ้นหลับตาอธิษฐานตลอดไปจนจบจักเป็นมังกรเมตตาธรรมครูบาวินัยทรวรเวทวรพจน์ชัยยะมุนโธเจ้าอารามาธิปติวัดผางามปากยางด็อกเตอร์ได้เมตตาองค์การตั้งลำได้จำเริญพุทธมนต์และองค์การพิกรรมสังเวยเตวพุทธเทวดาเตปาอาหักก็ได้ปัตตาทราบรู้อำนวยอวยใจแก่ศรัทธาเราจุผู้จุคนสืบไปนะครับเนิ่ง
สัพเพกาเมจโลเพกิเลสิขลตเตจันตลิเขวิมาเนปิเพละเทจาราเมตารุวนาอารามวัตุมิเกเตปุมาตัฏฐาโยจตุโลกปาลลาจายามราชาอินโตเวสสุวรรณราชาอนิยเมตโยโพธิสัตตาวกาทโยอนิยสาวกาจปุถุชนากัลยาณจะสัมมาทิฏฐิเยวาพุทเทปัสสันนาธัมเมปัสสันนาสังฆเปปัสสันนาพุทเทสักการวะธัมเมสักเขทานะโตปรามิงสุจักกวาเลสุเตวตายังมุนีละวจนังสาธโวโนสุนันโตธรรมสวนาคาโลอายัมปะทันตาธรรมสวนาคาโลอายัมปะทันตาธรรมสวนาคาโลอายัมปะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัญจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสสิธรรมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัจเจนะหุนตุเตจยะมังกลังโสมะเลสะโสโสมะเลสะโสโสมะเลสะโสโอมโอติโนสังโฆคาถังโอมโอติโนสังโฆคาถังโอมโอติโนสังโฆคาถังโอมสีคเนสยนามาโอมสีคเนสยนามาโอมสีคเนสยนามาสาธุข้าพเจ้าขอกราบอัญเชิญอาราธนาคุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเก้าเนื้อผมอัญเชิญพระธรรมมาอยู่หน้าผากอัญเชิญพระมุขลานมาอยู่หูซ้ายอัญเชิญพระสารีบุตรมาอยู่หูขวาขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บ่าซ้ายอัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวาอัญเชิญพระแม่คงคามาเป็นน้ำลายอัญเชิญพระพายมาเป็นลมป่าขออัญเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวานอัญเชิญพระการมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะกล้าทำการสิ่งใดๆผู้ใดภายใดอย่าได้มาเบียดเบียนบีทาอย่าได้มาประมาทพระพังขออัญเชิญคุณครูแต่หนหนังพระบรมครูฤาษีทั้ง108ตนเตจะคุณบาที่ใหญ่อันเลิศล้ำคุณครูอยู่ในถ้ำจุงมาอวยใจผู้แก่ยังเจ้าสมณะสัทธาเจ้าอารามาที่ปฏิหมายมีท่านพระโคมไพศิษฐ์ธรรมาโจตลอดถึงยังสัทธาเจ้าภาพทุกผู้ทุกคนทุกกาลเมื่อเทินพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิสาธุโอกาสข้าพระเจ้าจะขอนมัสการพระพุทธคุณนังพระธรรมคุณนังพระสังฆคุณนังพระศรีรัตนารัตนาไตรรัตนาและสมณาจารย์เตจะพระบรมโพธิสมภารมาอยู่เหนือเก่าแห่งข้าพเจ้าผู้จะตั้งนมัสการอัญเชิญพระพุทธองค์ทรงพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมพระกรรมฐานพระธรรมมูลลุ่งเรืองทั้ง84,000ปันพระธรรมขันธ์จบทั้งพระปิฎกกันไตพระเตมิตรใบพระมหาชนะโกสุวรรณสาโบ
เนมิโรนามะมโหสัตโธปุริตโตจันทกุมารโรนารโทวิภูโรเวสันตโรสิทธัตโธพระเจ้าสิทธาพระโพธิสัตว์พระพุทธสิงหิงพระเกี้ยวขาวพระเกี้ยวเขียวพระกะกุสันโธพระโกนาคมโนพระพุทธกัสสโปพุทโธพระโกนาคมนะพระศรีสกยมุนีโคดมพระโมคคัลลานาพระสารีบุตรพระพุทธบรรทมพระนารอดพระยอดพระตันหังพระอาราหันตังพระมุนีนาพระศาสดาพญาธรรมิกราพระศรีอริยไมตรีพระมหาฤาษีทั้ง84,000 องค์อันเที่ยวเดินจงโกมไปในป่าหิมพานต์พระสัทธรรมพระประธานพุทธดาบททั้งใต้ถ้ำแพรภูหาสวรรค์พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระไตรสรณคมพระโกธัญญาสุวรรณเสนพระสุเมนุราชพระธาตุจุรมณีพระศรีมหาโพธิ์พระหัตถ์พระโอษฐ์พระหไทยพระไตรปิฎกพระปัญเจกพระศรีสุโธพระนางสิริมหามายาอันเป็นพุทธบิดาบรรดาแห่งพระพุทธองค์อันสโลงพระนามกรว่าพระสิทธารสชาติเป็นที่สุดพระพุทธพระธรรมสมโภดีพระสุภาสัจโนพระสมุทรทั้งห้าแผ่นฟ้าพระสุธาปานนท์พระนางเบกราพญาภาษีทรพีอินทรชิตสุขีโกนนาทศกัณฐ์กุมพันธ์กุมภกันพระเสาพระราหูพระเกศพระรามพระรามหนุมานรามาสูรวิทูวิกาสุนันทยักษาพญานาคพญาพุทธพิเภกชุมภูพระพิลาหิมเปธีหิมวันตังเทวดาในจันฟ้าจตุมหาราชิกาเทวดาอยู่ในจันฟ้าดุสิตาสวรรค์เทวดาในจันฟ้าปรนิมิตาสวรรค์เทวดาอยู่ในจันฟ้าโลกจักรวาลสวรรค์พระตันหังพระพุทธวิปัสสีปิธิมาตาสุริมังกรกินนาลอนกินนาลีกาลเวกปักษามหากุมพันอินทขีดังอนันทยักขามหากบิลาสุรคิโตใจยะคุมโมสุรชาโตขันธรคิโตทุติยสิงหราชาโนพระสุปราพญาจังเพื่อปราบจักรวาลปราบเมืองมันเมืองยักษ์พระใจยะมังกละมงคลพระไวยทัตเทพเทวาพระมดพระบาทพระพระบรมสารีริกธาตุพระเพิงอัฐมีอันลุ่งเรืองรัศมีพระศรีรัตนตรัยเกี่ยวเจ้าในสมณาจารย์ผู้วัดปาจริยาทางพระรัตนญาณพระมหาบารมีนะโมพุทธายะนะโมธรรมายะนะโมสังฆายะธรรมปัจจาจวันทนาเมตตามหาจิตติสัมมาอรหังข้าพระเจ้าจะขออาราธนาอัญเชิญคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ผู้มีคุณที่พระดาเจ้าทั้งปวงทุกที่สาจันฟ้าจุมาประชุมกันหน้าสถานอันเป็นมงคลณวัดหนองไก่ที่นี่ข้าพระเจ้าเจ้าอารามาธิปติหมายมีท่านพระครูไพศิษฐ์ธรรมโชตลอดถึงอย่างเจ้าศรัทธาเจ้าภาพบุรศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาจะทำพิธีการสิ่งใดๆจุงได้สำเร็จผลปรารถนาทุกประการอย่าได้ขัดข้องอย่าได้เสียผลจุงเป็นสิริมงคลแก่เจ้าภาพทุกประการเตจะด้วยอำนาจและบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในเขตสถานอันลามบัดหนองไกลที่นี้จุงเป็นที่พึ่งแก่เจ้าภาพเจ้าสถานการะบัดนี้อิทธิฤทธิพุทธนิมิตังทิสวานาตังอาหังนุกาสิทธิมัทธุสิทธิมัทธุสิทธิมัทธุเรียนเชิญคณะสภาทั้งหลายจุดธูปเทียนคนละ3 ดอกตักเครื่องสังเวยเพื่อจะได้กล่าวคำบวงสรวงเรียนเชิญทุกท่านคนละ3 ดอกเนาะ
ละสามดอกสามดอก
ข
วันนาวังนาเทวาสัมปันโยตุลาเทพเท้าอันโดดังเท้าเทพไทยแผ่นดินไทยนักการฟ้าโลกจักรวาลไทยพัดลมแผ่นดินผมทั่วทุกที่ทุกดาวด่านดาวตรงนี้อันอยู่ในหน้าที่หน้าทุกเกี่ยงกับสรีตั้งสิทธิ์ในวันนี้ตั้งที่เทวปังเทอะเดมากคงเนตั้งพันธภายักษ์พระมาเหสีไลลาอักเวทีที่นาตรงพิบาลจักตุโลกสี่องค์ท่านจอมเครื่องข้าวที่ลาองค์อินจันฟ้าจะพระมาวัจลาอันเดินมาด้วยทั้งองค์โสนาสะแผ่ถึงโอมมวลมากตลาดต่อเต้าเอวะสัญญาอันเดินมาวิเวทประพัฒนาอนุโมทนาการแห่งสมณะสัพพาและมุลาสัทธาผู้ข้าตั้งหลายได้น้อมหน้ากระทำบุญที่กัมพูชาสั่งโดยบวงสรวงหน้ากาลวันนี้นั้นจะมีจิตโตอาจารย์ใจสู่อาจารย์จะในอาลาจะฟังอาลาอาจารย์ใจวันนี้เป็นวันดีวิธีวิสุทธิ์วันใจยะมหามงคลสุภาพดีอุดมใจจะเลิศวันพุทธีมิถุนายนพุทธศักราช2567ว่าสามขวบเอาแห่ง14ค่ำเดือนเก้าเดือน6ไทยปีกาสีกุลสักขาดลูกปัน386ตัวมาลงชะศพ728ปีนามว่าบุรีศรีนครพิงพวกเขายามมหาลาพังเลิกภูมิปาโลหมายมีนัดขับดูไปศาลกรรมาโชคก็รอบถึงยังมูนาสัทธาอุบาสกอุบาสิกาต่างกายใจมาพบเพียงกันทุกในกายังเครื่องที่คำอุจาบวงสรวงสังเวยที่ไพดาเจ้าเข้าไปพักเทวาพิทักษ์รักษายังวัดตรงใจที่นี้ตลอดถึงเทวดาเจ้าจุตนจุองค์ที่พิทักษ์รักษาศาสนาอารามวัดตรงไหนแห่งนี้ตั้งแต่อภิตาตับรับมาถึงอันเจิมเทวดา16จันทร์ฟ้า15จันทร์ดินเทวบุตรเทวดาเจ้าฟ้าเจ้าเมืองกินบ้านเป็นเมืองอาลักบ้านอาจารย์เมืองเชี่ยววังเชี่ยวเมืองตลอดถึงนางเทวดาที่เฝ้ารักษาดูแลยังเมืองนักลังทวัดสารนพดีศรีนครพิงเชียงใหม่เดียวกวางผู้ไปรุ่งเรืองมาจนถึง728ปีพวกเอาจนถึงปัจจุบันอันเชิญเทวดาอันผู้เฝ้ารักษาศาสนาอาณาผู้ที่พระบุตรพระบาทพระข้าเจ้าเจดีย์ไม่สรีมหาโพธิพระเจ้าเป็นต้นไม้ไทยอันผาโซนก็ไม่ในโลกโลกาเทวดาเจ้าเฝ้านิเวศหอธรรมสถานมุขเทวดาพระพัฒนาเทวดาเฝ้ารักษาเขาดังเก่าไทยเคลื่อนข้างย่านน้ำภูลอยรักษาสยามประเทศที่ละเจ้าเฝ้ารักษาอย่างบ้านเมืองตลอดถึงปกปักรักษาอย่างเทวสถานที่ตลอดถึงปกปักรักษายังเขตด้านนาหูต้นเขตไฟฟ้าอู่สุขสันดานหลวงผามีสุขละทุกวันยามขอเชิญทุกคนทุกองค์ทุกหัวผู้คนถึงได้เสด็จจนอดีตมารับเอาว่าจุมนุมสโมสรในองค์เขตองค์อารามราชมณฑลรับเอาอย่างเครื่องขียาปูจาบวงสรวงสังเวยพึกษาหารมังสาหารลูกส้มของหวานเต้าตาลกล้วยอ้อยเครื่องของหวานทุกสิ่งน้ำจันทร์ขาวแดงพร่ำพร้อมเพื่อน้อมปูจาสังเวยขอตั้งตั้งหลายจุ่มอย่าใดละเลยเสด็จมาฮับเอาอย่างเครื่องพีกรรมสังเวยทุกสิ่งที่ผู้ค้าตั้งหลาย
ได้น้อมหน้าหยอกเกณฑ์ถวายขอจุงผู้ใดสำเร็จทุกสิ่งเป็นมหามิ่งมงคลใจทุกวันอย่างข้าพเจ้าทั้งหลายขอเทวดาเจ้าว่าทุตนทุองค์จุงปัญโจกและอวยใจผู้ยังสมณะศรัทธาในมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขอายุวัฒนะมงคลมีสรีสัมปติทีคาโจกใจลาภะที่หาปันได้ถ้าขายปันมีนับได้เงินหมื่นตูนได้เงินแสนกินอย่าได้ฐานตานอย่าได้เสียงอยู่กำจูวนาพระพุทธศาสนาเป็นที่ปิญญมานาพระสังสาแก่คนและเทวดาตั้งหลายตลาดร้อยสาวอุปวสานั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีนี้อีกมังฟีกับมังโพชนิยมุตตะขังสัพพะขียานังสัมปันนังสัพพะปะวาลังปีกับมังพระไวทเทวาสัพพะโสรสจักรวาลังอาราเมกุรุอาจาริยะสัพพะพีกับมังอุชาขาทนิยะโภชนิยะสัพพะโภชนังปริปุชันตุโอมสีระเนสยนามะอากาสัทธาเจ้าภูมิถาเทวานาคาบหินทิกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังรักขันตุศาสนังจิรังรักขันตุจิรังรักขันตุพุทธรูปังจิรังรักขันตุมหาโพธิงพุทธรูปังจิรังรักขันตุปานิโตอัมเหหิอนุรักขันตุสัพพะทาสุติงคันจันตุอายตกาสุติงคันจันตุปานิโตโสติงคันจันตุโตสัตตาขอความสุขความสวัสดีความสมหวังความสมประสงค์ความสมปรารถนาจงมีแก่เจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายจุกกาละเมื่อเธอสิทธิกิจยังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยตถาคโตสิทธิราโภนิรันตรังสิทธิเตโชจโยนิจังสัพพะกัมมาปสิทธิเมสัพพะสิทธิปสิทธิเมมหาสัพพะสิทธิปสิทธิเมมหาราภามหามุนีมหาราชเจริญเทวสัเทพพิทักษ์มหาราชคิมปรีเจ้ามหาเทโลเทวตารามุชิโตโสระโหปัจจยาดีนังมหาราภังนิรันตรังใจยะราภังภวันตุเบสิงปรีเจ้ามหาเทโลนิสัพพะระโพนิรันตรังตะมหังสังฆังสิลาสานามามีผู้ทัจิตังปิยังมาผู้คนไหลมานะจาริติธรรมจิตังปิยังมาเข้าของไหลมานะจาริติสังฆจิตังปิยังมาผู้คนไหลมานะจาริติมหาราโพมหาราภังมหาราภาสัพเพชนาสุขิตาหุตุมหาราโพพระวันตุเมหนังจูครับทูบเทียนเมื่อท่านพระครูบามีนายทรโอ้ไพศาลหลวงพ่อบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระศรีธรรมสมพลรองเจ้าหน้าจังหวัดลำพูนรองเจ้าคณะรองเจ้าวาดวัดประธานนิพนธ์ใจพระรามหลวง
เมตตาไวสานะครับเนื่องเมื่อท่านพระครูบาวินัยทรวรเวทวรพจน์ชัยยามุโธภิกขุด็อกเตอร์วัดผางามบางอย่างในองค์การพีกรรมสังเวยเทวดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินจากนั้นจะได้ปูจาเทวดาทั้ง4ทิศให้คุณสิวนัทสุเปรมเป็นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นประธานใหญ่เจ้าภาพวันนี้ที่วินัยจะได้จุดธูปได้มอบให้นะครับล้วนแต่เป็นเจ้าภาพทั้งสิ้นเราจะได้พีกรรมจากนั้นให้ท่านพระครูไพศิษฐ์ธรรมโชติเป็นประธานตั้งหลักเป็นสมณศรัทธาได้จุดธูปนะครับเพื่อปีกรรมสังเวยเทวดาทั้ง4ทิศเป็นปฐมะเบื้องต้นอันดับแรกและจากนั้นให้เจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นศิวนัทสุเปรมพระประมวลนะครับทวัชชัยชันพรฤชัยนะครับเฮียใหญ่เรานะครับที่วันนี้ได้นำเอาพระบรมสารีริกธาตุที่ได้จะบรรจุในพระบรมธาตุทรงเจดีย์พุทธคยาล้วนแต่เป็นเจ้าภาพวันนี้ได้จุดอธิษฐานบูชาเทวดาทั้ง4ทิศนะครับที่ได้รักษาปกปักรักษาในครูบาวินัยทรวรเวทวรพจน์จะได้นำองค์การพีกรรมสังเวยเทวดาสืบไปนะครับเมตตาท่านพระครูบานำเลยนะครับเนอะเราหลับตาอธิษฐานจิตนะครับท่านพระครูไพศิษฐ์นั้นผู้ข้างท่านอาจารย์มาวินัยทรเลยนะครับเนอะมาวรพจน์เลยนะครับเป็นเชิญเจ้าภาพเลยนะครับเนอะนี่นะครับอดใจมั่มมึกนะครับเนอะพระครูบาว่าให้ยืนกันเป็นครอบครัว4ชุดนะครับอย่างนี้นะครับเป็นเจ้าภาพแต่ละชุดมีสุดไปนะครับกระไฟเนื้อไฟชนวนเตียนชนวนนะครับ
ปุริมันจะพิสังราชาทัตระโทปัสสาสติพันธปานังอธิปติมหาลยัสโออุตาปิโออามะทิมันติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุลาโหตัปปสาสติอุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสะสิโสพุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทมานามหัปปาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุงพิอุนังสมิติงวะนังปัจฉิมมันจะที่สังราชาวิรุปักโหปัสสาสตินาหานังอธิปติมหาราชายัสสะสิโสพุทธาปิตัสสะมหาโวอินทมานามหัปปาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังอุตรัญจะที่สังราชาภุเวโลตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสสะสิโสพุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทมานามหัปปาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุงพิอุนังสมิติงวะนางปุญญาฤทธาวาสนาจินดามณีกับร้ายของเขาทุกกายเป็นดีที่ดีเท่าวีพันนิรันดรสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิราโพนิรันตรังสิทธิเตโชเจโยนิจังสัพพะกัมมาปสิทธิเมสัพพสิทธิปสิทธิเมมหาสัพพสิทธิปสิทธิเมใจยะทุภวังใจยะมังกลังใจยะโสติภวันตุเตครับก็ตอนนี้เราได้สิ้นสุดในพิธีในการถวายเครื่องสักการะบูชาบวงสรวงนะครับแล้วก็ตอนนี้ขอท่านได้พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับแล้วก็ครับอันนี้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับเข้าน้ำห้องผ้านะครับอีกสักครู่ก็จะอาราธนาพระคุณเจ้าตัวเจ้าทุกรูปนะครับรวมแล้ว111รูปนะครับที่จะเจริญพระพุทธมนต์นะครับมนต์พิธีในพิธีเจริญใหญ่นะครับตามลำดับ
ครับก็ตอนนี้นะครับก็ชื่นชมบารมีอธิษฐานจิตได้ท่านใดสะดวกเข้าห้องน้ำลงท่าก็เข้าห้องท่านะครับ แล้วก็พระคุณเจ้าตอนนี้ก็หลังจากที่ได้ตรวจสอบนะครับรายนามชื่อพระคุณเจ้าได้เมตตามาอธิษฐานจิตอนุภาพภาวนาในวิหารอันศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลนะครับก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากๆนะครับที่จะมีพิธีแล้วก็ถือว่าเป็นปีแรกนะครับที่เราถือว่าเป็นนำเลิกนะครับจะมีการประกอบพิธีพยุหมาตรานะครับในการถวายเครื่องสักการะบรรณาการนะครับปริกรรมให้กับนะครับจักรวาลมาร่วมอนุโมทนาในพิธีในครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกวัดนะครับที่มารับนะครับเครื่องสังฆทานปีนี้เป็นปีแรกถือว่าเป็นปีพิเศษจะสังเกตว่ามีตู้นะครับแล้วเราเห็นเป็นกล่องนะครับกล่องของขวัญที่พิเศษกว่าใครปกติเราก็จะเห็นเครื่องทยทานนะครับภัตตาหารเครื่องสังฆพันธ์แต่ปีนี้วัดหนองกายบอกจัดเป็นพิเศษจัดกล่องของขวัญเลยนะครับก็แปลกดีเนาะผมก็เพิ่งเคยเห็นเป็นปีแรกนะครับก็อนุโมทนาสาธุกับท่านเจ้าภาพนะครับวันนี้ก็อนุโมทนากับทุกท่านเลยซึ่งถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับวันนี้กิจกรรมเยอะมากเลยแล้วก็ถือว่าเป็นบุญดีและที่สำคัญนะครับประกาศให้ทุกท่านทราบเลยว่าต่อไปนะครับทุกวันที่5 มิถุนายนนะครับเป็นประจำทุกปีเราจะจัดพิธีมหามงคลพิธีสมโภชพิเศษนะครับของวัดหนองกายเป็นประจำทุกปีนะครับก็ถือว่าฉะนั้นตอนนี้ก็ทุกท่านก็จะทราบแล้วว่าจะมีกิจกรรมบุญใหญ่ตลอดข้ามคืนนะครับถือว่าเป็นการฉลองใหญ่นะครับเพราะว่ายักษ์ตราเนี่ยมีความสำคัญนะครับนอกจากเครื่องบรรณาการที่เราถวายแล้วก็คือถวายองค์เทวเทพครูบาลักษณ์แล้วก็ถือว่าเป็นวันมงคลด้วยนะครับวันนี้ก็ถือว่าทุกท่านมาร่วมงานนะครับร่วมบุญใหญ่ในกายสังขารนี้นะครับก็ได้รับอานิสงส์นะครับด้วยจิตอันเป็นกุศลของท่านที่เดินทางมาถวายนะครับสักการะไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพก็ดีนะครับในส่วนของผู้มีส่วนร่วมก็ดีก็ได้รับอานิสงส์ในวัดหนองไก่แห่งนี้นะครับตอนนี้ในประรำพิธีท่านจะสังเกตนะครับว่ามีการคลุมผ้านะครับคลุมผ้าเป็นประเพณีที่ถือว่าเป็นสิริมงคลนะฮะแต่สังเกตว่าพระพุทธรูปหลายรูปเลยที่แบบนำผ้าไปปกคลุมนะครับเพราะว่าวันนี้ครูบาอาจารย์หลายรูปที่จะมีการเจริญมนต์พิธีแล้วก็ยังมีการแสดงธรรมเทศนานะครับไม่ว่าจะเป็น10 ท่านะครับประเพณีตั้งแต่เจ้าชายสิทธัตถะนะครับเจ้าชุมาสิทธัตถะจนเป็นเจ้าชายจนออกผนวดจนกระทั่งบำเพ็ญเพียรแล้วก็สำเร็จธรรมอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณหรือว่าเป็นการที่ทรงสดับธรรมแล้วก็ดีนะครับก็ถือว่าเป็นมหาบุญใหญ่และก็ยังมีทราบว่าหลังจากเที่ยงคืนแล้วไม่ว่าจะเป็นพิธีบรรจุนะครับพระบรมสารีริกธาตุสู่วิหารนะครับพระมหาเจดีย์พุทธคยาจำลองนะครับซึ่งต่อไปนะครับบางท่านก็อาจจะไม่ได้มีส่วนที่จะเดินทางไปที่อินเดียนะครับก็ที่นี่ก็ถือว่าเป็นพระอุโบสถหลังแรกนะครับของประเทศไทยก็ว่าได้ว่ามีการสร้างพระอุโบสถนะครับทรงพุทธคยาจำลองและผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่เดินทางมาที่นี้ยังไม่เคยไปกราบพระพุทธเมตตานะครับในอุโบสถพุทธคยามีพระพุทธเมตตาจำลองแล้วนะครับมีบุญญาฤทธิ์พลังมากเหลือเกินนะครับที่จะให้ท่านไปอธิษฐานจิตขอพรภาวนานะครับเพราะว่าการขอพรภาวนาอธิษฐานบารมีเนี่ยมีตั้งแต่สมัยทศชาติพระพุทธเจ้า10 ชาติแล้วนะครับนั่นก็คือพระเนมิราชเจ้าฉะนั้นวันนี้ท่านมาแล้วอย่าลืมนะครับเข้าไปในพระอุโบสถแล้วก็มีการที่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่ทางคณะประธานต้นบุญนะครับเดินทางมาแล้วก็จะร่วมบุญใหญ่ในการอัญเชิญนะครับเป็นมหามงคลยิ่งนัก
นะครับตามลำดับแล้วก็ทราบว่าวันนี้มีการประกาศธรรมได้แสดงธรรมปฐมเทศนาธรรมจักรวัฒนสูตรหรือว่าธรรมที่พระเจ้าทรงประกาศธรรมอันยิ่งใหญ่ก็หมายความว่ามีผู้สืบธรรมนะครับเป็นวาระนะครับตอนแรกสมัยในพุทธกาลก็จะมีธรรมที่พระเจ้าเนาะสำเร็จธรรมจากนั้นก็มีหลักธรรมที่เกิดจากการที่พระองค์ทรงตรัสรู้นะครับแล้วก็มีการแสดงธรรมต่อให้กับประจักษ์พวกที่ทั้ง5นะครับบรรลุธรรมนะครับทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิดทำปัญญาและวิชาเมื่อ4อย่างเหล่านี้นะครับสามารถที่จะแจ้งแทงตลอดก็จะทำให้เราสามารถเข้าถึงจิตนะครับที่เรามีกายสังขารห่อหุ้มแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่มีการอัดหรือว่าเรียกว่าสวดนะครับสวดภาวนาเนี่ยเวลาสวดภาวนาเนี่ยท่านสำรวมกายวาจาใจให้ดีเลยครับใช้เวลาไม่นานนะครับก็จะมีพลังบนมือมากๆเลยนะครับวันนี้ว่าถือว่าท่านมาแล้วอย่างที่บอกครับอะไรที่เริ่มปีแรกๆเนี่ยครับจะมีมงคลสูตรแล้ววันนี้ก็ได้รับความเมตตากับพระอาจารย์มาทำพิธีในการถวายเครื่องบรรณาการนะครับผลไม้ขนมข้าวหวานเต็มพิกัดมากๆรวมถึงเทียนสิริมงคลนะครับที่ท่านหลายๆท่านมาร่วมจุดในฐานแล้วก็ยังถวายเครื่องบรรณาการนะครับถึงพีให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มารองรับนะครับในพระหูสูตรก็ดีหรือว่าในสูตรต่างๆนะครับเลิกงามวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มหาทักษะอาทิตย์เนี่ยกำลังบุญใหญ่เหลือเกินนะครับก็เดี๋ยวสักครู่นะครับก็จะได้เวลาอันสมควรหลังจากที่พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับขึ้นสู่อาสนะก็จะมีพิธีใหญ่แล้วนะครับก็ในระหว่างพิธีผมแนะนำเทคนิคนะครับครูบาอาจารย์ก็จะสวดมนต์สวดตลอดนะครับที่ท่านเห็นสายสิญจน์อยู่นะครับอยู่บนศีรษะของท่านนะครับก็เอามาคุมไว้นะครับเพราะว่าสายสิญจน์เนี่ยเสมือนหนึ่งกระแสบุญที่ครูบาอาจารย์ได้อัดไว้ให้และพร้อมทั้งด้านบนนะครับถ้าท่านใดมีโอกาสก็ขึ้นไปรับชมได้นะครับก็จะมีพระพุทธรูปจำลองหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลนะครับ 1,300 กว่าปีแล้วก็ยังมีการทำพิธีนะครับอัดพลังธาตุนะครับหลวงพ่อใหญ่จำลองเพื่อเอาไว้ท่านไว้หน้ารถนะครับไว้เป็นมงคลแล้วก็มีพระจำลองซึ่งเป็นกระเบื้องโบสถ์นะครับมวลฐานวัตถุธาตุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผงอิติเจปฐมังมหาราชพุทธคุณมีเสน่ห์เขาถือว่าสุดยอดของหมู่แล้วนะครับก็ยังมีการชาร์จแบตทำไมถึงบอกว่าเหมือนการชาร์จแบตก็ผงเหล่านี้นะครับเปรียบเสมือน iPhone รุ่นดีที่สุดแต่ไม่ได้ชาร์จแบตก็ไม่สามารถสื่อสารได้ฉะนั้นวันนี้ครูบาอาจารย์ที่นิมนต์มาเนี่ยแต่รูปนะครับก็สุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับผมคงไม่สามารถที่จะกล่าวรายนามชื่อได้ทั้งหมด111รูปแต่จะบอกท่านว่าสดจริงๆนะครับก็ใกล้ในเวลาอันเป็นมงคลนะครับเดี๋ยวหลวงพี่ท่านก็จะเมตตาให้สัญญาณว่าพร้อมแล้วนะครับเพราะเราจะนำมนต์พิธีก็จะมอบให้กับทางหนังโจนะครับเป็นผู้ความพร้อมในการที่จะขอพระปริตรในการเจริญพระพุทธมนต์ตามลำดับนะครับตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นมาบนพิธีก่อนนะครับใครท่านใดที่ประสงค์อยากจะเข้ามารับชมก็มาดูได้ตอนนี้นะครับก็ขอกราบนะครับนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับขึ้นสู่บนวิหารหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลได้เลยนะครับผมครับขอกราบนิมนต์พระอาจารย์นะครับทุกรูปนะครับที่ท่านนั่งอยู่ด้านล่างนะครับขึ้นสู่อาสนะด้านบนได้เลยนะครับครับผมแล้วก็ท่านใดที่จะมาดูประลัมพิธีกรรมนะครับพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะครับก็จะมานั่งเต็มท่านก็จะไม่เห็นบรรยากาศนะครับตอนนี้ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับทุกรูปขึ้นสู่อาสนะแล้วนะครับได้เวลามหามงคลเลิกนะครับวันนี้เวลา 20:00 หรือ 20:07 นาทีนะครับซึ่งเราถือว่าเป็นเลขมงคลเอาสัก19นะครับก็จะเข้าสู่พิธีกรรมนะครับจากนั้นก็ทางนั้นหนังโจนะครับก็จะทำพิธีนะครับขอศีลภาวนาตามลำดับครับครับอาราธนาพระคุณเจ้านะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับขึ้นสู่พลังพิธีครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าประกาศไปด้วยนะครับที่18-19นี้ก็เป็นงานกฐินนะ18-19ตุลานะครับก็จะเป็นวันมหากฐินนะครับของวัดหนองกายนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามได้ทางพระคุณเจ้านะครับหรือว่าป้ายไวนิลนะครับยอดกองบารมีมหาจักรพรรดินะครับ1 ล้านบาทกองบุญเศรษฐีเจ้าสัวพันล้าน500,000 บาทนะครับแล้วก็กองบุญบารมีเศรษฐีจักรวาลอีก100,000 บาทนะครับถือว่าปีนี้เป็นปีพิเศษอย่างยิ่งเลยนะครับพร้อมทั้งพิธีถวายพระศิวลีในโครงการ789องค์ทั่วไทยอีกจำนวน70เซต2 องค์นะครับก็ถือว่าโอ้โห เป็น2-3 ครับขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่ได้รับกราบอาราธนานิมนต์นิมนต์ขึ้นมาข้างบนเลยนะครับขึ้นมาข้างบนเลยเนาะข้างหน้าเลยนะครับข้างหน้าเลยนะครับครับครับกราบนมัสการครับครับก็ขออนุญาตอีกนิดนึงนะครับครับขอกราบอาราธนาท่านพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ขึ้นมาบนที่วิหารนะฮะพอดีพระตุลาท่านจะถวายสังฆทานครับผมขอกราบอาราธนาท่านพระอาจารย์ครับท่านพระคุณเป็นจิตธรรมโชคครับผมนายทุนผู้ใจดีคือคุณโยมทวัชชัยฉัตรพรลือชัยได้อัญเชิญ2ท่านพระครูวิธานนวกรรมนะครับเป็น3ท่านพระครูพิสารวิริยกิจเป็น4เมตตาครูบาอาจารย์อันทรงพระหูสูตรได้จำเริญพุทธมนต์สูตรถอนที่ด้านหน้านะครับตามประตูเข้านี่เนิกเมตตานะครับเนิกนิมนต์พระสงฆ์4 รูปนะครับมีท่านพระครูห้วยไล่เป็น1นะครับท่านพระครูห้วยไล่ท่านพระครูโตนกท่านพระครูแม่กาหลวงไว้สานิมนต์นะครับที่ด้านหน้าโต๊ะนี่นะครับ
บริษัทนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ข้างวิหารนะครับเลิกหน้าวิหารไว้ก่อนนะครับหลวงพ่ออันไหนประธานอ่ะประธานองค์เดียวองค์สององค์สามอยู่ตรงใดเนี่ยอยู่นี่เนาะหน้าที่ห้าน้องเลยเนาะบนนะครับเนิ่งพระมหาเถระเรานะครับแลเรียนเชิญคุณโยมศิวนัทเป็นหนึ่งคุณพ่อประมวลเป็นสองแม่พิสมัยเป็นสามคุณธวัชชัยฉัตรพรลือชัยเป็นสี่จุดเทียนบาทน้ำพระพุทธมนต์เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญสี่ท่านนะครับเด้อแลให้คุณพ่อเฮียธวัชชัยได้ประเคนขันตั้งอย่าทำพระครูบาวรพุทธเรานะครับเด้อจะได้ขึ้นขันตั้งครับจะนั่งโดยหนึ่งคนนะครับเด้อโอกาสนี้ไวยสามพระเจ้าพระสงฆ์ขึ้นสู่พระวิหารขอความเมตตาศรัทธาเฮาเรียนเชิญด้านล่างนะครับจะว่าใช้ด้านล่างนะครับเด้อนะครับด้านล่างนะครับด้านล่างขออภัยนะครับนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ขึ้นวิหารแต่ศรัทธาเราอยู่ด้านล่างนะครับเด้อนะครับเราไม่ขึ้นวิหารนะครับเพราะว่าข้างบนอยู่พระเจ้าพระสงฆ์ถึง108 รูป109 รูปนะครับ108 รูปล้วนแต่เป็นพระมหาเถระเราอาสนะนับว่าเยอะไปจะตั้งไหนก็ไม่ได้ก็เลยเมตตาพระเจ้าพระสงฆ์เอาได้นั่งนะครับในบริเวณวิหารทั้งหมดนะครับเรื่องนี้เมตตาพระเจ้าพระสงฆ์เราฉะนั้นศรัทธาเราไม่ขึ้นไปบนวิหารนะครับเรื่องของเมตตานะครับเราอยู่ที่ประลัมพามเต็นทั้งหมดโอกาสนี้พระมหาเถระทั้งสี่รูปจะได้สูญถอนสื่อไปนะครับครับขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับนิมนต์ขึ้นมาทางบนกันนะครับตรงหน้าหลวงพ่อครับผมตรงมาตรงหน้าที่ก็ได้นะครับต้องกว้างดีนะครับลงมาสารีริกธาตุอัญเชิญมาประดิษฐานไว้บนยอดเจดีย์พุทธคยาครับทุกนะโมตัสสะวะระหะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัฏฐาละเกโลหะสัจเจนะสัพพะวัตถุมูลกะโทสังทินทะตะพังสุนาตุเมพันเตสังโฆยะธิสังคสะปัตตะกะลังสังโฆโตหะวัตถุสัพพะลิกะโทสัง
อุทะไวยะเอสายติสุนาตุเมพันเตสังโฆโตหะวัตถุสัพพะวัตถุสัพพะนิกะโทสังอุทะรติยัสสายัสสะโลหะวัตถุโทสัสสะอุทิโตอุพิโลโสตุทัสสะนะคัมมติโสภาสยะอุทะกังสังเคนะโลหะวัตถุสัพพะมูละโทสังคัมมติสังคสะตัสสมาตุหิเอวะเมตังภารยามิเมตัญจสัพพะโลกัสสะมิมานาสัพเยอปาริมานังมุตังอันติลิยัญจาสัพพะสัพพะสันติติสิโนวะสาวิภาคามินโตเอตังสตินาทิสยาปมาวิหาราอิตัมมาหุติปิจาโตปะกามาสีลาวานัสสะเนนะสัพพะโตกาเมสุเกตังเกตาสุตังเมตัญจสัพพะโลกัสสะมิมานังสัพปะริมานังอุตังอโทจติเดยัญจาสัพพะตังอเวลาสัพพะตันติตัจจาลันนิสิโนวาสัญญาโนวายาวัตสังเอตังสติงาทิตายะกัมมาเมตังเมหาราอิตัมมาหุติปิจาโนปะกามาสีลาวานัสสะเนนะสัพพันกาเมสุปิเดยะเกตังนาหิจตุภาภะปุนาเรติติการานิยเมตตาสุขเมตัญจสัพพะโลกัสสะมิมานังสัพปะริมานังอุตังอโทจติเดยัญจาสัพพะตังอเวลาสัพพะตันติตัจจาลังนิสิโนสยโนวายาวัตสาวิภาตามินโตเอตัสสติงาทิสยาปมาวิหาราอิตัมมาหุติปิจาโตปะกามาสีลาวาตัสสะเนนะสัมปันโตกาเมสุติเนยะเ
จตุคปัสสยาปุนาเลติติกากันเนยเมตตาสุขังสัพพะโลกาวินิโมโตสัพพะสันตาภวะจิตโตสัพพะเวลามานินิพุตโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกวินาศทุมาเตภวันตวันตรายสุขีติทายุโภภวะอภิวาตาลสีลิสานิจังอุทาปัจจายจัตตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภะลังเมื่อท่านพระปู่ปาบริไดทรบรเวศบรพจน์ชัยยมุโทวัดผางามได้ตั้งลำองค์การพิธีกรรมสังเวยสูตรถอนโลหะอันที่ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่
ครับ จะได้เป็นประธานตั้งลำสูตรนิมนต์พระเจ้าประสงค์เรานะครับเนิ่ได้เมตตายับขึ้นไปนั่งตั้งหน้าเลยนะครับเนิ่นะครับนั่งตั้งหน้าโลกอยู่นะครับเนิ่แต่พระเจ้าประสงค์เรานั่งตั้งหลังเรายับขึ้นไปตั้งหน้าเลยนะครับเนิ่นะครับมันเต็มตั้งหน้าก่อนนำเรียนศรัทธาเราอย่างนี้ว่าพิธีกรรมมังกรกรรมพุทธาภิเษกอบรมสมโภชสารูปปีปาพระเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยอันทะปัตนาตั้งไว้ในฐานันตราพิเศษวัดหนองไก่ที่นี้เป็นเก้าเป็นประธานโอกาสนี้มังกรกรรมเลิกดียามดีเป็นมังกรจักได้เริ่มประกอบมังกรกรรมพุทธาภิเษกอบรมสมโภชสาลูปินปาพระเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยอันทะปันนาตั้งไว้ในฐานันตราภิเษกวัดหนองไก่ที่นี้เป็นเก้าเป็นประธานนับจะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมตามธรรมเนียมปฏิบัติอันดับแรกเราจะได้ไหว้พระสมทานศีลจะได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยโอกาสนี้จะได้เรียนเชิญคุณศิวนัทสุเปรมอันเป็นประธานเจ้าภาพรัตนอุบาสิกาโยมอุปถากประธรรมท่านพระครูไพศิษฐ์ธรรมโชติเจ้าวาดวัดหนองไก่เราเสมอมาและเนื่องด้วยวันคล้ายวันเกิดของท่านด้วยจะได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยเรียนเชิญที่หน้าวิหารนะครับเนิ่นเจนัทนะครับจุดเทียน2 เล่มที่หน้าสัตบัญโบราณใจเป็นตู้บูนี่สัตบัญภาคเหนือสัตตะแปลว่า7 บัญแปลว่าบัญพุทธเขาทั้ง7 จุดที่ข้างหน้านี้ครับเจนัทข้างหน้านี้เลยครับที่มีธูปนี้ครับศรัทธาเราพนมมือขึ้นเทียนเล่มแรกนั้นจุดเพื่อบูชาพระธรรมเล่มที่2บูชาพระวินัยธูป3 ดอกบูชาซึ่งพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใจดีเป็นว่าใจพระพุทธใจบริสุทธิ์เป็นว่าใจพระธรรมใจงามเป็นว่าใจพระสงฆ์พระพุทธช่วยนำพระธรรมช่วยแต่งพระสงฆ์ช่วยแจ้งตัวเฮาคือแหล่งทำความดีจากนั้นเราจะได้กล่าวคำบูชาไฟไหว้พระสมทานศีลตามลำดับสืบไปแล้วถึงจะได้จุดเทียนมงคลต่างๆนะครับให้ทราบรู้ว่าเทียนมังกรกรรมต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นเทียนมังกรเป็นเทียนมงคลจุดในตอนเช้าตอนค่ำนี้จะจุดเพียง9 เล่มและจะมีการจุดเทียนบูชาอันเป็นเทียนมังกรเป็นเทียนมงคลเรียกว่าเทียนพุทธวิปัสสีเทียนนะครับ
นวะโลกุตรธรรมเพื่อบูชาคุณพระพุทธเจ้าทั้ง9นี่นะครับเทียนมงคลซ้ายเทียนมงคลขวาและจุดเทียนใจอันเป็นเทียนเล่มใหญ่เล่มหลวงเนื่องโดยเพราะหยังเรามองตามทางวิทยาศาสตร์ว่าในอดีตนั้นการเจริญพุทธมนต์สวดมนต์กันนิพพานสวดกลางคืนจะต้องใช้แสงจากเทียนเราจึงจุดเทียนเยอะนะครับจะหันว่าจุดเทียนหลายเล่มนะครับดังนี้นะครับเนิ่งเรียบร้อยนะครับจากนั้นเลยจากนั้นเราจะได้กล่าวคำบูชาไฟไหว้พระสมทานศีลเมตตาหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีธรรมโสพลจะได้ปั่นศีลนะครับเนาะหลวงพ่อเป็นประธานพระเจ้าประสงค์ในวันนี้เมตตานะครับเราจะได้กล่าวคำบูชาไฟไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกันกราบหนึ่งกราบสองกราบสามอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิมะยังพันเตติสารเนนะสังฆาปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปีมะยังพันเตติสารเนนะปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปีมะยังพันเตติสารเนนะสังฆาปัญจลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิต
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณะคัมมนังนิธิตังปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะตินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌัปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคะสัมปตาสีเลนะนิพุติยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุจากเมื่อเราได้กล่าวคำบูชาไฟไหว้พระสัมเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นจะได้เรียนเชิญแก่ผู้มีเกียรติเจ้าภาพเจ้าศรัทธาจุดเตียนนั้นเป็นมงคลเป็นเตียนใจยากเตียนนวะโลกุตรธรรมเตียนมงคลซ้ายมงคลขวาเป็นมงคลมังกรนะครับเด้ออันดับแรกนั้นจะได้ไหว้สาบารมีพระพระครูไพศิษฐ์ธรรมโชติเจ้าวาดวัดหนองกายได้จุดเทียนพุทธวิปัสสีเป็นหนึ่งที่หลังตู้เทียนชัยนะครับครับหนึ่งเปลี่ยนชนวนนะครับหนึ่งเจ้าชนวนหนึ่งเทียนพุทธวิปัสสีพระพุทธเจ้าอันบังเกิดมาในโลกนั้นได้มีพุทธะทำนายว่ามากกว่าเม็ดทรายในมหาสมุทรฉะนั้นวันนี้เราได้จุดเทียนพุทธวิปัสสีก็เพื่อแทนแก่พระพุทธเจ้าอันบังเกิดมาในโลกทั้งหมดนะครับเด้อพอลองอย่างเปลี่ยนจำนวนนะครับเด้อเมื่อว่าห้ามไปไหนหายไปไหนมาพอลองอย่างนี้ครับพดแกวัดเลยนะครับเด้อนะครับ
แห่งล้ำนะครับเด้อนี่บารมีวันนี้พระเจ้าพระสงฆ์หลายเทียนแห่งล้ำนะครับเด้อตามกระดับวันนี้บารมีแห่งนะครับเด้อพระเจ้าพระสงฆ์หลายลูกนะครับจุดเทียนพุทธวิปัสสีเป็นหนึ่งจากนั้นเรียนเชิญคุณศรีวรรณัฐสุเปรมได้จุดเทียนมงคลซ้ายและมงคลขวานี่วันนี้เป็นเจ้าภาพใจเจ้าภาพหลักจุดทั้งสองเล่มเลยนะครับข้างบนเมตตาพระเจ้าพระสงฆ์วลีด้วยนะครับเด้อเจตนาเป็นไม่ดีนะครับเด้อจุดเทียนมงคลซ้ายและจากนั้นจะได้จุดเทียนนวโลกุตตรธรรมนะครับได้ครับนั่นเดี๋ยวพี่จะลงวางไว้นะครับเมื่อจุดเทียนมงคลซ้ายมงคลขวาพุทธวิปัสสีเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นจะได้จุดเทียนนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าเล่มเพื่อบูชาคุณพระพุทธเจ้าทั้งเก้าประการอันดับแรกเรียนเชิญคุณดาเซสินทุเรียวเป็นหนึ่งนะครับเรียนเชิญด้านหน้าวิหารนะครับหนึ่งไว้สามพระเจ้าพระสงฆ์เข้ามาตั้งหน้านะครับหนึ่งเพราะว่าช่างภาพถ่ายทอดสดว่าโล่งหมดนะครับหนึ่งวันในไทยทอดสดออกอากาศไปหมดนะครับหนึ่งไว้สานิมนต์เข้ามาตั้งหน้านะครับสองเรียนเชิญคุณจิตราสินทุเรียวเรียนเชิญนะครับหนึ่งเรียนเชิญด้านหน้าพระวิหารนะครับคุณดาเซเป็นหนึ่งคุณจิตราเป็นสองเรียนเชิญคุณชวานสินทุเรียวเป็นสามเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญด้านหน้าพระวิหารนะครับเรียนเชิญคุณชวนัทสินทุเรียวเรียนเชิญเลยนะครับถ้ามาหมดติดแทนเลยนะครับจุดแทนเลยนะครับสินทุเขียวขออภัยนะครับขออภัยนะครับเป็นแรกเป็นหนึ่งอธิษฐานให้หมดเลยนะครับเจ้าภาพมีหลายนะครับสามเนาะคุณจิตราสินทุเขียวคุณชวานสินทุเขียวคุณชวนัทสินทุเขียวสามนะครับโน้ตอธิษฐานนะครับคุณกิษณานะครับสินทุเขียวเล่มหนึ่งนะครับเริ่มเจอนะครับที่เรียบร้อยจุดแทนคุณเจินหมูอีกหนึ่งเล่มนะครับไม่มาจุดแทนเลยนะครับเลิกถ้าไม่มาจุดแทนเลยนะครับ6 เล่มนะครับว่าครับเจ้า6 เล่มครั้งสามครับคุณจิรวรรณสินทุเขียวอีกเล่มหนึ่งนะครับเลิกนะครับคุณอนิตานะครับอีก1 เล่มอนิตานี่เจ้าภาพตัวเองนะครับจุดให้ตัวเองเลยดีใจเล่มหนึ่งและคุณตีนาอีก1 เล่มสุดท้ายนะครับตีนานะครับคุณตีนานะครับคุณตีนาอีก1 เล่มนะครับ
เรียนเชิญคุณมนตรีแม่ช่วย1 เล่มนะครับนะครับ1 เล่มละครคุณที่นาย1 เล่มนะครับนะครับเฮียมนตรีจุดด้านหน้านี่เลยนะครับแต่ข้างๆนี่ก่อนครับมันจะมี9 เล่มนะครับเรียนเชิญคุณที่นาย1 เล่มนะครับอีกนาขออภัยนะครับอีกนา1 เล่ม1อยู่เชียงใหม่1อยู่กรุงเทพนะครับขออภัยที่นาย1 เล่มเรียนเชิญเลยนะครับและจากนั้นจะได้จุดเทียนธาตุทั้ง 4วันนี้ได้จัดงานใหญ่บูชาธาตุทั้ง 4ธาตุดินน้ำลมไฟนะครับเพื่อจะได้เกิดภัยต่างๆแก่วัดแก่งานวันนี้อันดับแรกเรียนเชิญคุณธวัชชัยฉัตรพรลือชัยเป็น1นะครับเรียนธวัชชัยจุด1 เล่มเรียนเชิญคุณประภัสสรฉัตรพรลือชัยอีก1 เล่มเป็น2นะครับและลูกชายของเฮียธวัชชัยอีก1 เล่มนะครับบูชาธาตุทั้ง 4อธิษฐานจิตให้งดงามวันนี้ให้ได้บุญนะครับเชิญทั้งเฮียทั้งซ้อเลยนะครับจุดนะครับลูกชายอีกคนหนึ่งนะครับนะครับมี2 คนนี่คนเมืองว่าลูกชายคนเก่าลูกชายคนป่ายของวันลูกล่าถ้าคนเมืองคนใดชื่อล่านี่ลูกคนสุดท้องนะครับของวันลูกล่าลูกชายของเฮียธวัชชัยอีก1 คนนะครับมาเลยนะครับวันนี้ครอบครัวของธวัชชัยของคุณของเฮียธวัชชัยฉัตรพรลือชัยนะครับอันเป็นโยมอุปถาอุปถัมภ์วัดเรามาแต่เดิมนะครับนะครับนับระยะเวลาถึง19 ปีจะรวมจนถึงทุกวันนี้นี่ถือว่าเป็นมหาอุบาสกอุบาสิกาอุปถาอุปถัมภ์วัดหนองกายสละปัจจัยสละทรัพย์ล้วนแต่เป็นคณบดีผู้ใจบุญเป็นนายทูตผู้ใจดีในวันนี้ก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่จะได้บรรจุไว้ในพระธาตุเจดีย์ทรงพุทธคยาที่จะได้ใช้เป็นสถานที่ประกอบสังฆกรรมอุโบสถหลังใหญ่ในอำเภอแม่แตงก็มีที่นี่นะครับก็ขอพาธนาให้สำเร็จลุล่วงปัดได้ปล่อยหลวงสถาบ้านเอาครับ ซึ่งเฮียธวัชชัยฉัตรพรลือชัยนั้นได้เป็นประธานนะครับตั้งแต่วางศิลาฤกษ์นะครับตลอดจนถึงก่อสร้างมาทุกวันนี้ก็บ่ละบ่ขาดอธิษฐานจิตให้ดีๆนะครับทั้งเฮียทั้งซ้อให้มีเงินปัจจัยเป็นคณบดีผู้ใจบุญและจะได้มาร่วมสร้างพระอุโบสถทรงเจดีย์พุทธคยาสืบไปนะครับและจากนั้นมาเท่าแต่นั้นเฮียธวัชชัยนั้นก็ยังเป็นเจ้าภาพปิดทององค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลที่งดงามพระพุทธเมตตาขอไปนะครับในพระอุโบสถทรงเจดีย์พุทธคยาสืบไปด้วยเมตตาเฮียมีเมตตาอย่างนี้ไปตลอดนะครับและจากนั้นเราจะได้มีการจุดเทียนขันสมา5 โกฏาตามโบราณจารีตที่มวยบ้านเอานะครับจะได้เรียนเชิญนะครับคุณโยมศิวนัสสุเปรมได้จุดเทียนขันสมา5 โกฏา
สืบไปนะครับจากนั้นจะได้โอกาสกันสมาหาโกฏะนะครับและจากนั้นวันนี้ถือว่านับว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมศิวนักสุเปรมจึงเป็นเจ้าภาพใหญ่จัดพิธีกรรมมังคลกรรมใหญ่นี้ขึ้นจะได้โอกาสขันสมาห้าโกฏาตามโบราณจารีตที่คอยบ้านเฮาสืบไปนะครับโยสันนิสินโนวัลลังโพธิโมเลมาลังสาเสนังมหันติงวิจัยโยสัมโพธิงมาคัจฉิงวนันตัญญาโนโยโดกุตตโมตังปนามามีพุทธังตังปนามามีธัมมังตังปนามามีสังฆังตังปนามามีมหาเจติยังตังปนามามีโพธิลุขมูลังสาตุสาตุโอกาสาปันเตคาเตสัมปัญโยพระพุทธเจ้าเลิศดวงดีสมปานมีสร้างไว้แล้วนับแต่อธิตาใดเสด็จมาจากเมืองแก้วดุสิตาก็มาเอากำเนิดเกิดในท้องแม่ชื่อว่าสลีมหามายานานได้10 เดือนเป็นกาลาแล้วตนแก้วก็เสด็จออกจากคำพมานดาเตียวไตได้7 บาทย่างยามนั้นได้มีดอกบัวสล่างมาดองรับเอาเจ้าคิงเล่าก็จาเสิ่งแม่แห่งตนเจ้าว่าเกิดมาภาวะชาตินี้จังได้เป็นพระแต่โพดโลกโลกาทัดนั้นธรรมดาจริงได้เสด็จขึ้นสู่ยังที่อยู่เวียงใจนับวันใด7 วันเจ้าก็สิ่งเสด็จนับขานถ้าไปเกิดจันฟ้าเลิศตวัดติงสาผ้าก็พิจารณาวัดดูคนม้วนหมู่ในโลกสงสารก็ปาปานโดยอันเกิดแก่และเจ็บตายเจ้าก็ขนิ่งมาให้ไปบวชเพื่อว่าเพื่อได้ลุ้นปูดโตดอยากภาวะสงสารได้ปฏิสันทานทรงสันทาอามาตย์รู้สัญญากันลุ่งเข้ามาเจ้าก็เสด็จขี่ม้ากันตะกะไปสู่ยังที่อยู่แม่น้ำเนลัญจลาเจ้าก็เอาดาบกาแก้วแก่นเกศเกษาถือผ้าหนวดบวชแล้วนวดบำเพ็ญธรรมไปใจนับอันใดพบว่าสาเป็นขนาดเมินมากจริงได้ชนะจำนามานวดทัดปัญญาสัพพัญโยตานยาได้นั่งฝันหลังการเป็นแก้วอภิญญาณผ่านแถวอนุตตราอันคนเล็ดเตวัตตาหากดับไว้เล่ปูจาบัดนี้นาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นิพพานไปแล้วยังไว้แต่ศาสนาแก้วและคำสอนส่วนบุคคลดังหลายก็ขอย่อพนมก่อนกลับไว้แต่ประบาทไทยฟ้าตา
ในตีคาการลำบากนี้ก็หากเป็นวันดีหากว่าเป็นวันพุธที่5 เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราชเจ้าวใด2567นับว่าเป็นวันฟูแลมใดทวนว่า14 ค่ำพับว่าเป็นวันดับโขนเดือนได้8เหนือเดือน6ไตปีกามสีมาลงศพจุลสักขาดวันใด1386ตัวนับว่าเมืองเจียงใหม่อายุใด728 ปีควมเอายามก็มาใดวันยามลาภะใจยะหากว่าหมายมีสมณะศรัทธาตั้งภายในและภายนอกภายในหมายมีท่านพระโพไพศิษฐ์ธรรมโชติเป็นเก้าเป็นประธานและภิกษุสังฆเจ้าวัดหนองกายจุดตนจุกไอ้นอกหมายมีปันธรรมะหมู่และศรัทธาหางบันไดคุณสีวันนักสุเปรมพร้อมโดยครอบครัวยาติกาวงศาแด่มวลหมู่แห่งศรัทธาติปากันพร้อมนาอยู่ปั๊มเป็นตาก็นับว่าเป็นกาลการเวดีพระเสริฐจักธรรมมังกลกรรมพระเสริฐอบรมสมโพธิเสกส้มยอมยศพุทธศาสลูกเจ้าปิมปาพระเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยอันธาปตันดาตั้งไว้ในฐานนันตรานวิเศษวัดหนองกายที่นี้เป็นเก้าเป็นประธานอันเป็นนายกาแห่งพระศรีสักยมุนีหากว่าศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายได้โตแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังผู้ฟ้าผู้ป่านาจามาลาและดวงดอกตั้งเข้าตอกดอกไม้ลำเตียนมาวางเบียดไว้เนื้อขันปันเป็นปริเชกนับวันใด5 โกธากสั่งปฐมวิภาคเบื้องต้นหัวตีก็พอสัมมายังถวายปูจาถึงองค์สาลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าตนเป็นโคตรเก้าแห่งองค์คตานตุติยวาสขันโกธากทวน2ขอสัมมาถวายปูจาถึงแก่พันวโนพุทธธรรมเจ้าเก้าประการ10กับตังพริยติธรรมอันหอมหืนทวน80,000 4ปัญพธรรมขันธ์มีไปเป็นปฏิเสกนับวันนายพระสุตันตปิฎกะพระวินัยปิฎกะและพระอภิธรรมปิฎกะอันอนันตาสวากขาตาที่กุโนอันล้ำเลิศพระเสริฐยิ่งกว่าสิ่งใดนาตันติญาโกธากสั่งปนำเมื่อมีภาพเบื้องตนหัวตีผู้กาโคตวายปูจาสัมมาถึงแก่พระอริยสังกัจเจ้าเลขแต่เก้าพมหาอัญญาโกธัญญาตลาดเถิงนัตตาระหิสมมิติทรงในกาลาปัจจุบันดีลีจตุธาโกธากอันมีภาคควร4 ข้อสัมมาถวายปูจาถึงแก่พระกรรมฐานวิปัสสนาญาณกรรมฐานเจ้าจูดวงบเสนปัญจมโกถากวิภาคอันทวน5 ขอถวายสัมมาปูจาถึงแก่ครูบาอาจารย์เจ้านับคุณว่าใด10 ตัดอันสั่งสอนปิดยัญชนะอัคขระอภิธรรมปิฎกะตั้ง3และปริยัติธรรมกรรมฐานตั้งมวลจุตนจุองค์วสานนี้แต่ดีลีบ่เต้าแต่นานก็ขอถวายปูจาถึงแก่พระมหาเจติยธาตุเจ้าตั้งพระบทพระบาทพระธาตุเจ้าเจดีย์อันมีในเมืองโกนและเมืองนาคอันมีในวัดหนองกายพระเจดีย์เก่าเหลี่ยมแล
จากได้สร้างห้างแฝงยังพระบรมสารีริกธาตุอันจักได้บรรจุในพระบรมธาตุเจ้าเจดีย์ทรงพุทธกัญญาวัดหนองกายที่นี้ถึงแก่มหาโพธิลูกขาจาจุแห่งจุติอันปันนาตั้งไว้ในห้องจุมปูทวีปลังกว่าทวีปจันฟ้าตัวติ่งสามว่าเศษเหตุนั้นบัดนี้นาผู้ข้าต่างหลายขออาราธนาองค์สัพพัญญูพระพุทธเจ้าเป็นเก้าเป็นประธานจุงมีธรรมะเมตตาคุณนาไหวนาปาติกาหารับเอายังปฐุมมามิตรสักปูจาตั้งหลายผู้มีแล้วแม่นว่าศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายห่างได้ปมาตาอาคาลาวังตุยกาญาวาจีเล่ามโนตวันอริยบาททั้งสี่บรู้แจ้งทีบ่ได้กระทำบ่จอพิจากขอบปะเวณีแม่นว่ามีแต่อเนกชาติสังสารชาติได้ประมาทแล้วบ่ได้สมาดังอันก็ดีก็ขอองค์สาลีสัมปัญโยพระพุทธเจ้าตนเป็นเก้าเป็นประธานจุมีธรรมะเมตตาไหวนาพายโปรดละสิยังตอดโพดเป็นอโหสิกรรมกาอย่าใดฮือเป็นนิวรณธรรมกับอันจะเป็นบาปอันจะกำราบห้ามห้ามตามเสียอย่างมักตาอันทนต่างเส้นความจักเข้าสู่ห้องเดละปานแก่ศรัทธาผู้ข้าต่างลงจุงจักมีเตียงแต่ดีๆบัดนี้นาผู้ข้าจังใดกระทำตามผู้ข้าตั้งหลายจังใดกระทำมังกรกรรมอันประเสริฐพุทธาภิเศษเพื่อเกิดเตจริถีสลีอนุภาคบุตรที่จับเดินแก่สาสนุกเจ้าปินป่าพระเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยมีองค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลเป็นเก้าเป็นประธานมีเป็นที่เขารบขาบสักการะบูชาจักอาราธนาอันเจิญเอาดวงญาณตั้งมวลอันพระสัพพัญญูพระพุทธเจ้าหากให้บำเพ็ญตาณบารมีอันเปิ่งบัดใดเป็นเก้าทลามได้นำว่า30ตัดเสียงสี่อสงไขยปลายแสนมหากัปได้พัดพญาเป็นสัพพัญญูเป็นพระแล้วบัญญัติอันว่าผู้ขาต่างหลายนำมากก็ขอน้อมไว้ปูจายังปาตะยังกูแห่งพระพุทธเจ้าอันบุญตั้งมวลขออาราธนามาตั้งอยู่ในพิมปาสาลูกเจ้าจุงเมื่อเตอะภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าได้เถิงสัพพัญญูตาญาณในกาลวันใดดังอันต้องญาณามอันว่าญาณอันนั้นหาที่สุดบัดใดขอโอกาสอาราธนามาตั้งอยู่ในพุทธศาสลูกปิดปาองค์คำพระนามต่อเต้านับวันใดหาปัตภวสาดีเตออันว่าญาณ16ก็ดีอริยสัจธรรมตั้ง4ก็ดีมรรคญาณตั้ง8ก็ดีโพธิปักขิยธรรม37ก็ดีขออาราธนาเขามาตั้งอยู่ในศาสนุกเจ้าปิดปาตุกรั่วเพื่อให้ได้เป็นติไวและสักการะบูชาแก่คนและเทวดาทั้งหลายทลามต่อเต้าห้าปันภวสาและขอโอกาสอาราธนาเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมยมราชคุณนางน้ำและไปละไมไอส่วนตนมีอิทธิฤทธิเตจาจุตนจุองค์รักขันตุจุมาอภิบาลปกปักรักษาสาสลูกเจ้าอันกำโดยทาทุเจ้านี้อยู่กำศาสนาต่อเต้า
ปันภาวาสาผู้ใดได้มาผู้จาขับไว้ขอมีใจใฝ่ตั้งศีลและธรรมอันเป็นฐานนาเอายังสุขทั้งสามประการคือสุขในเมืองคนสุขในเมืองบนจันฟ้าสุขอันมีในแหล่งลาพันธีปันก็ขอสมดังกรรมกรรมหาธนาจูเยื่องจูประกาศนัจจวงจะมีเตรียมแต่ดีลีนามามีพุทธังพุทธสาคารันตังนามามีธรรมังมุนิราชเทสีตังนามามีสังฆังมุนิราชสาวกังนามามีกัมมัฏฐานังนิพพานกามุกามปายะนามามีกามฐานาทายากาจาริยังนิพพานามังคุเตสกังอัจจโยโนปันเตอัจจกามายะธาภะเลยะธามูเลยะธาพุทธเนเยปยังพุทธธรรมสังฆกัมมัฏฐานังกัมมัฏฐานาทายากาจาริยสังคาเตสุปัญจรณเตสุติเตวาปัญจุปันเดวาอภิวายติวาราหูวากาเยนะมาวาจายาวาปนัสสาวะปะมาตังวาอาการวังวะอากาสิมาทิสวะอัปปังปฏิกโนมาเตสังโนปันเตพุทธาทิรัตนปัญจกังอนุกัมปังอุปาทายะอัจจยังอัจจยโตปาติกันหันตุสัพพังโตสังขมันตุโนจากนั้นได้ยกขันสมาเกี่ยวเจ้าทั้ง5ประการขึ้นไปไว้ในสัตว์เดิมก็ต้องยังสัตว์จนแล้วก็อุปาไปทางนั้นในสัตว์เดิมอุปามีได้พรประเวทประโพชชัยยามุโตเป็นเชิญที่นั่นเป็นที่รับรองเติมไปก็ได้นะครับดึงอีกก็ได้ร้อนนะครับอากาศร้อนด้วยนะครับเป็นเชิญที่รับรองเติมเลยนะครับจากนั้นเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีธรรมโสพลจะได้อธิษฐานจุนและเจิมเทียนชัยท่านพระครูไพศิษฐ์ธรรมโชติจะได้ยื่นตะลุประกอบด้วยแป้งเจิมนะครับนวดน้ำมันและทองคำปิ๋วคือหลวงพ่อได้อธิษฐานปิดเดี๋ยวก่อนและจากนั้นจะได้เรียนเชิญคุณทวัชชัยฉัตรพรลือชัยได้ประเคนถวายเทียนชนวนต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตาไวสาพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับได้จุดเจิมเทียนใจนะครับเชิญคุณโยมทวัชชัยขึ้นประทับบนนี้เลยนะครับคุณสมบูรณ์ด้วยอีก1 คนนะครับท่านพระครูไพศิษฐ์ท่านพระครูบาวินัยธรวรเวทวรพจน์ชัยยมุตโตได้มอบนะครับแป้งเจิมนวดน้ำมันนะครับน้ำมันจันทร์จุ่มเจิมและทองคำปิ๋วและจากนั้นเนี่ยทวัชชัยจะได้ถวายเทียนชนวนต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระศรีธรรมโสพลหลวงพ่อมีสลีเตจาอันเป็นนอเนื้อเจื้อคนดอกบัวน้อยสัมปัญญาเกิดเยียงใหม่ไปใหญ่ละปูนไปเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดละปูนอันเป็นใหญ่เป็นถึงรองเจ้าคณะจังหวัดเป็นรองเจ้าอาวาสพระอารามหลวงคือประธานหริปุญใจวรวิหารพระอารามหลวงอันเป็นที่นบไว้สักการะบูชาหลวงพ่อเป็นพระเดชพระคุณเป็นเจ้าคุณชั้นสามัญยศนี่นะครับหลวงพ่อได้เมตตาลูกเมืองลำพูนหริปุญใจแก้วกว้างมาเป็นประธานนั่งปกอธิษฐานจิตจะได้จุนและเจิมเทียนชัยและจากนั้น
พระเจ้าประสงค์ทั้งหมดจะได้เจริญพุทธมนต์คาถาจุดเปลี่ยนใจสืบไปนะครับขอเจนักอีกคนหนึ่งนะครับนะครับจะมาสืบเปลี่ยนคนขึ้นเรียนเชิญด้านหน้าวิหารอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับพักผ่อนเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่เฮาอยู่ประจำละครั้งในคนนะครับตอนพระเจ้าประสงค์สวดรับละกังนะครับบนหลวงเอาอยู่หน้าอุโบสถตีกองโดยเก้ากับพุทโธสัพพัญโยตัญญาโนธัมโมโลกุตาโลวานโลสังโฆมัคคาภาจะอิตัตตันเอตัสสะอานุภาเวภาอุปัฏฐาวาอันตรายาจานัสสันสัพพะโสติภวันตุเตไวยสาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระศรีธรรมโสพลได้เป็นประธานจุดเทียนชัยและจากนั้นให้คุณพ่อประมวลคุณโยมธวัชชัยที่เป็นผู้ชายได้จุดเทียนปาดน้ำมนต์นั่งปกอธิษฐานจิตด้วยนะครับและพระเจ้าประสงค์นิมนต์นั่งตั้งหน้านะครับนะครับนิมนต์พระเจ้าประสงค์นั่งตั้งหน้านะครับเรียบร้อยขอบคุณนะครับเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับพระเจ้าประสงค์นิมนต์นั่งตั้งหน้านะครับครูบามหาเถระเอานิมนต์นั่งตั้งหน้านะครับหลวงพ่ออาจารย์นั้นกดนิ้วนะครับกับนิมนต์ไหลเข้าไปตั้งหน้านะครับที่ตะข้างนิมนต์ไหลเข้าไปตั้งหน้าเลยนะครับไว้สายนิมนต์วัดนะครับไหลเข้าไปตั้งหน้านะครับนับตั้งแต่อาจารย์ถนอมเอาไหลเข้าไปเลยนะครับนับตั้งแต่หน้าพระพุทธแล้วครับนิมนต์นั่งตั้งหน้ามนต์นะครับไว้สายนิมนต์นะครับนับตั้งแต่ครูบานะครับเรียนเชิญจุดเทียนน้ำมนต์เลยนะครับเทียนน้ำมนต์นั่งปกก่อนนะครับไว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระศรีธรรมโสพลนั่งปกอธิษฐานจิตทำพระครูพิสารธรรมวงศ์เจ้าหน้าอำเภอแม่แตงนั่งปกอธิษฐานจิตทำพระครูโอภาสปุญญาโฮมรองอำเภอเสมิงวัดตับไผ่ในเวียงพระสิงห์นะครับนั่งนะครับท่านพระครูบวงนกท่านพระครูพิสารวิริยกิจเจ้าหน้าตำบลขี้เล็กนะครับนั่งปกอธิษฐานจิตเป็น4ไว้สานิมนต์พระเจ้าประสงค์เอานะครับนับตั้งแต่ครูบานะครับทุกปีครูบาปกมือนิมนต์เลยนะครับนับแถวไปเลยนะครับตลอดไปจนถึงนะครับได้จัดดอกไปเลยนะครับนิมนต์ไว้สานิมนต์นะครับนับตั้งข้างนี่นะครับไว้สานิมนต์เลื่อนไปตั้งหน้าโดยตั้งอาจารย์พูดเลยนะครับครูบาวรพุทธเลยนะครับบาวรพุทธอยู่ตั้งหน้าคนเดียวส่วนท่องนะครับนะครับพระมหาเถระเรานั่งเต้นสับนี่นะครับจากนั้นพระเจ้าประสงค์เราไหลนิมนต์ไหลเข้าไปด้านหน้าเลยนะครับนะครับไว้สานิมนต์ไปด้านหน้าเลยนะครับนะครับมานั่งซุ้มกันร้อนนะครับพระมหาเถระเอานะครับพระเจ้าประสงค์นะครับไว้สานิมนต์เลยนะครับนะครับนิมนต์เลยนะครับนะครับเมตตานิมนต์เลยนะครับภาษานิมนต์ตั้งหน้าเลยนะครับยุคโควิดนะครับโซเชียลดิสแทนซิ่งนะครับนั่งห่างกันนะครับ
นะครับไว้สาพระเจ้าประสงค์เรานะครับเนิ่งจากทางหน้านะครับไหลไปทางหน้าเลยครับเนิ่งแต่ทางข้างนี่ตัวนะครับเนิ่งนะครับไหลเข้าไปทางหน้าเลยครับเนิ่งตามโบราณจารีตศรัทธาเราวันนี้พระเจ้าพระสงฆ์พระมหาเถระล้วนแต่เป็นพระมหาเถระบาบุญตักทางหน้าเลยนะครับเด้อนิมนต์ไว้สาทางหน้าเลยนะครับบาบุญตักเขานะครับไปทางหน้าเลยนะครับเด้อนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์เลยนะครับพระครูดุสิตด้วยนะครับเด้อพระครูดุสิตเป็นทางหน้าเลยครับพระครูดุสิตปุญญาภรณ์นิมนต์ทางหน้าเลยนะครับบนทางหน้าเลยนะครับเด้อที่ท่านพระครูสอนพูดเม้นในสองโกดสองโตดพูดนะครับเด้อไว้สานิมนต์พระครูดุสิตเลยนะครับครับไว้สานิมนต์เลยนะครับเด้อสานิมนต์ตั้งหน้าเลยนะครับมหาเถระเรานิมนต์เต้นฉับเลยครับเด้อไว้สานิมนต์เลยนะครับเด้อทั้งฝั่งประตูนิมนต์เลยนะครับทั้งพี่หน้าขอนะครับก็เป็นที่การชนะครับนิมนต์ตั้งหน้าเลยนะครับเด้อทุกพี่ทั้งนี้ก็ฮ้อนเจ้าไว้สานิมนต์ตั้งหน้าเลยนะครับเด้อนะครับนะครับแล้วก็ครูบาในทอนวรเวทวรพุทธจะได้ตั้งขันหลวงให้คุณโยมธวัชชัยคุณพ่อประมวลเป็นตัวแทนกับเจนัทได้เข้าเกณฑ์ขันตั้งหลวงนะครับที่ด้านหน้าคุณนะครับเด้อคุณพ่อประมวลคุณโยมธวัชชัยนะครับไปด้านหน้าวิหารไปด้านหน้าที่ใกล้หลวงพ่อใหญ่นั่นอีกทีหนึ่งนะครับไม่ได้ด้านหน้าพี่เดินด้านหน้าสุดด้วยเลยครับที่ฐานชุกชีเลยนะครับด้านหน้าบุตรแล้วก็ได้ประเคนขันตั้งให้ท่านพระครูวินัยทรวรเวทวรพุทธชัยพุทโธจะได้ตั้งขันขึ้นขันตั้งตามโบราณจารีตที่หน่อยบ้านเขานะครับเด้อจากนั้นพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้เมตตาจำเริญพุทธมนต์สูตรมนต์ตัดหลวงคัด12 ตำนานและจำเริญพุทธมนต์สวดมหาสมัยยศสูตรอันเป็นสูตรที่เกิดแก่ปังกละอันพระพุทธเจ้าได้สูตรที่แก่พระเจ้าสุโธทนะพระราชบิดาพระพุทธบิดาก่อนที่พระองค์จะได้ถึงแก่มรณกรรมสวรรคตนี่คือสูตรมหาสมัยยนสูตรอันเป็นสูตรเพื่อแก่เราเจ้าข้าได้เชื่อในธรรมแห่งพระพุทธเจ้านี่ท่านพระครูบาวินัยทรวรเวทวรพุทธจะได้ตั้งขันหลวงและได้นำเอาพระเจ้าพระสงฆ์เราจำเริญพุทธมนต์สืบไปไว้สานะครับเด้อศรัทธาเราตั้งจิตอธิษฐานพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้เจริญพุทธมนต์นับระยะเวลาเป็นเวลาชั่วโมงกว่าถึง45 นาทีตามโบราณจารีตเราหลับตาอธิษฐานจิตสวดมนต์บทไหนได้สวดตามไปเลยนะครับแล้วเราสวดอันไหนมาได้ก็รับตาทำจิตใจให้ว่างตามแต่พระเจ้าพระสงฆ์สื่อไปโอกาสนี้เป็นกาลเวลาอันมงคลพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้เจริญใจยะมงคลคาถาสูตรมนต์ตัดหลวงตามโบราณจารีตที่คอยบ้านเฮาสืบไปวิปัสติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิญาสัพพทุกขาวินาศาญาปริตังรู้ธรรมังคะลังวิปัสติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิญาสัมปภัยญาวินาศาญาปริตังรู้ธรรมังคะลังวิปัสติปฏิภาหายาสัพพสัมป
ปฏิสิทธิยาสัพพโรคาวินาศาญาปริตังพรูธรรมังคะลาปานเมตังปเมตาปะทันตะอันตุโอสักเยอเมจนิริกิราตเตจันทริเกวิมาเนทิเประเทจักเมตรุวนาคาเนอรมวตุมิกิเตปุมมาตตโยจันตุโลกาปลันอาจายมราชาอินโตเวสุวรรณราชาอริยเมตไตโยโพธิสัตวกาตโยอริยสาวกาจะปุถุชนะกรายนาจะสัมมาทิฏฐิเยวะพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังฆปัสสนาพุทเทสักรวาธัมเมสักรวาสังฆสักรวาอินโตฐานะตุยวะปรัมปราอิมัสมิงโตจักวาเรสุเทวตายังมุนิวรวัจนังสาตโวโนตุนันโตธัมมาสวนาคาโลอายัมปทันตาธัมมาสวนาคาโลอายัมปทันตาธัมมาสวนาคาโลอายัมปทันตาวาเลอาจันตุอาสัทธัมมังมุนีราชสะสุนันโตสังธรรมสวนาการโรอายัมปทันตาวิลุลหาพุทธาสาสะเนอโรคาสุขิตาโหนโตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตนะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิพระพุทธานังภาวะเตสาวะลาลากาโนทานังกาโลมหาวิโลเมโลมหายาโสสะละนังกาโลโลกาหิโตทิปังกาจุตินทาโลโหทันโยจันนาปัมโมโหมังกาโลพุทโอสุอโนติโลเลวันโตลาติวัฏันโนโสปิโตปุณณสัมปันโนโนมาตัสสิจานุตตามโมปาทุโมโลกาปัจโจโตนาลาวันละสานาทิปัทโทโมตาโลสัตตะสาโลสุเมโทอาปุพาโลสุชาโตสัพพะโลกา
โอปิยาตาสีนาลาสัมโพอัตตาตาสีการุณิโกธัมมาตาสีธัมโมนุตโตสิทธัตโตอาสัมโมโลเกติโสจาวังตาตังวันโลปุโสจาวาลังพุทโธวิปัสสิจาอนุปัมโมสิกิสัพพาหิโตสัพพาเวสัพโพสุขากายะโภกาคุสันโตสัตตาวาโหโกนาคามันนุราจันจาโหกัสสะโพสิลิสัมปันโพตาโพสัพยายาปุงคาโวอัตถาวิสัตติสังฆาตาอิเมพุทธามาอิติกาการุณาปุณณสัมปันนาสัพพะโลกาภิปุจิตาเอเตตัสสะภาลาพุทธาอุตตมะอัคคาพุทธาลาเตปิสังฆาปุณณาอาสุปิติเยอัมมัตตังปะตังเอเตพุทธาทิตาจามังกาลโหติสัพพะอาอัตถาวิสัตติเมพุทเถทังวันตามิสัพพะตาเตสัมยาเยนะเลนะขันติเมตตาปาเลนะจะเทปิโนอนุรักขันตุอโลกะเยนะสุเขนะจะอัตถาวิสัตติเมพุทเทโยนะโลสะละนังคโตกัปปานิสัตตะสหัสสานิทุกขติงโสนาคันสันติอัตถวิสัตติพุทธปาริตังเอวัมเมสุตตังเอกลังสัมมายังภะคะวะสัพเพสุวิหารติกาปิลลาวันทุสัมมิงมหาวันเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเอวะอะระหันเตหิตัสสะหิจโลกาตาโตหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปาติตาโหนติภะคะวันตังทัสสะอายะภิกขุสังฆันจะตัสสะโพจาตุนังสุทภาวาสักกายิกามเทวานังเอตัสโหเสอายังโพภะเตาสะเกโสวิหารติกาปิลลาวันทุสัมมิงมหาวันเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิตัสสะหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปาติตาโหติภะคะวันตังทัสสะนายะภิกขุสังฆัญจายันโนนะมะยัมปิเยนะภะคะวะเตโนปัสสังฆามิยัมมาอุปัสสังฆามิตวาภะคะวะตังสันติเกปัญเจกะคาถาภาสิยามาติอัตถาโพธเทวตาสิยาธาภินามะภะละวะภูเลโสสัพพินชิตังวาภาหังปัสสะเลยปัสสาริตังวาภาหังสัพพิจัยยะเอวะเมวะสุทธาวาสิสุเทเวสุอันตาลานิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัตตาโพธาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโพเอกาเทวตาภะ
คะวะโตสันติเกอิมังคาทังอัปภาสิมหาสัมมาโยภวันนัสสามิเทวกายาสัมมาคัตตาอาคาธัมเหอิมังธัมมะสัมมายังคัจจิตาเยวะอัปปาลาคิตาสังคันติอัตตะโออัปปาลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอัปปาสิตัตถะภิกขุสัมมาทะหังสุจิตตังอัตตาโนอุจุกัมมังคัมสุสาลาทิวัตติตานิคาเหตวาอินทานิยังรักขันติปันติตาติอัตถาโภอัปปาลาติวัฏฐภกวะโตสันติเกอิมังคาธังอัปภาสิเสตวาหิลังเชตวาปังหิกังอินทะหิลังโอหัจจมันเตจเตจักลันติสุตตาวิมาลาจักขุมัตสุทันตาสุสุนาคาติอัตถาโภอัปปาลติวัฏฐาภคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอัปภาสิเยเกจิพุทธังสารันนังคัตถาเสนาติคัมมิสันติอัปปายะภูมิปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปานิโพลิสันติติอัตถาโภภกวะภิกขุอามันเตสิเยพุยินาภิกขเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปาติถาตาภาคัตังทัสสนายะภิกขุสังขัญจายิปิเตภิกขเวอะเอสุมาติตามัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภาควันตานังอิตาปาลามาญิวะเทวตาสันนิปาติตาเอสุไสยะถาภิไมหังเอตันลาหิเยปิเตภิกขเวภาวิสันติอานาคาตามัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมภิภาควันตานังเอตาปาลามายิวะเทวตาสันนิปาติตาภาวิสันติไสยะถาภิไมหังเอตัลลาหิอาจิเกสมิภิกขเวเทวกายานังนัมมาติกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนัมมามิเตสิสามิภิกขเวเทวกายานังนัมมามิทังสุนาทาสาธุกังนามาสิกาโลทาภาสิสามิติเอวาพันเตติโตเตภิกขุภควะโตปัญจโสสุภควะอิตัสสะโวจะสิโลกามานุกัสสามิยัตถะภูมาตถาสิตาเยสิตากินิคัพพัลลังปายิตัสสัมมาหิตาพุทโธสีหาวาสันตินาโลมาหังสาปิสัมพุทโธโอทามาตะมาสาสุทธาวิปัสสนามันา วิลาภิโยปัญจสัตเตยัตวาวันเนกาปิลลาวัฏฐเวตะโตอามันตายิสัทธาสาวังเอสาสันเนลัตเตเทวะกายาอภิกันตาเทวิจานาทภิกขเวเทจาอัตตปะมะกาลุมสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปะตุลาหุญาณังอามานุสานังคัสสะนังอัปป
ภิเกสัตตมัทธักขุมสาหัสสังอาคาสัตตาลิงสัตตังเอเกสาหัสสานังอามานุสานามัทธาสุอัพภิเกนัตตมัทธักขุมติสาสัพพาพุทธาอาหุมตัญจสัพพังอภิญญาญาวังวังคิดวาราจักภูมาตะโตอามันตายิสัทธาสาวะเกสาสังเนรเตเทวะกายาอภิกันตาเตวิจานาภิกขโวเยโอหังกิตายิสามิกิลาหิอานุปภาโสสัตตาสังหัสวายักขาภูมากาปิลาวัตตาวาอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนโมทัมมานาอาภิกามงภิกขุสัมมิติงวันนังสาสาหัสสาเหมาวันตายักขานานัตตะวันโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนโมทัมมานาอาภิกามงภิกขุนังสัมมิติงวันนังสัตตากิลาติสาหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนโมทัมมานาอาภิกามงภิกขุนังสัมมิติงวานังอินเยเตโสรัสสะสาหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนโมทัมมานาอาภิกามงภิกขุนังสัมมิติงวานังวิสาปิตาปัญจสัตตยักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตจุติณวันโตยัสสะสินโนโมทัมมานาอาภิกามงภิกขุสัมมิติงวะนังกุมเพโลลาชะคาหิโกเวปุรัสสะนิเวสัยพิญโยนังสัตตสังหัสสังฆะนังปายิโนปัสสติกุมเพโลลาชะคาหิโกโสภากะมิติงวันนังโพลิมันจาทิสังลัจจาทัตตะลัทโธปัสสสติทานังอธิปติมหาลัจจาญาสัสสิโนปุณตาปิตัสสะภะคะโวอินทนามาอัปปะละอิทธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตญาสัสสิโนโมทัมมานาอาภิกามงภิกขุนังสัมมิติงวันนังทักขินังลัจจาปัสสะสติอุปาทานังอธิปติมหาลัจจายัสสะสิโสพุทธาปิตัสสะภะคะโวอินทนามามหัพพละอิทธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนโมทัมมานาอาภิกามงภิกขุนังสัมมิติงวันนังปัจฉิมันจาภิสังราชาวิโลปัสโภปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาลัจจายัสสะสิโสพุทธาปิตัสสะภะคะโวอินทนามามหัพพละอิทธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนโมทัมมานาอาภิกามงภิกขุนังสัมมิติงวานังพุทธาลัจจาติสังลัจจาเวโลตัปปัสสะสติยักขานังอธิปติมหาลัจจายัสสะสิโสพุทธาปิตัสสะภะคะโวอินทนามามหัพพละอิทธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนโมทัมมานาอาภิกามงภิกขุนังสัมมิ
ติงวันทังพุติมันติสังคตะละโทตักขิเนนะเวโลนะโอปัสสิเมนะเวโลปะโคภูเวโลอุตตาลังติสัญจัตตาโลเตมะอาลัจจาสัมมันตาจัตุโลติสัทธะละมานะอัตถังสุวันเตกะพิลวัฏภเวเตสัมมาญาวิโนตัสสะยาภูวัจจนิกาสัทธามายาภูเทนตุเวเทนตุวิโตจาวิโตโตสหจันทโนกามะเสโทจาคินโนขันโตนิขันโตจาปานาโทโอภะมัญโยจาเทวะสุโตจามาตาลิจิตตเสโนจาคันตโพนาโลราจาจัโนสัพโพอาภูปัญจสิโคจิวาติมพันโลสุริยาวัจจัสสะอิเตจันยิจาราจโนพันธภาสหลาจุพิโมนะมานาอาภิกามุภิโกนังสัมมิติวันนังอาภาภูนาสัพพานาคาเวสัลลาสหัตชักกะกัมภาลสัตตลาอาภูปายกะสหายาติภิยามุนาทัตตะลัทธาจะอาภูนาจายสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปะกะสัมมิติวันนังเอตากะลัจเจสหาสาหารันติทิปาติจาปะหิวิสุทธะจาโภเวหายาสาเตวันนามัสสะปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังพญายันตถานาคาลาจานามุสุปันโนเขมะมะกาสิพุทโธสัทหาหิวาจาหิอุปาวะหะยันตตาคาสุปันนาสัลลานามักขังสุพุทธังจิตตาวัสสิเลหัตเถระสามุอสุราสิตาภาตาโนวาสวัสสิเตอิทิมันโตยัสสัสสิโนกาลกัญจามหาภิสมาอสุราตานาเวกัสสาเวปะจิตติสุจิตติจะปะหาลาโทนะมุจิสาหาตตัสสะภาลิพุทธานังสัพเพเวโลจนามัคคาสันไนหิตวาภลิงเสนังลาหุปัตตมาภาคามุงสัมมยุตานิภัตเตภิกขุนังสัมมิติวันนังอาโภจเตวาปัตถาวิจเตโจวาโยตัตถาคาเมืองวารุณาวารุณาเทวาสาโมจายาสัสสะสหเนตากาลุกานิกาอาภูเทวาจัสสัสสิโนทัสเสเตนะสัทธากายสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนะวันโตจัสสัสสิโนโมทะมันนาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติวันนังวิตุจัตเตวะสหาลิจาอัสสะมาจัตุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันตมาโภเปารักขิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาโภปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาโภมันทาพลาหกาวะสุนังวาสโวเสโทสักโภปาคะปุลินทโตทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสัสสิโนโมทัมมันนาอภิกามุงนังสัมมิติวันนังอัฏฐาภูสหาภูเทวาจละมังคิสิทาลิวะอลิตตกาจัลโลจาอุมาปุพานิภาสิโนวะโลนาสหธรรมจาอัจจุตาจาอนิจจกาสุไลญานุทิลาอาภูวาสวันเนสิโนทัสเสเตทัสสันทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสัสสิโนโมทัมมันนาอภิกามุภิกขุนังสัพมิติวันนังสัมมามหาสัมมา
นามานุสามานุสุตตามาคิตาปัตโทสิกาอาโภอาโภปะโนปัตโทสิกาอัฏฐาโภหะลายโยเทวายะโยหิตาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาโภเทวายะสัสสิโนทัสเสเตทัสสัทธากายะสัพเพนานัตตวันนิโนหิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสิโนโมทะมันนาอภิกาโมภิโกนังสัมมิติวันนังสุกากะลุมหาอาลุนาอาโอเวคะนัสสะสะอาโอตะไคหาปาโมกะอาโอเทวาวิจักขณาสัตตามัตตาหาลักกัจจามิสกาจยัสสัตติโนภะนัยยังอาคาปัตตุโนโยติสาอภิวัสสติทัสเสเตทัสสัทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทะมันนาอภิกามงภิกขุนังสัมมิติวันนังเขมิญาตุสิตายามากัตถกาจยัสสสิโนลัมพิกากาลามาเสธาโสตินามัจจาสวานิมานะลติโนอาภูอาคาภูปัลลนิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนโมทะมันนาอภิกามงภิกขุนังสัมมิติวะนังสัพเพเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเกอาคันจุนเยจันเยสติสาสหะภาวุสัจจันติมังคีลังโอคตินามันนาสาวังตะเกโมคตานังนาคังจันตังวาอาสิตาสิตังสุภัมมาปารามัตโตจะพุทธาอิติมัตโตสหสันนังภูมาโลทิโสจะโสภาคาสามิติวันนังสหัสสะพัมมาโลกานังมหาพัมมาทิติตาติอุปปันโนจุติมันโตภิสัมมากัญโยสิโสตาเสตาอิสลาอาภูปัจจิกาวัสสวันติโนเตสัญจามัสสะโตอาคาลิโตภาลิวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเตเทเวภัมมาเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอทะคันหาทะพันตตาเกนาพันตมันตุโอสัพมันตาปลิวาเลตามะโหมนจิตาโกจินังเตตัทธมหาเสโนกันหาเสนังอเพสัญญิปานินาลัมมหันจะสัลลังกัตถานะเพวังวังยัตถาปาวุสสะโกภิโกทานายันโตสวิจโจโกตัตตะโสปัจจุทาวัตติสัมพุทโธอัสสยังวัสสิตัญจะสัพพังอภิญญาญาววะเกตวานาจักขุมมาตโตอามันตญิสัทธาสาวกเกสาสเนมานาเสนาอภิกันตาเตวิจานาทาภิกขโวเทจาอัตตปะมะกัลลุงสุตวาพุทธัสสะสะสนังปิตาลาเกหิปัตตามงนิสังโลมัมปิอินจายงสัพเพวิจิตาสังฆามาพยติตาสิโนโมทันติสหโพเทหิสาวกาเทจันเนสุตตติมหาสัมมัญญาสุตตังมหาสัมมัญญาสุตเตจะอาโทมังคัลลสุตตะเกสมัจจิเตละหุโลวัฏเทธัมมัจจเกมาลาภเวติวันตาสามิติตัทธาภะมัญญาอนัปปกาธัมมาภิสัมมโยเจทาคันนะโตอัสสังไขโยติวัมเมสุตังเอกังสัมมัญญังภควาภาลนัสสิยังวิหารติอิสิปัตตเนมิขะตาเยตันละโภภควาปัญจวัคคีเย
โหอามันเตสิเทเวมิภิกขเวอันตาปัปปะจิตเตนะนะเสตาพาโยจายังกามิสุกามาสุขันลิขานุโยโคหินโนคัมโมโพธุจานิโคอานาลิโยอนัตตาสันหิโตโยจายังอัตตะกิลลมัฏฐานุโยโคตุโคอานาลิโยอนัตตาสันหิโตอิเตเตปิกเวอุโพอันเตอนุภาคัมมามัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกัลลนิญาณกัลลนิอุปสัมมายะอภิญญายะสัมพุทธายานิพพานายะสังวัตติกัตถามาจัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกัลลนิญาณกัลลนิอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายนิพพานายะสังวัตติอายัเมวะอาริโยอัตถังคิโกมักไสยะทิตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอัญญังโทสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกัลลนิญาณกัลลนิอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายานิพพานายะสังวัตติอิตังโพปานาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังจัตติเปทุกขาจลาภิทุกขามะลันนัมภิทุกขังสุกาปาริเตวะทุกขันโทมันนันสุปยาสาภิทุกขาอภิญิหิสัมภโยโคทุกโขภิเยหิวิปะโยโคทุกโขยัมปิสังนัลภาติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานะขันธาอิตังโขปันนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังญายังตัณหาโพโนภาวิกานันทิลาคัสสหตัตตะตัตละตัตลาภินันทินิสัยยะทีทางกามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหาอิตังโขปันนาภิกขเวทุกขนิโรธโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายาอาเสสาวิลาภนิโรธโธจาโคปตินิสัพโพมุติอนาลายโยอิตังโขปันนาภิกขเวทุกขานิโรธคามิติปฏิปัฏฐาอริยสัจจังอัยยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคไสยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิตังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิจาอุตตปาทิอโลกโกอุตตปาทิตังโภปานิตังทุกขังอริยสัจจังปาริยันติเมภิกขเวปุเพอนันโตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิจาอุตตปาทิอโลกโกอุตตปาทิตังโภปานิตังทุกขังอริยสัจจังปาริญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาปาทิวิจาอุตตปาทิอโลกโกอุตตปาทิอิตังทุกขังสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิจาอุตตปาทิอโลกโกอุตตปาทิตังโภปานิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง
งปะหาตพันติเมพิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจาปาติอาโลโกอุตตปาติตังโคปานิตังทุกขสมุทัยโยอาทิญาสัจจังปะหินันติเมพิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติอิตังทุกขานิโรโธอาริยสัจจันติเมพิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโคปานิตังทุกขานิโรโธอาริยสัจจังสัจฉิกาตพันติเมพิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโคปานิตังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมพิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติอิตังทุกขานิโรธคาปฏิปัตตาอริยสัจจันติเมพิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโภปานิตังทุกขานิโรธคามินิปฏิปัตตาอริยสัจจังภาเวตาปันติเมพิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจจาปาติอาโลโกอุตตปาติตังโคปานิตังทุกขานิโรธคามินิปฏิปัตถาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังปาติปัญญาอุตตปาติวิจจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติยาวัคคีวันจัมเมพิกขเวจัตุสุอาริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาตัสสะกาลัมยะถาพุทธังญาณตัสสนังนาสุวิตังอาโหสิอัตตาวะหังพิกขเวสัทเทวะเกโลเกสัมมานะเกสัพพมะเกสัสสะมานะพมะนิยาปัจจายะสัทเทวะมนุสสัญญาอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิงาภิสัมพุทโตปัญจัญญาสิญญาโตจักโอเมพิกขเวอิเมสุจันโตสุอานิยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสะกาลัมยะถาพุทธังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัตถาหังพิกขเวสัทเทวะกิโลกิสัมมานะสัพพมะเกสัสสะมนะพมะนิยาปัจจายะสัทเทวมนุสสัญญาอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิงาภิสัมพุทโตปัญจัญญาสิญญานัญจปัตตะเมตัสสะนังอุตตปาติอาคุปะเมวิมุตติอายามันติมาสัตินาทิตานิพุนนะภาวติอิทัมมาโวจะภะคะวะอัตตมนาปัญจวัคคีเยภิภูภะคะวะโตภาสิตังอาภินันทุอิมัสสมินจะปนาวายากาลนัสสมิงปัญญาอายะสมะโตอุตัญญาสาวิลาจังวิตัมมะลังธรรมจักขุงอุทธปาติยังกินจิสมุทัยยังธรรมังสัพพะตังวิโลทะกัมมันติปวันติเตจะภะคะวะตาธรรมจักเขภูมาเทวาสัตตมนุสาวิสุขิตัมภะคะวะตาลานาสิยังอิสิปัตตเนมิขัตตัญเยอนุตตรังธรรมจักขังภวันติตังอปฏิวัติยัสสะมะเนนวะปัมมะเนนวะเทเวนวะมะเลนวะพัมมุนาวะเกนะจิวะโลกัสสมินเทภุมาล
นังเทวานังสัตตังสุตวาจตุมมหาลาจิกาเทวาสัตตามนุษย์สาสงจตุมมหาลาจิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวาเทวาสันตามานุสาเวสุตาวาติสานังเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสันตามานุสาเวสุยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตตามานุสาเวสุตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมมานันละเทวาสัตตามานุสานิมมานันละเทนังเทวานังสัตตังสุตวาปัลลังนิมิตวาสวัตถิเทวาสัตตามานุสาเวสุปัลลังนิมิตวาสวัตถินังเทวานังสัตตังสุตวาปัมมาปาริสัจจเทวาสัตตามานุสาเวสุปัมมาปาริสัจจานังเทวานังสัตตังสุตวาปัมมาปะโลหิตาเทวาสัตตามนุสาเวสุปัมมาปะโลหิตานังเทวานังสัตตังสุตวามหาปัมมาเทวาสัตตามนุสาเวสุมหาปัมมานังเทวานังสัตตังสุตวาปาริตาภาเดมสัตตามานุสาเวสุปาริตาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปปมานาภาเทวาสัตตามานุสาเวสุอัปปมานาภานังเทวาสัตตังสุตวาอาภัสสลาเทวาสัตตมานุสาเวสุอาภัสสลานังเทวานังสัตตังสุตวาปาริตาสุภาเทวาสัตตมานุสาเวสุปาริตาสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปปมานาสุภาเทวาสัตตมานุสาเวสุอัปปมานาสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาสุภาคิหากาเทวาสัตตมนุสาเวสุสุภาคิหากานังเทวานังสัตตังสุตวาอาสัญญีสัตตาเทวาสัตตมนุสาเวสุอาสัญญีสัตตานังเทวานังสัตตังสุตวาเวหัปปะลาเทวาสัตตมนุสาเวสุเวหัปปะลานังเทวานังสัตตังสุตวาอวิหาเทวาสัตตมนุสาเวสุอวิหานังเทวานังสัตตังสุตวาอัตตปาเทวาสัตตมนุสาเวสุอัตตปานังเทวานังสัตตังสุตวาสุตัสสะเทวาสัตตมนุสาเวสุสุทัสสะนังเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสิเทวาสัตตมนุสาเวสุสุทัสสินังเทวานังสัตตังสุตวาอากานิตักขะเทวาสัตตมนุสาเวสุเอตัมภะคะวะตาปะรานาสิยังอิสิปะตะเนมิฆะตังเยอนุตตรังธัมมจักขังภวัตติตังอปฏิวัตติยังสัมมเนนะวะภามเนนะวะเตเวนะวะมาเลนะวะภัมมุนะวะเกนะจิวะโลกัสสมินติหะเตนะขันเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะภัมมาโลกัสสัตโตอาภูคันสีอายัญจตัสสะอาสีโลกัสธาตุสังกัมปิสัมภกัมปิสัมภเวทิอัปปมาโนจะโอละโลโอภาโสโลเกปาตุละโหสีอาติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตถะโภภะกวาอุทธานังอุทธาเนสิอัญญาสิวัตตาโภโกนทัญโยอัญญาสิวันตาโภโกนทัญโยทิอิติหิตังอัญญสัมมโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโย
จเวมังอาโหสิติตัญโยวัตโพพัตติโยมหานามุจาอัสสสิเอเทปัญจมหาเทนาปัญจวัคคีติพุทธเลติมาจักกะปวัตตนะสุตตังนิธิตังนิโยนามาภะคะวะเสถังวัตตะขังอาลัมมันทังตุวังโสหังพุทโธภวิสติกุสลาตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะมหาจันนะโกนามาภะคะวะเสถังวัตตะขังอาลัมมันทังตุวังโสหังพุทโธภวิสติกุสลาตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะสุวรรณสามโมนะมะภะคะวะสิตังวัตตะขังอาลัมมันนังตุวังโสหังพุทโธภวิสติกุสลาตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะเตวิโลนามะภะคะวะสิตังวัตตะขังอาลัมมันนังตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสลาตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะมโหสถโธนัมมะภะคะวะเสถังวัตตะขังอาลัมมันนังตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสลาตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะภูริทัตโตนัมมะภะคะวะเสถังวัตตะขังอาลัมมันนังตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสลาตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะจันตะกุมมาโลนามาภะคะวะเสถังวัตตะขังอาลัมมันนังตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสลาตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะนารัตโธนามาภะคะวะเสถังวัตตะขังอาลัมมันนังตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสลาตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะอิโทโลนามาภะคะวะเสถังวัตตะขังอาลัมมันนังตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสลาตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะเวสันตโลนามาภะคะวะเสถังวัตตะขังอาลัมมันนังตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสลาตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะสิทธัตโธนามาภะคะวะเสถังวัตตะขังอาลัมมันนังตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสลาตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะตานะปัลละมีสัมปันโนตานะอุปัฏฐาลังมีสัมปันโนตานะปัลละมัตถะปาลังมีสัมปันโนเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลังมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสีลาปาลังมีสัมปันโนศีลาอุปปาลังมีสัมปันโนศีลาปัลละมัตถะปาลังมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลังมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะนิคัมมะปาลังมีสัมปันโนนิคัมมะอุปปาลังมีสัมปันโนเนกขัมมาปารามัทธะปาลังมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลังมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปัญญาปาลังมีสัมปันโนปัญญาอุปปาลังมีสัมปันโนปัญญาปารามัทธะปาลังมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลังมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิริยะปาลังมีสัมปันโนวิริยะอุปปาลังมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถะปาลังมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลังมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะขันติปาลังมีสัมปันโนขันติปาลังมีสัมปันโนขันติปรมัตถะปาลังมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตา
ฆาปาระสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัจจะปาระมีสัมปันโนสัจจะอุปปาระมีสัมปันโนสัจจะปาระมัทธปาระมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาระมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอธิฐานะปาระมีสัมปันโนอธิฐานะอุปปาระมีสัมปันโนอธิฐานะปาระมัทธปาระมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาระมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเมตตาปาระมีสัมปันโนเมตตาอุปปาระมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปาระมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาระมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุเบกขาปาระมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปาระมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปาระมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาระมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทัสสะปาระมีสัมปันโนทัสสะอุปปาระมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปาระมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาระมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสมาธิสัพพะละมีสัมปันโนสมาธิสาอุปปาละมีสัมปันโนสมาธิสัพพะละมัทธปาละมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิอุเบกขาปาระมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพุทโธอนันตาติคุณโนวัตตะโสภะคะวะธัมโมอนันตาติคุณโนวัตตะโสภะคะวะสังโฆอนันตาติคุณโนวัตตะโสภะคะวะอิติปิพระละหังสัมพุทเทอัตตาวิสัญจทวาตสัญจสหัสสะเกปัญจสัตตสหัสสนินามามิสิลาสะอาหังเทสังธัมมัญจะสังฆัญจาทะเดนะนามามิหังนามาคาลาขันตัวสัพเพอุปัตตเวอนิกาอันตรายาภิวินาสัตโตอาเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัจจะจตุวิสัตติสาสะเกตัสสะสัตตสะหัสสนินามามิสิลาสะอาหังธัมมัญจะสังฆัญจาตังเลนะนามามิหังนามาคาลานุภาเวนะอันตัวสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาภิวินาสันตุอาเสสะโตสัมพุทเทนะอุตตราสัตเถอัฏฐจัตตาลิสัสสะอาสังวิสัตติสัตตะสหัสสนินามามิสิลาสะอาหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจาทะเนนะนามามิหังนามาคาลานุภาเวนะอันตัวสัพเพอุปัตถเวอเนกาตัลยาภิวินาสันตุอาเสสัตโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวะคาตัสวัตติทานะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธาศีลาอิทิโนนะโมมัตตยารัตถสารัตนะกายสัสสะทุกังนะโมมัคคะติตัสสะตัสสะวัตุตยะสปินะโมกาลปะภาวิกัจจันโตปัตถวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพตานะโมกาลัสสะนาวิติเมโหมิเตเจวาสันตติตาติสัลนะสัลนะเอทัโลกันตะเลวะภุมมาจะเทวะปุณณะขันนะคหาพยาวัตตาสัพพะกาลังอิเทอายันตุเทวะวัลคะนะกัมมญิเมลุราเจวะสันโตสาเหตุมุนิวาลาวัจจนะโสตุมะคะสัมมาคังสัพเพสุจักขวาเนสุจักขะเทวะจัพพมุตโตยังอเมหิกะตังปุญญังสัพพะสัมปติสัตตังสัพเพตังอนุโมทิตวะสัมมาคาสะสะเนรัตตะปะปะตะลายิตาหุตุอะลักขสุวิเศษโตสาสนัสสะโลกัสสะวุติภวันตุสัพพะตาสะสะนัมปิจันโลกันจะเทวะลักขันตุสัพพะตาสติโหตุสุขีสัพเพปะ
วาเลหิอัตตโนนิคาสุมานาโหตุสาสัพเพหิยติปิวาจะโตวาโจระโตวามนุสสะโตวาอมนุสสะโตวาอาคิโตวาอุตตกะโตวาทิสาจะโตวาคานุกะโตวากันดกะโตวานาคตะโตวาชนะปัตตะโลกะโตวาอสันดัมมะโตวาสันติเตโตวาอสัพปุริสะโตวาจันทะอติอสัมมิคาโคนะปุปุละอาหิวิจิกามานิสัพพติปิอาจตาราชสุกัลลามาหิสยาคัลลกะสติหินานาพยะโตวานานาโลกะโตวานานาอุปัฏฐวัตตาลาภังคันหันตุปนิทานาโตปัฏฐายะตถาคตัสสะตัสสะปะลมิโยทัสสะอุปปารามิโยทัสสะปะละมัตตะปะละมิโยปัญจมหาปาริจเกตัสโสจติญาปัจฉิมะคะเวนะภาวะคันธิสติงอภินิฆะมันังปัฏฐานาจาริยังโพธิมาลังเขมาลาวิจยังสัพพัญญูตยานัมปฏิเวทังนวะโลกุตระธรรมเมติสพเพปิเนพุทธกุเนปิสาลีอาติสุปการันตะเลสุติยามารติปานิตังกาโรโทวายสมานันทเตโลวิยากาลญาจิตตังอุปันกเปตวะโกติสัตตสามัสสิสุจักขวาเลสุเทวัตถายสานัมปฏิคันหันติยัญจเวสาลิยัมปุเลโลกามนุสาทุภิกขาสัพพุตันติธรรมปยังกิปปมันพลาสิปาริตันตัมปนามะเอวัมเมสุตังเนกังสัมมายังภะคะวะสาวัตถิยังวิหารติเจตังวันเนอนาตปินติกัสสะอะระเมอัตถะโกวัญญาตันนาเทวัตตาอาภิคันตายารัตถิยาอาภิคันตาวันนาเกวาลกัปปังจิตาวันนังโอภาสิตวายนาภะคะวะเทอุปสังฆามิอุปสังฆามิตวาภะคะวันตังอภิวาติตวาเอกามันตังอัตถาสิเอกามันตังทิตาโกสาภิวัตตาภะคะวันตังคัตถายาอาจาวาสิปาหุเทวามาตุสาจามังกาลาติอาจินตายุงอาคังคามานาสุทานังปุหิมังกาลาพุทธัมมังอาเสวนาภาลันนังปัตติตานันจะเสวนาปุจจาจะปุจจานิยานังเอตัมมังกาลาพุทธัมมังปัตติโลปัตติสวาสุจะอุเพจักกัตตาปุญญาตาอัตตาสัมมาปานิทิจะเอตัมมังกาลาพุทธัมมังพาหุสัจจัญจะสิมปันวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาอิธัมมังกาลาพุทธัมมังมัตถาปิตุอุปัฏฐานังพุทธกาลาสสังฆโหอันนาปุราจักกัมมันตาอิธัมมังกาลาพุทธัมมังทานันจะธรรมจาริยาจยาตถานันจะสังฆโหอันนาวัจานิกัมมานิเอธัมมังกาลาพุทธัมมังอาลาติวิลาติปาปามาจะปันจะสัญญาโมอัปปะมาโตจะธรรมเมสุเอธัมมังกาลาพุทธัมมังคาลาโวจะนิวัตโตจะสันตติจะกตัญญูตาขาเลนะธรรมสัวนังเอธัมมังกาลาพุทธัมมังขันติจะสุวัจจัสสะตาสัมมานานันจะทัสสะนังกาเลนะธรรมสักขัจจะเอธัมมังกาลาพุทธัมมังตะโพจะพัมมาจะอิยัญจะอาเนยสัจจะทัสสะนังนิพพานาสัจจิกิเลญาจะเอธัมมังกาลาพุทธัมมังพุทธัสสะโลกาธัมเมหิจิตตังยัสสะนาคัมปติอโศกังวิลาจังเขมังเอธัมมังกาลาพุทธัมมังเอตติสานิกัตวานาสัพพัทธมังปะละจิตตาสัพพัทธโสติกัญฉันติตันเตสังมังกาลาพุทธมันติมหามังกาลาสุทธายานิทัพพุทธานิสัมมากัตตานิภูมานิวายานิวะอันตานิเขสัพเพวะพุทธาสุมาณาภาวันตุอาทุพิสังกัจจสุนันทุภาสิตังตัสสมาหิพุทธานิสามิทาสัพเพเมตตังกโรธรรมานุสิยาปัจจายาทิวาจารันโตจาหารันติ
พาลิงตัสสะมาหิเนรักขันธาอัปปะมันทายังกินชีวิตทางอิทาวาภูลังวาสักเกสุวายังรัตตันนังปานิตังนาโนสัมนาติตัสสะคตินาอินกัมปิพุทเทรัตตันนังปานิทังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนทุกขยังวิลังกังอัมมาตังปานิทังยะทาสะกาสักยะมุนีสัมมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิตัมปิธัมเมรัตตันนังปานิทังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุยัมพุทธเสตุปาริวันนายิสุติสัมมาทิมานาตันปัญญามาหุสัมมาทินาเตนะสัพโพนาวิสัตติอิตัมปิธัมเมรัตตันนังปานิทังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุยิบุคคลาอัตถสัตตังปัสสัทธจัตตาลิธานิยุคาเนโหติเตตัพพินัยญาสุขตัสสะสาวกเตเหสุตินานิมหัปปาราเอตัมปิสังเกรัตตันนังปานิทังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุยิสุปายโยธามานาสัตตาเอนิกามิโนโคตามาสาสังหิปิปัตติปิปัตตาอมัตตังวิไกหันลัตตาพุทธานิพุทธิวุชามานาอิทัมปิสังเกรัตตันนังปานิทังเอเตนะเจนะสุวัตติโหนตุยัตติตาขีโลปัตตาวิสิโตสิญาจัตุปิวังเอปิอาสัมภะกัมปิโยตะอุปามังสัพปุริสังวัฏฐามิโยอาริยสัจจานิอเวจะปัสสติธัมปิสังเกรัตตันนังปานิทังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุเยอาริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภิลปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจาปิเทโหติผู้สัพพะมัตตานาเทภวังอัตตมะมาทิยันติอิทัมปิสังเกรัตตันนังปานิทังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุสหวัสสะทัสสนะสัมปัฏญากายสุธรรมาจาหิตาภาวันติสักกายติติวิจิกิจสิตัญจศีลปะตังมาปิยคันติกิจจิจตุหะปะเยหิจาเวปะพุทโธสัจจาพิตานานิอัปปะโภกาตุอิทัมปิสังเกรัตตันนังปานิทังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุกิจจาภิโสกัมมังกะโลติปะปะปังกายินวาจายุทธเจตัสสาวะอัปปะโพโสตัสสะปฏิสักายะอัปปะปะตาติตาปัสสะมุตตาอิตัมปิสังเกรัตตันนังปานิทังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุวันนะปะกุเพยัตถาปุสิตังกิกิมหานามาเสปะตามาสัมมิคิมเหตะโภปะมังธัมมะวะลังอัตเทสยินิพพานากามิปารามังหิตายาอิตัมปิพุทเทระตันนังปานิทังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุวะโนวะลัญญูวะละโนวะละหะโนอนุตตโลธัมมะวะลังอัตเทสยิตัมปิพุทเทระตันนังปานิทังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุขีนังพุรานังนาวังนันทิสัมภวังวิลันตาจิตายาติภาวะสัมมิเตกินาพิจาอาวิลุลลหิสันธานิปันติทิลายะถาปฏิโปอิตัมปิสังเกตัตานังปานิทังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุญาณิทัพพุทธานิสัมมาคัตถานิภูมานิวายานิวะอันตานิเขตตาคตังเทวมนุสสะปุจิตังพุทธังนามัสสะมาสุวันติโหนตุญาณิทัพพุทธานิสัมมาคัตถานิภูมานิวายานิวะอันตานิเขตตาคตังเทวมนุสสะปุจิตังธัมมังนามัสสะมาสุวันติโหนตุญาณิทัพพุทธานิสัมมาคัตถานิภูมานิวายานิวะอันตานิเขตตาคตังเทวมนุสสะปุจิตังสังฆังนามัสสะมาสุวันติโหนตุรัตนาสุตตานิติตังรัสส
านุภาวัตโตยัตถาเนวัตสิทธิพิสันนังยัมหิเจวานุโยสันโตรันติทิวามัตตันติโตสุขังสุปาติสุตโตจะปะปังกินตินาปัสสติเอวะมาติปุโนเพตังปาริตตันตัมปนามะเฮตันนิยักมัตถะปุสเลนะยันตังสันตังปัตตังอาภิสัพเมจะสัพโอสุจะสุโหสุจะสุวัตโยจะสัพโมทุอันนัตติมานิสัตตุสัพโอจะสุปาโลจะอาภกิโตจะสันลาโอกาบุญทิสันติตามิโยจะนิปะโพจะอาภกะโพกุลิสุอัตตานุกินโทนะจะพุทธังสัมมาจาริกิจจิเยนะวิญโยปัลเลอุปวะไทยุสุขิโนวะเขมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตันตาเยกิจิปานาภูตัตติตัสสาวะขาวะละวะอันนวะเสสาธิขาวะเยมหัตตวะมัชชิมาตัสสะกานุกตุลาเตขาวะจิจะอัตถิธาจิจะตุเลวะสันติอาวิภูเลอุตตวะสัมภเวสีวะสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตถานาปัลโลปัลลังนิคุเพทานาติมันเยนะปัตถะจินังกิจเจพยาโลสนาปฏิฆะสัญญายานะมัญญาสะทุกขมินจยะมาตายาฐานิยังพุทธังอายุสาเอกาพุทธมาโนลังเอวัมปิสัพพะพุทธสุมานะสัพพะวัจจิอัปปาริมานังเวตัญจะสัพพะโลกัสสะมิมานะสัพพะวัจจิอัปปาริมานังอุทธังอาโทจติลิยัญจะอาสัมปันเอาเวลาอาสัพพะตันติตัญจะลังนิสิโนสยานุวายาวะสวิทัมิเอตังสติงอธิทยาคัมมามิปิหาราอิทะบาหุทิปิจานุปากัปศีลาวาทัสสะเนนะสัมปันโนกามิสุภิเนเจตังนาหิจัตุสยังปุณะเนติติกาลนิยะเวทะสุตังสัพพาสีวิสัจจตินังทิปมัตตาคัตตังวิญญาณนาเสติพิสังโฆลังเสสัญจาภิปาริสยังอนาเขตัมพิสัพพะตะสัพพะตะสัพพะปานินังสัพพะโสภิวาเลติปาริตันตามะนามะเอวิรูปักหิเมเมตังเวตังเอลาปัเหิเมสัพพยาพุทธหิเมเมตังกันหาโพธามะเหิจะอาปาตะเหิเมเมตังทิปาตะเหิเมจตุปาเตหิเมมาปังเมตังปะหุปาเตหิเมมาปังอาปาตะโกหิสิมาปังหิสิทิปาตะโกมาปังจตุปาโตหิสิมาปังหิสิปะหุปาโตสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพปุตตาจักเกวัลลาสัพเพพัตตาลาปะกินจิปะปะมาคัมมาอัปปะมาโนปุณโธอัปปะมาโนธัมโมอัปปะมาโนสังโฆปะมันนะวัฏฐานิสิลิสัพพานิอาหิวิจิกาสัตตะพัทธิอุณตนาภิสลาโปโมสิกาคัตตาเมลักขาปาลิตาปฏิกามันตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธะนันติขันธ์ปาลิตาผู้เวนธรรมโพธิสัมภะเลพัตตังโมลโยนิยังยินาสังวิหิตาลักขังมหาสัตตังวะเนจลาธิลาสังวายามันตาปิเนวาสังคีสุขันหิตุพัมมามาตันติอาคัตตังปาลิตันตัมปัตนามะเอเป็นตายัญจักขุมาเอกลัจจาลิสวันโนปัตตวิปปะโสตังตังนัมมัสสามิอาลิสวันนังปัตตวิปปะสังตยัสสะอุทาวิหาเนโมติวะสังอิภามานาเวตากุสัพพะตัมเมเมนะโมเตจัมมังปาลายันตุนัมมัตุพุทธานังนัมมัตุโพธิญาณโมวิมุตตานังวิมุตติยาอิมังโสปานิตังกัตวะโพโลจัลลันติอิสนาอเพตยัญจักขุมาคราจาหาลิสวันโนปัตตวิปปะโสตังตังนัมมัสสามิหาลิสวันนังปัตตวิปปะสันตยัญจักขุตาวิหะเตปุรันติเยภามานาเวทาภูสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจัมมังปาลายันตุนัมมันตุพุทธานังนัมมันตุโพธิญาณโมวิมุตตานัง
โมวิมุตติญาอิมังโสปาริตังอัตวะโมโลวาสาวะกัมปะอิติโมนะปาริตังตัสสานุสะอันเนนะภิอันตันลิเขภิปานิโนปฏิตามาติขันสันติภูมิยังวิญญาสัพพตาสัพโพปัตตวัจจานุหาจุลาทิสัมภวะคตานาจักอุทานังปาริตันตัมปะนามะเอวัมเมสุตตังเอกังสมัยยังภะคะวะสวัสดิยังวิหารติเจตาวันเตอันนาถปินติกัสสะอารามิตัตตะโภภะคะวะภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัตตันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัญจโสสุงเกกะภะโมจาภะคะวะพุทธบุพังภิกขเวเตวะสุลสังฆโมสามุปาปายุลาโหอาโหสิอัตถะโคภิกขเวสัพโพเทวานามินโพเทเวตาวะติเสอามันเตสิสัตเทมานิสาเทวานังสังฆมาคตานังอุปัจจัยยะพยังวาสัมพิตัตตังวาโลมาหังโสวามะเนวตัสสะหิสัมมัญเยทัจจักขังโอโลกายันมะมังหิโตทัจจักขังโอโลกายันยัมภาวิสัตติพยังวาจัมพิตัตตังวาโลมาหังโสวาโสปาหิอิสัตติโนเจเมทัจจักขังโอโลกายันทะอัฏฐปัจจาปฏิสัตเทวาราชสัตตจักขังโอโลกายันทะปัจจาปฏิสัตถิโวเทวาราชสัตตจักขังโอโลกายันทังยัมภาวิสัตติพยังมาสัมพิตัตตังวาโลมาหังโสวาโสปาหิยิสัตติโตเจปัจจาปฏิสัตเทวาราชสัตตจักขังโอโลกายันทะอัฏฐวาโลนาสะเทวาราชสัตตจักขังโอโลกายันทะวาโลนาสะอิโวเทวาราชสัตตจักขังโอโลกายันทังยัมภาวิสัตติพยังวาจัมพิตัตตังวาโลมาหังโสวาโสปาหิยิสัตติโนเทวะโลนัสสะเทวาราชสัตตจักขังโอโลกายันทะอัฏฐอิสานัสสะเทวาราชสัตตจักขังโอโลกายันทะอิสานัสสะหิโวเทวาราชสัตตจักขังโอโลกายันทังยัมภาวิสัตพยังวาจัมพิตัตตังวาโลมาหังโสวาโสปาหิอิสัตติปิตังโขปันนาภิกขเวสักขัสสวะเทวานามินทัสสะตัจจักขังอุนโลกัยตังปัจจาปฏิสวะเทวาราชสัตตจักขังโอโลกายันตังวะลุนัสสวะเทวาราชสัตตจักขังโอโลกายันตังอิสานัสสวะเทวาราชสัตตจักขังโอโลกายันตังยัมภาวิสัตติพยังวาจัมพิตัตตังวาโลมาหังโสวาโสปาหิอิทาภิโนภิปาหิอิทะตังกิสัตตุสัพโพหิภิกขเวเทวานามินโภอาวิตัลาโภอาวิตัโตโสอาวิตาโมโหภิโลจัมพีอุตตาลาสีปะลายินติอะหันจะโภภิกขเวเอวังวัฏฐามิสัจจิตุมภกังภิกขเวอารัญญาคตานังวาลุกะมูลคตานังวาสุญญาคาลคตานังวาอุปัจจยะพยังวาจัพพิตัตตังวาโลมาหังโสวามะเมวะตัสสะบิสัมปัญเยอนุสาลายะทาอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโนปุริสธรรมสารติสัทธาเทวะ
มนุสสานังพุทโธภควาติมัมมังหิโวภิกขเวอนุสารัตังยัมปาวิสัตติวายังวาจัมปิทัตตังวาโนมหังโสวาโสปาหิอิสัตติโนเทมังอนุสาลายะทะอัตถะธรรมังอนุสาลายะทะสวาคาโตภควตาธัมโมสันติติโกอัคคาริโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจตังเวทิตัพพวินโยหิติธัมมังหิโวภิกขเวอนุสาลตังติสัตติพยังวาจัมปิตัตตังวาโลมหังโสวาโสปาหิสัตติโนเทธัมมังอนุสาลายะทะอัตถะสังฆังอนุสาลายะทะสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติทังจัตตาลิปุริสาโยกานิอัตถะปุริสาอุคาลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยนายโยทักขินายโยอัญชลิกาลนิโยอนุตตรังอุญญาเขตังโลกัสสาติสังฆังหิโวภิกขเวอนุสาลตังยัมปาวิสติพยังวาจัมปิตัตตังวาโลมหังโสวาโสปาหิยิสัตติตังคิสะเหตุตัทธาคาโตหิภิกขเวอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิตาลาโภวิตาโตโสวิตาโมโหอะพิโลอะสัมปิอนุตตลสีอปาลายิติอิตัมมะโมจะภควะอิทังวัตวานะสุขโตปัลลันติตะทโวจะสัทธาอัลลันยิโลกะมุลเลวะสุญญากะเลวะภิกขโวอนุสาเลทะสัมพุทธังพยังตุหากะโนสิญญาโนเจพุทธังสลายะทะโลกาสิทังนัลลาสัพพังอัตตะธัมมังสลายะทะนิยานิกาสุเตสิตังโนเจธัมมังสลายะทะยานิกังสุเทสิตังอัตถะสังฆังสลายะทะปุญญาเขตังอนุตตังเอวังพุทธังสละตานังธัมมังสังฆังจะภิกขโวพยังวาจะพิตัตตังวาโลมหังโสนิสาติติตัจจักกะปริตตังอัปปะสันเนหินาทัสสะสะสันเนสาตุสัมมัตเถอามานุเสหิจันเตหิสัตตะกิภิสักกาลิปิปานิสานัจจตัสสะนัมมหิงสยาจะพุทธิยายันเทเสสิมหาวิโรปลิตันตัมปนามะเฮปิปัสสิสะนามัทุจักขุมัตตัสสะสิลิมัตโตสิกิสัพพินามันทุสัพพะพุทธากัมปิโนเปสาปุสะนามารุณาหัตตกัสสะตัปปสิโนนามาทุกะกุสัตตะสมาลาสินัมปะมันติโดโกนาคามานัสสะนามาทุพัมมานัสสะอุสิปัตโตกัสสะปัสสะนามาทุวิปามุตัสสะสัพพติอังคีลัสสะสะนามาทุสักกายะพุทธัสสะสิริมัตโตโยอิมังธัมมะเทสิสิสัพพะทุกขาปนุตันนังยิจพินิพุทธาโลเกยัตถาพุทธังวิปัสสิสุเตชนาปิสุนามหันตาวิตาสารทายิตังเทวมนุสันยังนามาสันติโคตมังวิจาจารณะสัมปันนังมหันตังวิตาสารตังวิชาจารณะสัมปันนังพุทธังวันธรรมาโคตมันติเตจันเยจะสัมพุทธาเนกสัตตะโอตโยสัพเพพุทธาสัมมาสัมมาสัพเพพุทธามหิติกาสัพเพตัสสะปะโลเปตาเวสานัจเจอุปาคัตตาสัพเพเตปฏิจานันติอาสาปะตานามุตตังมังสีหานาทังนาทันเตเตปริสาสุวิสานาตาพัมมัจจักขังภวันติติโลเกอปฏิวัตยังอุเปตาพุทธธรรมเมหิอัตตาลสหิจายากาทวัติสารักขานุเปตาสีตายาอุปจยนากาลาพยามปะพยสัพพะสัพเพเตมุนิกุจจลาพุทธาสัพพัญจุโนเอเตสัพเพขินาสวัจินามหาปภามหาเตจามหาปัญญามหาพลามหาการุณิกาทิลาสัพเพสานาสุขามหาติปานาถาปฏิตาจตนาลินาจปานินา
นังคติปันตุมหัสสะสะสลนาจะเสชิโนสัตเทวกัสสะโลกัสสะสัพเพเตปลายานาเตสาหังศิลาชาปเทวันตามิวาริสุตตเมวัจจะสามานาสาจิวาวันตามิเตตัถาคติสยานเนอาสันเนธานิขามันเนจัปปิสัพพตาสัตตาสุขีนานักขันตุสานิกัลลาตัววังเตหิตวังลกิโตสันโตมุตโตสัพพะพายินันจะสัพพะโลกาอินิมุตโตสัพพะสันตาภวาจิตโตสัพพะเวรมณิกันโตนิพุตโตจัตุวังภวาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโตวินาศตุมาเถภวันตนกาลาโยสุขีทีคายตัวภวะอภิวาทานาสีลิสานิจังอุทาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุสุขังภาคังปาริตังยัมพานันตัสสานิสินาฐานะโภวันนังอุทากัมปิวินาเสติสัพพะเมวะปะเลสยังโสตินาคภาวุฒานังยัญจสาธิติตังคเนเถระสาภูริมาลาสาโลกานาเถนะภาสิตังกัปปะถายิมหาเถจังปลิตันตัมปนามะเฮยะโตหังภาคีนิอเลญาญาจาติญาจโตนาพิจานามิสัจจิจาปนังชีวิตตาโวโลเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตหนตุโสทิคัพพัสสาพุทธังโคสัตติสังกาโตธรรมานังพิจัยโนตถาวิริยังพิติปัสสติพุทธังคาจัตถาภัลเลสัมมาทุเพคาพุทธังคาสัตติติสัพพะทัสสินามุนีนาสัมมาตคาตาภวิตาภโหลิกัตถาสังวัตันติอภิญญาญานิพพานายาติยาเอเตนะสัจจวัตถินาโสติเตวตุสัพพะกาเอกสัพพิสัพพะเยนะโถมุขลานาจักสัพพะคิลาเนทุกิเตทิสวาปุจังคีสัตตติสายิเตจัตตังอภินันทิตวาโลกาโมจิสุตังคันเนเตนะสัจจวัตถินาโสติเตหนตุสัพพะตาเอกตาธรรมราชาภิคิรัญเยนาภิปิลิตุจุลันเถเลนะตัญเยวาภานาเปตวาสาตัลลังสมโมทิตวาจะอาปาทาตัมหาพุทธาชิตานาโสเอตินาสัจวัตถินาโสติเตหนตุสัพพะตาปาหินาเถจาอาปาตาตินันนัมปิมเหสินังมะคะหตากิเลสาวัปปทาปฏิธรรมะทังเอเตนะสัจวัตถินาโสติเตหนตุสัพพะตายันตุนิเมตังอาวะบังคัลลัญจโยจามานะโทสักขุนัสสะสัทโธปะปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสัมเปตุยันตุนิมิตตังอาวะบังคัลลัญจโยจามานะโทสักขุนัสสะสัทโธปะปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมาภาเวนะวินาสัมเปตุยันตุนิมิตตังอาวะบังคัลลัญจโยจามานะโทสักขุนัสสะสัทโธปะปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสัมเปตุมหากาลุนิโกนาโทหิตายาสัพพะปานินังปุเรตวะปาลมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเตนะสัจวัตถินาหุนตุเตจยะมังกัลลังจยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันทิวัฒโนเอวังตังอิจโยยิจยะโสจยะมังกัลเลอะปัลลาจิตาปัลลังเกสิเสปัตตาวิโภคันเลอะปิเสกิสัพพะพุทธานังอาคัปปะโตปะโมดาติสุนักขัตตังสุมังกัลังสุปะปะตังสุโหติตังสุปะโนสุโมโหโตจักสุยิทังปัมมัจจาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปฏิทิเทปะทักขินาปะทักขินามิกัตวานาราปันตเทปะทักขิเนโสอัตตะตัตโตสุขิโตวิรุณาพุทธศาสนิอาโลโกสุขิโตโหหิสาหาสัพเพยติพิสาทะภาสุขิตาวิรุณาพุทธศาสนิอาโลกาสุขิตาโหหิสาหาสัพเพยติพิทาทะภาสุขิตาวิรุณาพุทธศาสนิอาโลกาสุขิตาโห
อาสเปหิยาติพีนัตถิเปสระนังอัญญังพุทโธเมสระนังวะลังเอเตนะสัจจวัจจินาโหตุเตจยะมังกาลังนัตถิเปสระนังอัญญังธัมโมเมสระนังวะลังเอเตนะสัจจวัจจินาโหตุเตจยะมังกาลังนัตถิเปสระนังอัญญังสารนังวาลังเอเตนะสัจจวัจจินะโหตุเตจยะมังกาลังยังกินจิรัตตันนังโลกเอวิสาเดวิวิทังโอโตรัตตันนังพุทธสัมมังนาทิกัสสมาโสติภาวันตุเตยังกินจิรัตตันนังโลกเอวิสาเดวิวิทังพุทโธรัตตันนังธรรมะสัมมังนาทิกัสสมาโสติภาวันตุเตยังกินจิรัตตันนังโลกเอวิสาเดวิวิทังพุทโธรัตนังสังฆานาติตัสสมาโสติภวันตุเตอิเลโอตัปปะสัมปันนาสุขะธัมมะสมาหิตาสันโตสัพพุริสาโลกิติวะธรรมติอุจจเลสันติภคาปัตตนาสันติปัตตาวัจจนามาถาปิตาจนิขันตาจตเวทปฏิกัมมาจัญญาสัจญากตาปุตตาจิตตัวมานังสวาหานังจตุสัจจังมัตตาลาสังยิวิวิสุนาลาสัพพะหังกาลาตโยพุทธานตาวิสัตตินายักขะสัพเพปฏิติตาไมหังมัตตะเกเตมุนีสาลาสีเสปฏิติโตไมหังอุทโธธรรมโอภิโลจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเลสัพพะกุณากะโลหัตเยเมอนุโลโทสาริพุทโธจัตถกิเนโขทัญโยปิติภาคัสสะมิโมกขัลลาโนจวะมัคคิทักขิเนสวะเนไมหังอาสุนันนันกะลาอุลากัสสะปุจจามหานาโมอุปาสุวามาสุตะเกเกสันติปิติภาคัสสะมิสุริโยวะปะปังคาโลนิสิโนสิลิสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขาวกุมารักัสสะปุเถโลมะเหสิจิตาลาวัตตะโขโสมยังวัตตะเนนิจังปะติโลปุญโยอังคุลิมาโลจาโอภาลิตันตสีวลีอิเมปัญจมหาเถระนาลาเถติลกามะมังสาธิเตมหาเถระจิตวันตาสิโนลัสสะจลันตาศีลเตชินาอังฆมังเกสุสันติตารัตนังภูราตุอาสิทัพยินเนเมตาสุตกังทัจจกังปัจจตุอาสิวัมเมียงคุริมาลกังขันธโมระปาริตัญจาอัตนาติยาสุทกังอากาศิชนานังอาสิสิสาภกาลาสันติตาจินานาภาลาสัญญุติธรรมภกาลาลักเทวสัตโตมิสังกัจจินาสัมมาสัมพุทธปัญจเลวัตตาปิตาทิสัญชาตาไพลัญจตุปัตวาเสสาวินัยยังยันตุอนันตคุณาติเจสาทินาปัญจละมาจามิวิหารันตังมหินทะเลสัทธาปะเลตุมังสเพเถมหาปุริสาสัพพะอินจิวะเปกัตโตรักโหสุรักโหพุทธานุภาเวนะจิตุปัตถโวธรรมานุภาเวนะจิตานิสังโฆสังฆานุภาเวชิตันตรายโยจารามิธรรมานุภาวะวาลิโนติจายาปัญญาละปัญนาสละคาถานิทิตาทิอุณหาสาวิจโยธรรมโมโลกิอันโนตาโลสัพพสัตตาหิตันตายะตังตวังพันหาหิเตวะเทปาริวัจโจราชาตันเตอามานุเสหิปาวะเกเปียจินาเขวิเสปุเตอากาลามาละดินาจัสสะปะสัมมามาระนามุตโตนาเพตวกาลามาลิสังตัสเสวะอานุภาเวนะหุนตุเทโวสุขีสัทธาสุทธะสีลังสัมมาทายาธัมมาสุจังนิตังจาเลตัสเสวะอานุภาเวนะหุนตุเทโวสุขีสัทธาคิตังจิติตังปูจังทาลานังวัจจังคาโลปาริสังเตสานังสุตวตัสสะอายุปวัตติสักกัตวาพุทธารัตนังโอสัตถังอุตตมังวัลลังยิตังเทวมนุสสานังพุทธติตินาโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพตุขาอุปัสสะเมนตุเตสักกัตวาธัมมารัตตังโอสัตถังอุตตมังวัลลังปริลาหุปัสสะมันตังธรรมะเตเจนะสุตินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาอุปัสสะเมนตุเตสักกัตวาสังขารัตนังโอสัตถังอุตตมังวัลลังอ
อาหุในยังเป้าในยังสังฆะเจตินาโสทินานัสสันตุวัฏวะสัพเพโลกาอุปัสสะเมตุเตเทสัจจังเทวมนุสสานังกัปปุตตังจิตติกังละสังอัมพิลังลาวันนังเจวะสัพพะปัญญติวินาสันตุเอกาทวิติงจาตุปัญจสัสสัตตาทินังตัทธายาวาทุขาวินาสันตุชีวิตทานังทานังตุติชีวิตทานังทานันตัสสะอายุวันนังสุขังพลังชีวิตทานาตุภาเวนะโคนตุเทโวสุขีสัตตาชีวิตทานังจโยทัตวาโอสัตถังอุตตมังวันลังสาลีลังทุกขังนาสิติเวสัจจังตานาโมตตามังตัสสะภะกัลยะกัลยานานิจายังสัมปันลายานาปุญญานิปาลาโลกัสสะปิปฏิทาโหติปานินามอิทินาชีวิตทาเนนาสุมากังกิงปาวิสัตติทิขายุกาสัตตาโหตุสุขิตาโหตุสัพพะตาโยโสทาตาติสักกัจจังศีลาวันเทสุตาติสุนานาตานังวันลังตัตวาวิตานังมหัมพลังเอวังมหินติกาเอสายะติตังปุญญาสัมปัตตาตัสมาธิลาปัสสังสันติปันติตากตาสันติอธิอุณสาวิเจโยติปิโตอัตติโลกิศีลาคนโนสัจจังโสใจยาทุตยยาเทนะสัจเจนากาหามิสัจจกิริยามานุตตาลังอาวันจิตวาธรรมะพลังสาลิตวาภูภากิจินเนสัจจพละมาวันสายาสัจจกิริยามากาสะสันติปัฏฐาปัฏฐานาสันติปัฏฐาวันจันนามาตาปิตาจันติกันตาจตะเวทังปฏิกัมมาสหสติกัตติไมหังมหาปัจจานิโตสิขีวัตสิสิโสรัสสะกาลิสันติอุตตะกังปัตวายัตถาสิขีสัจจินาเมสัมโมนันทิเอสามิสัจจะปาระหิติโยโสภะคะวะสัมมาติสัพพะระมิโยปุเลตวาสัพพะกิเลสิภาจิตวาอาตุตตโลสัมมาสัมโพธิงอาภิสัมพุทโธเทวานามาติเทโวสักการะมาติสัพโพภัมมะนามาติภัมมะโลกานาโถภาเกียวันทาตาทิยิการะเนหิภาคาวาตินัตถะนาโมโสภาคาวาอิติปิอะระหังอะระหังวัตตะโสภาคาวาอะระหันตังสละดังกัจฉามิอะระหันตังศิลาสานะมามิปัทธโมวัจจิลาปะกาโลโสภะคะวะอิติปิสัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทโธวัตตะโสภะคะวะสัมมาสัมพุทธังสาระดังกัจฉามิสัมมาสัมพุทธังศิลาสานะมามิพุติโยวัจจิลาปะกาโลโสภะคะวะอิติปิวิจาจารณะสัมปันโนวิจาจารณะสัมปันโนวัตตะโสภะคะวะวิจาจารณะสัมปันนังสารนังกัจฉามิวิจาจารณะสัมปันนังศีลาสานะมามิปฏิโยวัจจิลาปะกาโลโสภะคะวะอิติปิสุขโตสุขโตวัตตะโสภะคะวะสุขตังสารนังกัจฉามิสุขตังศีลาสานะมามิจตุโภวัจจิลาปะกาโลโสภะคะวะกิโลกาวิตุโลกาวิตุวัตตุตาโลวัตตะโสภะคะโลกาวิทังสารนังกัจฉามิโลกาวิทังศีลาสานะมามิปัญจโภวัจจิลาปะกาโลโสภะคะวะอิติปิอะนุตตโลอะนุตตโลวัตตะโสภะคะวะอะนุตตลังสารนังกัจฉามิอะนุตตลังศีลาสานะมามิสัทโธวัจจิลาปะกาโลโสภะคะวะอิติปิปุริสัทธรรมสารทิปุริสัทธรรมสารทิวัตตะโสภะคะวะปุริสัทธรรมสารทิสารนังกัจฉามิปุริสัทธรรมสารทิศีลาสานะมามิสัทธโอวัจจิลาภะกาโลโสภะคะวะอิติปิสัทธาเทวมนุสานังสัทธาเทวมนุสานังวัตตะโสภะคะวะสัทธานังเทวมนุสานังสารนังกัจฉามิสัทธานังเทวมนุสานังศีลาสานะมามินั
ทธโมวจิระภากาโลโสภากาวาอิติปิพุทโธพุทโธวัตตาโสภากาวาพุทธังสารนังคัจฉามิพุทธังศีลสานามามินัวะโมวจิระภากาโลโสภากาวาอิติปิภากาวาภาวาวัตตาโสภากาวาภากาวันตังสารนังคัจฉามิภากาวันตังศีลสานามามิตัสสะโมวจิระภากาโลโสภากาวาอิติปิวัตตังสารนังคัจฉามิวัตตังศีลสานามามิจัยยะละภาลังนิธิตังสินิธิติมาติเตโชจัยยะเสธิมาหิติมาหาคุณาปาลิมิตาปุญญาติกาลสัสสะพันตลายาติวาลานะสัมมัตตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวัตติสัมมาปุริสลักขณานุภาเวนะอาสิตยานุภายยนานุภาเวนะอัตตุตลาสัตตมังกานานุภาเวนะสัพพานาลาสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปาลมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปาลมิตานุภาเวพระพระลมัทธปาลมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชะนุภาเวนะอินทานุภาเวนะพันลานุภาเวนะยยะธรรมาภาเวนะจตุลาสิติสาสะธรรมขันธาภาเวนะนวโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัตถังคิกะมะกานุภาเวนะอัตถสัมมาปัฏฐิญานุภาเวนะสารพิญญานุภาเวนะจัตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภาลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปาริตานุภาเวนะรัตนัตยะสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพะโลกะโสกุปัฏฐวานุกะโตมานัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายะปิวินาสันตุสัพพะสังกัปปะตุยหังสัมปินสันตุทิคายุตาตุยหังหนตุสัตตาวาสะสิวินนะสัมมังยิโกหนตุสัพพะทาอากาสัพพะปัตตะวันนะภูมิมหาสมุทธานักขกะเทวัตตาสัทธาตุมเหอนุรักขันโตพุทโธมังกลาสัมพุทโธสัมพุทโธติปาพุทธโมพุทธมังกลามาคัมมะสัพพะทุกขปะมุจจเรพัมโตมังกลาสัมพุทโธคัมภิโลทุสะโสอนุธัมมะมังกลามาคัมมะสัพพะปัญญาปะมุจจเรสัมโฆมังกลาสัมพุทโธวาราทักขินายโยอนุตตโรสังฆะมังกลาปะมุจจเนนักขัตตยักขภูฐานังปะปะหังอะดิวาลานาปาริตัสสานุภาเวนะหันตวาติสังอุปัฏฐเวนักขัตตยักขภูฐานังภาเวนะหันตวาอุปัฏฐเวนักขัตตยักขภูฐานังปะปะหะนิวารานาปริตัสสานุภาเวหันตวาปัฏฐเวพุทธังสัพพังเมโตสังฆมันตะเมพันเทวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆมันตะเมพันเทวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆมันตะเมพันเทวันตามิคาโลปัจจาจานิสัพพังเมโตสังฆมันตะเมพันเทวันตามิกัมมาทานังสัพพังเมโตสังฆมัตถะเทปาสีมายังสัพพังเมอัตตะเมพันเทวันตามิเท
ทิยังสัพพังสัพพันตานิสุปฏิทิตาสาริราธาตุมหาโพธิงพุทธโลปังสักกาลังสักกานากะโลเกเทวะโลเกพัมมะโลเกจัมพูทิเพลังกาติเพสาริราธาตุโยเกสาธาตุโยอะระหันตาธาตุโยจิติยังขันธกุติงจตุลาสิติสาหัสสิธรรมขันติกัปเปสังปะตะเจติยังอะหังวันตาอิสัพพาโสสาตุวันตามิพันเตสัพพังปัลลทังธรรมังคัมเมพันเตยมยากัตตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัพพังสามินากัตตังปุญญังไมหังตาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิ เมื่อในการจำเริญพุทธมนต์อันเป็นที่บัวระมวลเสร็จเรียบร้อยพระเจ้าพระสงฆ์ครูบามหาเถระนั่งพกอธิษฐานจิตได้ออกจากสมาธิพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งนั้นนับร้อยกว่ารูปได้จำเริญพุทธมนต์สูตรมนต์ตัดหลวงคัด12ตำนานตามโบราณจารีตเป็นปริปุณณังพระเจ้าพระสงฆ์อันที่จะได้เดินทางกลับก่อนที่ลูกกวกลูกไก่มาเมตตานะครับเดี๋ยวแต่สักครู่หนึ่งเราจะได้เข้าสู่พิธีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้สาพระเจ้าพระสงฆ์ลงไปไหนเถิดนะครับเมตตาอยู่ประจำที่ก่อนจะได้นิมนต์เจริญใจญามงคลคาถาเรียนเชิญคุณโยมทวัชชัยฉัตรพรลือชัยที่ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุอันได้จะได้บรรจุในพระบรมธาตุเจดีย์ทรงพุทธคยาวัดหนองไก่พระเจ้าพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้เจริญใจญามงคลคาถาก่อนเด้อครับเดี๋ยวทางเจ้าวาดพร้อมกับจะได้อาราธนาเข้าพระเจดีย์จะได้กราบอาราธนาพระมหาเถรานุเถระครูบาอาจารย์สัมปัจจปตุรุตอายันโตเสร็จเรียบร้อยแล้วครูบาอาจารย์ไหนจะได้ปิ้งปอกไปก็จะได้กราบอาราธนาลงไปทางลุ่มเพื่อสะดวกในการถวายตนใดที่บ่ปิ๊กก็คืออยู่บนวิหารตนใดจะปิ๊กก็คืออยู่ทางลุ่มเพื่อจะได้สะดวกการถวายของญาติโยมลุกไปไหนเด้อนะครับเดี๋ยวนี้
ประเวณีเข้าอินเตอร์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเศษอิเศษพุทธนาเมอิเมนาพุทธาตังสุอิโสตังพุทธาปิติสาธุสาธุสาธุกาสะข้าพเจ้าเจ้าขอยอกรบวรวันทาปตบนิ้วหัตถาขึ้นเหนือเสียนต่างรัตนาปาทีทูกเทียนแก้วเจ็ดประการแม่โกสุมสุมาลานปฐุมชาติอันโชดช่วงช่อชัดวิจิตรแจ่มจำรัตนะสุนันโลภาด้วยเมื่อองค์สมเด็จพระบรมนาถศาสดาญาณสัพพัญโยบรมครูเจ้าเสด็จเข้าสู่พระปฏิทิพานพระองค์ทรงปฏิสถานพระบรมสารีริกธาตุไว้สรีพระบรมธาตุเจ้าทั้งหลายน้อยใหญ่ตวงใดสิบพุทธนานทองพระลากขวัญทั้งสองพระเขี้ยวทั้งสี่กับผ้าสีอุณหิตหนึ่งนับรวมกันได้ครบเป็นเจ็ดองค์นี้แลคงตามสภาวะเดิมอันจะเลวแลด้วยเพลิงสังหารนั้นบ่ใดแม้นพระอาทิน้อยใหญ่ตั้งหลายนั้นไซพันเพลิงไม่สังหารละเอียดลงยังคงแต่พระบรมสารีริกธาตุสามสถานใหญ่น้อยปานกลางมีประมาณต่างกันพระบรมธาตุใหญ่นั้นมีประมาณนาเท่าเม็ดหัวหักตักดวงใดให้ฐานานสะลงพระวรสันฐานประมาณแม้นมวลดินพันทองอุไรบรมธาตุขนาดกลางนั้นไซมีประมาณว่าเท่าเม็ดข้าวสารหักเบิงตักดวงใดให้ฐานานสะลงพระวรสันฐานประมาณเหมือนพันเดียวเกี้ยวผลึกอันเลื่อนลอยพระบรมธาตุขนาดน้อยประมาณเท่าเม็ดพันปากาดวงใดหกฐานานสะลงบวรสันฐานดังพันสีดอกอุปาชาติที่กุณาจุนใสสีพระบรมสารีริกธาตุทั้งหลายหมู่มนุษย์และเทวทินกรอมรอินพรหมพิรมปากันเจิญเสด็จปฏิสถานรักษาไว้พระบรมธาตุองค์ใหญ่คือพระรากวันซ้ายสถิตอยู่จันทพรหมมาพระรากวันขวาอยู่กับพระนราชอุณหิตสถิตอยู่ในเมืองอนุรุราชสิงหนพระเขี้ยวแก้วขวาเบื้องบนอยู่ดาวติงสวรรค์พระเขี้ยวแก้วขวาเบื้องล่างสถิตอยู่ยังเกาะเขี้ยวลังกาสิงหนพระเขี้ยวแก้วซ้ายเบื้องบนอยู่ในเมืองคันทะอิสัยพระเขี้ยวแก้วซ้ายเบื้องล่างนางไทรสถิตอยู่ในเมืองนาคสถานแต่พระบรมสารีริกธาตุเจ้าสิบพุทธนานนั้นปฏิสถานไว้ในพื้นแผ่นดินภูมิภาคแห่งพระนครตั้งแปดคือเมืองราชคฤห์บุรีเมืองเบสาลีสวัสดิ์เมืองกบิลพัทมหานครเมืองลาปะกะบุรีลมเมืองเทวะหะประเทศเมืองปาวายะบุรีเมืองนครโกสิตารายและบ้านผามนิคมเขตพระเกสาโนมานะขาคันตาทั้งหลายเดียลายปฏิสถานอยู่ทั่วทุกทิศจักรวาลฝ่ายพระพุทธบริขารคือบาทและจีวรต้นพาสถานรัตประพฤติใดสมุดเด็กไฟกล่องเข็มผ้ากองน้ำธรรมกโลวสิกา
สาโทพาชุดทรงนางสีเน้นบิดกลนาตลกบาทเครื่องราชแต่นพระบรรทมลูกดานทองฉลองพระบาทภาคบริขารตั้งหลายนี้องค์คัตติยะบดีพามมหาศาลผู้เลื่อมใสกำมลมานประกอบไปด้วยศรัทธาเป็นอย่างยิ่งได้อัญเชิญพระบรมธาตุบริขาร16สิ่งนี้ไปประดิษฐานไว้16เมืองต่างกระทำสัญญาสักการะบูชาลูกเรืองเห็นภาคตกายะพันธนังพระพุทธเจ้ารัตปคตอยู่ณเมืองเทวทหาราชพุทธบาทอยู่ในเมืองอนุราชสิงหนทวีปลังกาอุทกะสาตกัมผ้าชุดทรงสถิตอยู่ในเมืองปัญจอาภรณ์จีวรลังจีวรลังผ้าจีวรอยู่ในเมืองพันธวิสัยหารณีสมุทรเล็กไฟอยู่เมืองทักษิลาวาสีสุธิขรังมีดโกนและเข็มกล่องประดิษฐ์อยู่ในเมืองอินทรปัตมหายสวรรค์จำมังนางสิเนนสัทธังสัทธิอยู่ในเมืองคันธราชพระพิกาทะลุบาทและเครื่องราชที่พระบรรทมลูกการทองฉลองพระบาทตังผู้อยู่บ้านอุชิลากามยังพระธาตุบริขารอีกอื่น6สิ่งคือพระอังคารท่านเข้าเสาเจิงตะกอนสถิตอยู่ในเมืองโมริยประเทศอยู่รามณีบรมเกศธาตุประดิษฐ์อยู่ยังเท้าวติงสาสวรรคาสายวัดถังผ้าสงนั่นอยู่นาชั้นพรหมาสุวรรณโทนางตะนานทองที่ทวงพระบรมธาตุสถิตอยู่ในโกสินานายรัตนมหัยสวรรค์พระบรมธาตุตั้งสาว2ประการสลงคุณเป็นอันยิ่งพระองค์ทรงอนุญาตประทานให้ทุกสิ่งด้วยพระมหากรุณาหวังพระทัยเพื่อจะเป็นที่สักการะอุจาเกิดพระอานิสงส์อันเป็นสวัสดิมงคลแก่ฝูงช่วยเทพมนุษย์วายุยะสิ้นสุดพระพุทธศาสนาครั้งล่วงนานมา5,000 ปีพระบรมธาตุตั้งหลายนี้เสด็จไปสู่ยังลังกาเกาะเพื่อที่จะทรงสลงสูงข้อเจ้าสิงหนเพื่อเกิดสวัสดีมงคลด้วยการกระทำสักการะพุทธคุณเมื่อถึงการพระพุทธศาสนาสิ้นสูญครบจำนวนท่วน 5,000 ปีพระบรมธาตุตั้งหลายนี้จักใดเสด็จไปสู่พระเจดีย์สถานดำรงคงอยู่จำเนียนการบ่ใดคาดท่านถึงพระพุทธสักการะช่วงใด4,999 วาสาเศษสังขยาเดือนดวงใด11เดือนขมา29 วันพระฤหัสบดีเดือน6คืนนา9 ค่ำคินหำผู้ดูปีชวดนักตะโลกอัตสดเวลาลุ่งอรุณโนไทยพระบรมสารีริธากราชเจ้าตั้งหลายนี้จักใดเสด็จไปสู่สถานสันนิบาตบทนทานทรงกระทำมายกะปฏิหารด้วยพุทธฤทธิ์อันพิเศษบังเกิดเป็นพุทธนิเวศและพระพุทธวรากายสูงได้18 ศอกเป่งรัศมี16 ประการมีพระบวรสันฐานพิจิตรจันรัตสีสุนทรโลภาสทรงพระสิริวิราชอันเพิดแผ้วดวงพระพักตร์พุทธทองดังสีสุวรรณทองแห่งธรรมชาติพระพุทธาองค์สมเด็จพระบรมนาถเสด็จขึ้นนั่งสถิตเหนือรัตนบัลลังก์ทรงพระสมาธิอันมั่นคงไม่มหาโพธิทรงกระทำยมกะปฏิหารโปรดสัตว์คนทางเทวนิกรอมรฤาษีสิทธิ์ทิพยาธรกินารณนาคราชทั้งหมู่อสุราชเดือนดานนั่งเหนือพื้นแผ่นพระทวีสุธาสัตตาหัมทรงตัดพระธรรมเทศนาโปรดอีก7 วันในครั้งนั้นได้4 อสงไขย2,367,000 โกรธแล้วพระเตโจธาตุก็โพยพ้นลุ่งโลดชวดตาตการสั่งหารถวายพระบวรพุทธสารีริกธาตุโหสิ้นสุดในวันพุธเดือน6ขึ้น10 ค่ำปีชวดนักตะเลิกอัตตสดพระพุทธศาสนาก็จะบรรจบทบทวน 5,000 วาสาอังวันทามิทะโยข้าพระเจ้าขอน้อมนมัสการพระบรมสารีริกธาตุทั้งหลายของพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทั่วทั้งจักรวาลอังวันทามิสัพพโสข้าพระเจ้าขอน้อมนมัสการองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยอภิวาทด้วยเสียงนบน้อมไว้ด้วยประการทั้งปวง
อัจฉตะเคปานุเปตังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคาโตสมินทาอาหังมันตาสมินทะมันตาพินนาอาตุนตาชมัจจิมาพินนาดันทุลาทุขตาสาสะปะมันตาเอวังคาตุโยสัพพะทาเนอาคันฉันตุสีเสเมปัจจันตุอาหังวันทามิทะตุโยพุทธปูจาจาธรรมปูจามหาปัญญาสังฆปูจามหาลาภากายะหมดกับโอกรรมปัญจุปันนาโตสังอนาคตะโตสังสุมาคารวะบรมสารีกัณโตสังสัพพังโตสังขมันตุโนนานะของหลักนานังของหลักนานังพุทธังปสิติเมธัมมังปสิติเมสังฆังปสิติเมสาธุโดมันเตนะโมพุทธังธรรมะพระกาสจบ
ติยามุเลสักยายานังนาทิวัตาโนเอวังตวังวิจัยโยโหหิจัยยาสุจัยยะมังคะเลอาปาราชิตาตันลังเตติเสปตาวิภูคาเลอาภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคัปปตุปโมอาติสุนัขขัตตังสุมังคาลังสุปปัตตังสุโหติตังสุทันโนสมุโตจัสสุญิตังภัมมาจาริสุปัฏฐขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปาทักขีนังปาทักขีนังมโนกัมมังปฏิติเตปาทักขีนาปาทักขีนานิกัตวานาระพันตเตปาทักขีเนเอาเลยครับโอกาสนี้เราได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่หุ่นยนต์ธวัชชัยนะครับได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้บนยอดพระเจดีย์จากนั้นไว้สาพระเจ้าวโสเขาเด้อครับเด้อตีไก่เมื่อก่อนนะครับที่ในเวียงนี่นิมนต์ก่อนนะครับเด้อนะครับนิมนต์เมื่อก่อนในเขตอำเภอเฮานิมนต์อยู่นะครับเด้อนะครับนิมนต์อยู่นะครับเด้อในเขตอำเภอเฮานิมนต์อยู่นะครับเด้อนะครับอย่างป่าแปะนี่ห้ามเมือเลยนะครับเด้อเพราะว่าขึ้นไก่หนทางอันตรายนิมนต์อยู่นะครับเด้อผู้มาเจ้าก้อยเมือนะครับเขตป่าแปะนิมนต์อยู่นะครับเด้อนะครับแม่ข้าจารย์ปางเปาอย่างนี้นิมนต์อยู่นะครับเด้อไก่กันนี่นะครับเด้อนะครับที่ไก่นี่เมื่อก่อนนะครับเด็กในเฮานี่นิมนต์อยู่กันนะครับเด้อเป็นที่เรียบร้อยสาธุสาธุสาธุในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับพระเจ้าพระสงฆ์ที่จะเมื่อก่อนนิมนต์นั่งเก้าอี้ด้านหน้านะครับปรามามเต้นนิมนต์พระครูพาดเป็นเขาเลยนะครับเด้อในอำเภอเราที่จะกลับมีธุระแต่มีโอกาสนะครับเด้อแต่ถ้าบ่มีติดธุระนิมนต์นอนเดียวกันนี่ก่อนนะครับเด้อนะครับพระเจ้าพระสงฆ์ที่จะกลับนิมนต์ด้านหน้าวิหารที่เก้าอี้และจะได้คือศรัทธาเจ้าภาพจะเข้าถวายจะทุปัจจัยทายทานและปัตตานุโมทนานิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์อนุโมทนานะครับพระเจ้าพระสงฆ์ที่จะนอนนี่นะครับนิมนต์นอนบุญกุฏิขาวนะครับเริ่มครับเงินสดในเบียงนิมนต์ติ๊กนะครับเริ่มในอำเภอเอาโอกาสอยู่ด้วยกันนี้ก่อนนะครับเด้อทำปรมีนพระโควิธานนวกรรมจะได้เทศนาเป็นองค์เทพการปลูกต้นที่หนึ่งทำปรมี
ที่ดำเมอเฮานิมนต์อยู่นะครับเนิ่งอันมีไพโซนเบิกนะครับครับสอไข่ตาพระเจ้ามีนะครับเนิ่งเรื่องกับฮูบาแล้วก็ฮูบาเวลาโพสเฮาตนเดียวได้นะครับเนิ่งใจพระเจ้าพระสงฆ์หลายอยู่นะครับเนิ่งที่ได้เวียงนิมนต์นะครับเอาศรัทธาหอห้ามเมืองตะเนอศรัทธาบ้านหนองกายอยู่นี่กันหมดได้สมไว้พิกเลยห้ามเมืองเถื่อนะครับบ้านมินี่กับบันไดห้ามเมืองอยู่เป็นกู้วันนี้ก่อนตีห้าพุ่นเนอวันนี้แล้วนะครับห้ามเมืองเถื่อถ้ามันบัดแจกเข้ามาทุกปาญาตินะครับเนอครับเอาพระเจ้าพระสงฆ์ได้ประเดียกส่งไปที่เรียบร้อยศรัทธาเจ้าภาพเจศรีวรรณักเราเป็นประธานเลยนะครับเนอะเจ้านิมนต์พระครูวิธานนวกรรมได้ทำผูกแลกบารมีเป็นหนึ่งพระเจ้าพระสงฆ์ที่จะกลับเจนัดมาเลยนะครับเนอะพอประมวลเป็นที่สมัยไม่นานด้วยครับเพราะหลายเข้าถวายจตุปัจจัยไทยทานแก่พระเจ้าพระสงฆ์และพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้อนุโมทนากถาสืบไปพระเจ้าพระสงฆ์มาวันนี้ทวนนับว่าได้108 รูปที่ได้มาจำเริญพุทธมนต์และนั่งปกอธิษฐานจิตจำเริญพุทธมนต์สูตรมนต์ตัดหลวงและมหาสมัยยสูตรเป็นปริมุนังและจากนั้นพระเจ้าพระสงฆ์ที่จะได้องค์ธรรมแสดงพระธรรมเทศนาทวน5 ภูปาลมีปฐมสมโภชพุทธาภิเษกสิทธาธรรมจักรกับปวัตตนสูตร5 ภูตลอดสุดคืนคณะเบิกวัดมณีประดิษฐ์ล้อมเกิดจะได้ใส่เบิกทำนองสวดเบิกทำนองตามโบราณบ้านเราเมื่อคณะสวดเบิกมาเมื่อใดก็จะตั้งเบิกเลยนะครับเนื่องนะครับเขาบรรทุปาญาเอาเก็บไว้ก่อนมาได้โอกาสนะครับเนื่องโอกาสแล้วพูดถึงจะแจกนะครับห้ามปัดกันนะครับเนื่องกินก่อนการลูนพอดีนะครับคุณโยมศิวนัทสุเปรมมันเป็นเจ้าภาพใหญ่วันนี้ครับวันทำบุญวันเกิดคล้ายวันเกิดเป็นมังกรพระเจ้าพระสงฆ์ล้วนแต่เป็นพระมหาเถระทั้งสิ้นนับตั้งแต่หลวงพ่อท่านพระครูหลวงพ่อท่านพระศรีธรรมโสพลลงมาหลวงพ่อดับภัยครับหลายลูกหลายตนล้วนแต่เป็นพระมหาเถระหลวงพ่ออำเภอเราและพระเจ้าพระสงฆ์ในเขตอำเภอแม่แตงทั้งหมดด้วยเพราะว่าวัดหนองกายเป็นวัดใหญ่
เป็นที่เรียบร้อยเจนัดเตรียมกรวดน้ำนึ่งกรวดน้ำใหญ่ๆเลยนะครับนี่เป็นเจ้าภาพเนาะพระเจ้าพระสงฆ์อนุโมทนาคาถาเรียบร้อยก็ฟังเทศเลยนะครับนู่นนะครับหลับกันไปเลยนะครับนู่นศรัทธาบ้านเฮาห้ามเมื่อเด้อครับนู่นนะครับไผ่กินพัดไทยแต่เจ้าคนนั้นหมายไว้ละห้ามเมื่อนะครับห้ามเมื่อเขาอยู่ด้วยกันนี่ก่อนสุดซอยก่อยเหมยเรียบร้อยเพราะว่าวัดหนองกายเขาวัดใหญ่จึงนิมนต์พระสงฆ์ทั้งหมดในเขตอำเภอแม่แตงวันนี้นะครับต้นตูปีอ้ายเขาอยู่นี่กันหมดนะครับน้ำเมื่อนอกนั้นถ้าพระเจ้าพระสงฆ์เอาหลายนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์วัดหนองกายร่วมสวดกันหมดนะครับนะครับสวดมนต์ไข่แต่พระเจ้าบึกปลายลายสีเป็นมังกรละเป็นมงคลนะครับพระแปะห้ามเมื่อกับตุลุงมือห้ามเมื่อเปิดมือปัจจุบันนะครับครับพระสงฆ์ทั้งนั้นจะทานเป็นที่เรียบร้อยจะได้อนุโมทนาคาถาเจสิวนัสสุเปรมจะได้กรวดน้ำรับพรจากพระสงฆ์หมู่ใหญ่เมตตาพระเจ้าพระสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาคาถากันสืบไปนะครับตอนนี้ถวายปัจจัยอยู่นะครับ
กันสาธุสาธุสาธุวันตะน้อยพระเจ้าประสงค์นะครับเด้อวันตามิปันเตสัมปังอาปาลานทางคัมมานาเมพันเตมะยังการตังปุญญังสามินานุโมทิตัพพังสาตังปุญญังไมหังทาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิอารุธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะวา สาธุสาธุสาธุนมัสการขอบคุณพระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปนะครับเนอะที่ได้เมตตาตั้งลำสูตรสมัยยาสูตรมนต์ตันหลวงเป็นปริปุณณ ถ้าพระคุณเจ้าลูกไหนที่ได้ซองถวายกับปิยพันธ์เจอละเอาถวายคือกำเนิดเจอละถวายหลวงพ่อครับ ไว้สาขอบคุณทุกลูกนะครับเนอะมหาเถระจะอยู่ด้วยกันนะครับเนอะนะครับจากนั้นจะได้นิมนต์พระครูวิธานนวกรรมเจ้าหน้าที่มนต์แม่แถงวันแม่ค้าหลวงจะได้แสดงพระธรรมเทศนาธรรมปรมี1 คู่สถาของ5 เมืองนะครับเนิ่งเดี๋ยวรอฟังเปิดใส่เบิกอยู่เสียงนกเสียงกาเนิ่ง5 เมืองนะครับให้คุณศิวนัทสุเปรมจุดเทียนบาทน้ำพระพุทธมนต์ที่แสดงพระธรรมเทศนา1 เล่มนะครับเรียนเชิญเจนัทขึ้นข้างบนนะครับศรัทธาเฮาฟังธรรมเนิ่งวันนี้ตี 3พวกกันเมืองกันอดรับอย่าคืนนะครับเนิ่งว่าเอาลองเป็นตัวอย่างพระปอยหลวงเดือนนี้นะครับเนิ่งครับ
เรียนเชิญอย่างที่ลำดองเดิมนะครับเนอท่านพระครูวิธานนวกรรมจะได้แสดงพระธรรมเทศนาบารมีนะครับโพมังโพมาลาตนองค์แอนภาพต้องแตนกระดานตองทำอันใดอันใดควรดีแล้วทาราทานองอันเป็นกองแห่งนักผ่านผู้คาน้อยนานก็จะขออาราธนาฟังกาโลยันเตมหาวิโลมุนิลัสสะธรรมังธรรมมุนตัมมังธรรมเตสิตังธรรมเตสนังอนุกรรมปิมังปัจจังอาราธนังกโลมังตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันดังโตยังมีในกาลกะเบิ่งพระพุทธเจ้าอยู่สถิตสำราญบนเรือเขากินจะกูดอันมีจิมใกล้เมืองราชกังหนครกำโดยหมู่เจ้าภิกขุสังฆาตั้งหลายสังฆยนาว่าได้ปันไป250 ตนยันย่อมเป็นอรหันตาจุตนเตเว้นไว้แต่มหาอนันตาเห็นเจ้าเป็นเสกปุกละตนเดียวบทได้เป็นอรหันตาเดือนแล้วในการยามนั้นพระญาจินตาคำติวัตตาตั้งหลายได้ยิบเบิ่งตนก่อนดีเต้าจัตุโลกาปาละตั้งสี่ก่อนดีคำตั้งเทวตาตั้งหลายในจันทร์ฟ้าจะตุมมหาลาสิกาได้ยิบเบิ่งตนมีสังหัมปฏิพรหมสีนาอันอยู่ในสุตาวาสก่อนที่ก็มาผสมจุ่มนมกันในสำนักแห่งพระพุทธเจ้าก็เอาการมนุษย์ไว้ยังพระพุทธเจ้าและอรหันตเจ้าทั้งหลายแล้วก็นั่งอยู่ในที่ควรแห่งตนดังอันท่านสมีกเนในยามนั้นพระพุทธเจ้าก็อนุญาตแก่พระมหาสารีบุตรเห็นและพระมหาสุภูติเห็นเจ้าตั้งของพิจารณายังปาลมีธรรมแห่งโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายส่วนอันว่ามหาเห็นเจ้าตั้งของพุทธาวิจัจนาเจียมจาซึ่งกันไปมาแก่ไขปารมีธรรมตั้งมวลมือแจ้งแก่ปารมีธรรมแห่งโพธิสัตว์เจ้าเป็นปรมัตถาอัญญาอันเป็นยิ่งจริงเก่าปัญญาปารมีแห่งโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายเป็นแก่นเป็นสารเป็นที่จังปีเพิ่งแก่บุคราจริงใจทั้งหลายได้สร้างได้เขียนและได้เหียนไว้ปูจาสร้างสวัสดิยายไว้เป็นของขนันเป็นยันอันวิเศษหิตดังอันปัญญาปารมีธรรมอันบูเป็นอุตตมะอันอุดมยิ่งส่วนเทียวรักษายังบุกบ้านกับตามใดเถิงสุขสามประการคือในเมืองฟ้าและเมืองคนตลาบต่อเตาอมตะมหานิลาปานเป็นที่แล้วเตียนย่อมบุกรา
ผู้นั้นมีวันนาเนื้อโตนเรางามเป็นที่รักจำเริญใจแก่ผู้ใดหันเธอเป็นที่พอที่เลงแลบ่หูจักกินใกล้แก่นตาคนตั้งหลายและเทวดาเหตุดังอันปัญญาปารมีธรรมดวงนี้จริงงามยิ่งกว่าแก้วมณีโจทย์แห่งพญาจักรวติราชเหตุว่าปารมีธรรมหากรักษาตนตัวแล้วว่าอันในกระเยี่ยมนานพญาอินทราดิ่งไว้ตายังพระพุทธเจ้าว่าพันเตภควาตาแด่พระพุทธเจ้าขอจุงพิสตายังทำปารมีอันประเสริฐแก่ผู้กาทั้งหลายเพื่อไว้เป็นที่จังปีเพื่องแก่แลแก่กุลบุตรทิตาธิดายิ่งใจตั้งหลายเตอะว่าอันเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าจริงเทศนาวาดุราปัญญาอินตาธิราชจุงฟังและจำไว้แล้วจำเริญสังสวรรค์ที่ย้ายดังนี้เตอตานาปารมีตานาอุปปารมีตานาปารมาตาศีราปารมีศีลาอุปปารมีศีราปารมาตาปารมีเนคขมาปารมีเนคขมาอุปปารมีเนคขมาปารมาตาปารมีปัญญาปารมีปัญญาอุปปารมีปัญญาปรมาตาปารมีวิริยะปารมีวิริยะอุปปารมีวิริยะปารมาตาปารมีขันติปารมีขันติอุปปารมีขันติปารมาตาปารมีสัจจะปารมีสัจจะอุปปารมีสัจจะปรมาตาปารมีอธิฐานะปารมีอธิฐานะอุปปารมีอธิฐานะปรมาตาปารมีเมตตาปารมีเมตตาอุปปารมีเมตตาปรมาตาปารมีอุเบกขาปารมีอุเบกขาอุปปารมีอุเบกขาปรมาตาปารมีโยโสภควะอิติปิตานะปารมีโยโสภควะอิติปิตานะอุปปารมีโยโสภควะอิติปิตานะปารมาตาปารมิโยโสภควะอิติปิมหาตัสสะปะระบุญญาบุญญาเตจังเตจาบุญยังบุญญาคุณังคุณาอุคิตังอุคิตาสัมปันโนโยโสภควะอิติปิเวทิตาปังเวทิตาปามหาตัสสะปะรังปะระบุญยังบุญญาภาวนังภาวนาเตจังเตจาบุญยังบุญญาคุณังคุณัญจเหตุปัจจโยโสภควะอิติปิพุทธสัมพุทโธมหาตัสสะปะรังปะระมุนินังมุนินัมมหาคุณังราชราชาบุญยังบุญญาศิลาจาอุปคาตาติราติหิตาจริยสัมปันโนโยโสภควะอิติปิสมาติงสะปารมิโยโสปุริโสภควะอิติปิดังนี้แลดุราปัญญาอินตาติราชและเทวดาราชาทั้งหลายจุงพากันเต็มเกียรติยังปารมีธรรมอันนี้ไว้เพื่อเป็นหิตะประโยชนะแก่บุคคลพุทธกุลธิดายิ่งใจทั้งหลายเพื่อว่าอ่านเมื่อนั้นพญาอินตาธิราชกอดยออภิวาทไว้ยังตนเกณฑ์ไทยสาตาโดยจิตเต้าตั้งหาเก่งแล้วกล่าวว่าอมะพันติดีแล้วว่าอันก็ถามว่าบุครายิ่งใจตั้งหลายได้ฟังได้เห็นได้สร้างได้เขียนไว้ปูจาสั่งสวัสดิยายสักการะปูจาจักมีปณะอันนี้ส่งต่อหน้าตันตาดังเดือจาว่าอันเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าจริงกล่าวว่าตุลามหานาทิจนาอันว่าบุคละยิ่งใจตั้งหลายได้สร้างได้เห็นได้ไว้สักการะปูจาโกดีสั่งสวัสดิยายบอกอัตถหามเสียยังพยากังวลอนตรายต่างๆกังวลบุคราผู้นั้นบ่หอนจับตายโดยหอกดาบไม่ก้อนดินและเชือกเล็กอันบ่มีสาภาพเต้าพญาเสนาอามาตย์ผู้ใหญ่ผู้น้อย
ผู้ใดผู้หนึ่งจักมาข่มเหงบ่ได้อุปัตวะกังวลอุนตรายตั้งมวลก็จักระงับกับหายไปด้วยปัญญาปารมีธรรมรักษาจักเป็นที่จังที่เบิ่งที่รักจำเริญใจแก่เต้าอัญญามหากษัตริย์ผู้ใหญ่ผู้น้อยเม่นไปที่ตั้งใดก็บ่มีสักตัวร้ายมากระทำหือใดแล้วว่าอัญญามนั้นอธิธีตั้งหลายเจ้าเข้ามาข่มเหงบ่ได้เหตุอัญญาอินตาหูใจได้สังสวัสดิใจปารมีธรรมส่วนอัญญทิฏฐิตั้งหลายพรวดป้ายหนีไปนั้นเมื่อนั้นอัญญามานโดนดีนิดดีก็ปาเอาปริมาปริพลมามากนับจักประจนแต่พระพุทธเจ้าก็เอากันเข้ามาอัญญาอินตาหูใจจริงสั่งสวัสดิ์อัตยายปารมีธรรมอัญญามันกับตั้งบริวารจริงรวดป้ายหนีไปก็มีแรงยามนั้นเทวดาตั้งหลายจริงหายกาดอกกาตรองทิพตกลงมาผู้จะยังพระพุทธเจ้ามากนักยามนั้นอัญญาอินจริงไว้พระพุทธเจ้าว่าพันติภควาตาเดพระพุทธเจ้าบุคละจริงใจตั้งหลายผู้ใดได้สร้างได้เขียนได้เขียนได้ฟังดังอ่านปารมีธรรมอันนี้หากรักษาผู้นั้นคือได้พ้นเสียจากคนตะไลตั้งมวลคือมีทุกเมื่อเจตนาอันว่าเทวดาได้แสนโกรธประมาสู่ที่ฟังธรรมปารมีธรรมได้ไว้กบยำแต่มากนักกันว่าเทวดาลงมายำไรหากหอมกินกันตะรสทิพย์อันบ่อนมีในเมืองคนสักเพื่อแลบุคระผู้นั้นไม่แม้นว่าฝันหันก็ดีคือว่าฝันหันพระสังฆาลูกศิษย์พระพุทธเจ้าพระปัญเจกพุทธเจ้าและไม่เสลบมหาโพธิ์เจ้าต่างหลายฝันหันว่าเป็นฝันหันดีนักแลปัญญาอินตาไว้ยังพระพุทธเจ้าแล้วว่าบุคละผู้ใดรักษายังปารมีธรรมไว้ปูจาสั่งสวัสดิยายโดยอันเชื่อใส่กระวะกบยำดีแต่อันนาคตจะเป็นพระนาบุญเป็นอุตตมะอุดมยิ่งรักษาบุคละผู้นั้นคือได้พ้นจะจากคนตะไลกังวลเพื่อเอากันมันสาสั่งสวัสดิยายจำเริญเมตตาภาวนาไปใจเตอพระพุทธเจ้าเทศนาแก่พญาอินตาสันนี้ก็มีวันนั้นแหละนาปัญญาปารมีโยนิติโตขีญาอันเก่าแก้ไขยังปารมีธรรมก็บังคมสมเลสาเดสาธุสาธุสาธุเรียนเชิญคุณศิวนัทสุเปรมเจ้าได้เข้าประเคนแล้วก็ลวดปัจจัยที่จะได้ถวายนะครับสวดโดยนะครับเด้อนะครับอีก1 2นะครับเด้อ3ด้วยนะครับเจนนะครับลูกเปียกขออันหยอดกันหนึ่งกันนะครับเด้อประกาศจะได้นะครับลูกเปียกขออันหยอด2 กันนะครับเด้อเดี๋ยวนั่งกินนี่ก่อนครับเดี๋ยวเตรียมกวดน้ำก่อนเดี๋ยวอีกที่รับรองเติมกันนะครับเด้อครับ
ท่านรถถวายเลยนะครับเด้อเตรียมกดน้ำรับพรนะครับเด้อจากองค์เทพนะครับยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังคุมหังคิปะเมวะสมิจฉันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโตยะถามณีโจติระโตยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศสันตุมาเตภวันตนตรโยสุขีทีคายุโกปฏิวาทนาติเอสานิจังวตาปัจจัยโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนทุกขังปะตัง สาธุสาธุสาธุนมัสการขอบคุณหลวงปู่วิธานนวกรรมได้แสดงพระธรรมเทศนาบารมีเป็นที่ปรมวลเรียบร้อยนะครับเด้อนมัสการขอบคุณนะครับและจากนั้นคณะสวดเบิกใส่เบิกทำนองวัดมณีประดิษฐ์ลองเกิดจะได้ใส่เบิกทำนองอยู่ก่อนนะครับเด้อนะครับนำโดยท่านพระครูมณีวันประดิษฐ์ลองเกิดนะครับอำเภอแม่ริมนะครับจะได้นำพระเจ้าพระสงฆ์ลูกพระลูกเนรใส่เบิกทำนองนะครับเด้อลูกพระลูกเนรขึ้นมาบนเลยเด้อหมดเลยนะครับเด้อศรัทธาเราจะได้ฟังเบิกทำนองตามโบราณถ้าเปรียบเหมือนภาคกลางก็จะเปรียบเหมือนว่าถ้าเป็นตะก่อนใส่เบิกเพิ่นก็ใส่ในงานศพนะครับเด้อตะก่อนนะคืนเงินใหม่บันศพเพิ่นใส่เบิกหมดนะครับเด้อเพิ่นเอาว่าเบิกทำนองถ้าบันศพจะมีแหมทำนองนึงบอกว่าสวดสีญาอย่างนี้นะครับเด้อถ้าเป็นภาคกลางถ้าเทียบได้ก็คือสวดพระมาลัยนะครับเอาไว้สวดตอนกลางคืนเพราะว่าจะไม่ให้เงียบเหงาเพื่อให้เจ้าภาพในความโศกเศร้าก็ดีในความรื่นเริงก็ดีจะไม่ได้เงียบเหงาอย่างนี้เรียกว่าสวดเบิกทำนองตามโบราณจารีตนิมนต์พระครูมณีวันประดิษฐ์เริ่มเลยนะครับเนิ่งสัมมาสัมพุทโธภะคะวะโต
สุปฏิปันโนภะคะวะโตอะระหะโตยังอุตตะภะคะโตอุตตะนะนะมะกะรังสะเรนะเอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นิโลนิโลลาโลลาโลนานิโลนิโลนิโลโลนาสานานานิโรโทนานิโรธ
โลละโนอาตังหานิโรธโ
มาจาตินาทิทานิพุนาภาโว
โบราณามิสารัตตาจิตตามาชากามาชากาชะตาติเลี้ยวแสเสียงก้องแน่ตาละอองตะก้องคือเสียงเสียงก้องก้องเสียงซื้อเสียงแต่นาเร็วแสเสียงก้องร้องแน่กาละก้องละก้องคือเสียงเสียงแต่กองกาละกองเสียงแต่กองคือมาคือกองเสียงคือมาคือกองเสียงน้ำปลายโอดาเมปลายโอนกาลาโอนกาลาเมปลายโอน
ดวงดอกไม้ข้าโพธิเสียงหิ่งบินเข้าออกยามเมื่อพระสิทธาเจ้ามานั่งเฝ้าภาวนาเป็นตัวมาคีถวายสักการะเนียเสียงยินดีวิ่งกองส่งเสียงใหญ่จงเกศรโอสารายสอนสอนเดียวบินร่องเกี่ยวแอวไปมาแม่เพิ่งและแมงผู้เป็นต้นตัวต่อเป็นโอนถวายสักการะเนียงเสียงเย็นดีวิ่งกองบินร่ำร้องสอดไปมาถวายสักเนียงน้ำโพจาพระพุทธเจ้ายามเมื่อนานเก้าไม่มีโอว่าสำเนียงอันนี้แหละนาว่าสำเนียงอันนี้แหละนาหากมีมาแต่เก่าฟังเมื่อพระพุทธเจ้าพารานหายาปัญญาสัพพัญโยกิเลสาเยื่องศัตรูตัดขาดแล้วสาธิตนามเนื้อแต้นแก้วบัลลังก์การนั่นแลนายามนั้นนายามนั้นนามาราธิราชคนอ่านใจกล้าเขียนจากฟ้ายั่วลงมาจากมารบราสาทาตนผ่านแท้ว่าแต่นแก้วแห่งกูอันนี้แหละนาว่าแต่นแก้วแห่งกูอันนี้แหละนาหากเป็นของตัวแต่กาวเต้าตั้งเจ้าจงหนีไปหลีไปว่าแต่นแก้วเป็นของมันอยู่จะใจยามนั้นนารีฝนมาส่งเสียงกลองเป่าร่ำร้องว่าเป็นแก้วพระยามานยามนั้นนายามนั้น
านนาอินตาพรมภายฟันนี้อยู่บอกได้ล้วนมาลาสมเด็จไว้อยู่คนเดียวในสันดาอย่างนั้นนามีปักกิติจาใส่เหือนทองก็มาพานำหองลาไปมา โอเตนาโอเตนาเจ้าแห่งสักเบิดหนึ่งลาว่าจับได้ผ่าแพ้แล้วยามนั้นนายามนั้นกุณน้ำมูลนกแก้วตามนกแก้วเก่าและเก่าเมื่อนกป้อเฮยเขาก็มาส่งเสียงฮ้องในกลางเถื่อนท้องตัวโดมรา ก็มาพบอีกแล้ววิ่งลงก่อนเลยนาคันเลยมาเจยใส่ไก่ผู้จงตัวใหญ่ก็มากันสานานก็นานตัวต่อตาโดThank you.
านจอนอีกาโตลาแม่เบิกแลแม่ผู้อันวิงวานราภาโจข้าไปแล้วเมื่อมาราตโรงนามว่าราคาคาไตรโลกลาราเจ้าฟ้ายอดใหญ่ยานำเอาสาตาโลกาพ้นจากโอภาสงสารปารินิพพุตระโกนิพพานจงวิงโดยอาลัยโลกพระเจ้าจิตตสาสนาเอื้อเอื้อแล้วเลิกเยียงจริงควรเอาต่างหลายจงเมื่อตาอาสาสิเมตตาภาวนาไปใจใจก็จักได้หอเพียงแก้วยอดมหาเนรปานอ่านว่าราชาอนองค์อาจจอมวิราชเป็นนาอาแก่โลกานำเอาตามมานานาเอาโสมหาเนรปานวันตามิคันเตสัพพะนาตาราคังอามานาเมคันเตมยากาตังปุญญังสามินานุโมติตัสสังสามินากาตังปุญญังในอนาคตังสาธุสาธุอนุโมทามิ เมื่อพระเจ้าประสงค์จากวัดมณีประดิษฐ์น้องเกิดได้สูตรมนต์เบิกทำนองเป็นปริปุณังที่เรียบร้อยจะเมาเอาใจจะได้เรียนเชิญเจ้าภาพเจ้าศรัทธาจะเข้าถวายจตุปัจจัยทายทานสืบไปเรียนเชิญนะครับหนึ่งนะครับจะได้นะครับหนึ่งครับยกถวายเลยครับเตรียมรับพรไปก่อนนะครับหนึ่งยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาภรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉันตุสัพเพปูเรนตุสังขปาจันโทปนารโสยถามณีโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสันนิจจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏสันติอายุวันโนสุขังภะลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสะโสทิภวันภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสสะโสทิภวันภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสสะโสทิภวันตุเตเป็นที่เรียบร้อยในการสวดเปิดทำนองวันตะน้อยพระเจ้าประสงค์นะครับเด้อวันตามีปันเตสัมปังอาภาลาทังขมาทาเปปันเตมัญญังกัตตังปุญญังสามินาอนุโมพังสามินากัตตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุอนุโมตามิ มหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะอนุโมทมิปุญญังโมติกายุโกอายุวันโนสุขังพลังสาธุนมัสการขอบคุณพระเจ้าประสงค์จากวัดมณีประดิษฐ์ร้องเกิดนำโดยพระครูมณีวัดประดิษฐ์นำมาลูกพระลูกเนรสวดเปิดทำนองลูกพระลูกเนรแล้วก็สืบกันไปถึงเมื่อนะครับเด้อไปฟังลาสิขาสิกไปเตือจ่วยนำพระครูไปก่อนสืบทอดโบราณบ้านเฮาอนุรักษ์อย่าได้สูญหายไปจากนั้นจะได้มีการแสดงพระธรรมเทศนานึ่งปูนะครับจะขอบคุณนะครับจากนั้นในโบสถ์ลูกพระลูกเนรโดยสั่งไปโดยอาจารย์เจ้าวาดยกสั่งด้วยนะครับที่ลงประตูใต้นะถูกแล้วครับลงประตูใต้นะถูกแล้วรถทับสั่งโดยสั่งนะครับนี่เมตตาจากท่านพระครูไพศาลธรรมโชติเรานะครับยกอันสั่งมือนะครับจากนั้นท่านพระครูมีนายทรวรเวทวรพจน์ชัยวุฒโธจะได้แสดงพระธรรมเทศนานิมนต์หลวงพ่อธรรมโคนะครับสุพัฒนาเขตได้แสดงพระธรรมเทศนาปฐมสมโภชนะครับธรรมโคสุพัฒนาเขตจะได้เทศน์ทำปฐมสมโภธิกถาสืบไปนะครับ
นิพพานังเยนะขันธังนิพพานังเยนะสัญญังปันติโตมาคาอุทิสิโตธัมมังธัมมังเตสิตังธัมมังเตสันนังอนุกัมปีมังปัจจังอาราธนังกะโลมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหะมีสัพพะตาพุทธคุณนังธัมมะคุณนังสังฆะคุณนังมังกรมุตตมังเอโสโนสัทธังคาโตโสกังลุกัมปังอุปทายาเอโสภะคะวาอันว่าสัพพัญโยพระพุทธเจ้าตนประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าโลกโลกาตนอันใดทรัตงาสัพพัญโยตัญญานอัจฉโพธแก่สัตว์โลกสงสารพระก็ได้ล่ำเปิงปานมีได้30 ตัดเจ้าก็ตวนเตียวไปมาในวัฏสงสารขาดต่อเต้าถึงญาติอันยังพญาเวสสันตลาจักได้เหมหาตาอันมากนักหนาก็เคยได้สละลูกและเมียตั้งเข้าของราชสมบัติเป็นตามแผ่นดินดานก็มาสนั่นไว้วันไปมาสมุดวงกาความนาเครือกเยียบตีฟองกวนหนังหัวปองสักยองเก่าเส้นคนปอนลูกแล้วเจ้าก็หนีออกจากบวชฟั่มเป็นทำในป่าไม้ยิงบ้าตายกันว่าเสียงอายุไขแห่งตนแล้วก็ได้เอาตนไปเกิดในจันทร์ฟ้าเลิศตาวัดอินสาก็มีหันเลยที่นั้นเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมพญายมมาราชทั้งหลายอันตั้งอยู่หมู่โลกจักรวาลก็มาผสมจุ่มนมกันอันมีเต้ามหาพรหมเป็นเก้าเป็นประธานก็พากันไปสู่เศตุวิมานปราสาทแห่งมหาพุทธเจ้าแล้วก็พากันไว้เขาลบนบอดยำกันว่ากำอาราธนาว่าดังนี้สัมปติสังวิทาปารมีโยเออะโสอะเสสัตโตท่านาทะเนนะอัตตโนสัมโพธิปาปุนันติสัพพสัตติมหาสัพพุริสเจ้าตนมีเพียงมากเราส่วนตาณปารมีธรรม30 ตัดก็ตั้งเป็นแล้วอันหนึ่งเจ้ากูไข่หูไปเป็นตีจังละตีปนแก่โลกตั้งสามผู้ข้าตั้งลายเกิดอาธนาลงเมื่อเกิดในโลกตนเล่าไปสงสารได้พวกเล่าขานบอกเล่าเฮสัตว์โลกหนึ่งเอาเฮได้ตื่นอะไรได้มาดูดกินนมกินน้ำใจไข่เฮจูนบ่รู้ไปเท่าจลาคือมหาอมตันตะเทเนรปังขอเจ้ากูลงเมื่อเกิดดวงคนนั้นเตอที่
นั้นมหาปุริสเจ้าก็พิจารณาเล่าเล็งหานยังอาการต่างๆนานาที่อันจักลงมาเกิดอันจักพาเกิดเพียงใดตนนี้ว่าสัมปติสมฤทธิ์เป็นดีโดยเขาของเงินคำคนทั้งหลายบ่รู้บ่รู้ผิดหูเที่ยงกันผิดจากเวรกรรมตั้งหาอันหนึ่งจุมพูทวิมีตนผลหลังทางตกลงมาจุ่มเย็นบ้านเมืองจำเริญไปด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหารบ้านเมืองน้อยใหญ่หากเต็มไปด้วยผู้คนเละแม่ไก่ล่าตรงกันใดอันหนึ่งก็เล็งพอยังขะคุณพ่อแม่แห่งตนอันจักลงมาเกิดก็ว่าจักบัวลำดวงดีประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิประการหนึ่งอายุคนตั้งหลายหากว่าเยืนยาวตั้ง100 ปีถึงแสนปีดังอันพระพุทธเจ้าก็ลงมาเกิดผู้แลด้วยเหตุใดดังจาผู้มีปัญญาองค์หูดังนี้เกิดในเมื่อคนมีอายุมากเงินกายมากยาวดังนั้นก็ปากันปากันแห่งคนตั้งหลายนี้นั้นน่าแม้นว่าหูสัจธรรมตั้งสีแจ้งนักหนาเขาก็บสลดสังเวชใจมัวแต่เมามัวอยู่กามกิเลสตัณหาเหตุเวลาพยาธิมรณาบพากฏแก่คนตั้งหลายตัวผู้อันแลแม้นว่าพระพุทธเจ้าจักสำแดงยังอริยสัจธรรมตั้งสี่ดังอ่านเขาก็บอกเข้าใจยังบอกยังสงสัยว่าอันใดเป็นอานิจจังอันใดเป็นทุกขังอันใดเป็นอนัตตานั้นใจเหตุว่าอายุเขายืนยาวบ่รู้แก่เขาชราทุกขังก็บ่พากฏแก่เขาสักตัวเพื่ออันแลเหตุดังอันพระพุทธเจ้าก็จักลงมาเกิดจริงเล่งพอเยายังอาการต่างๆแล้วก็เล่นดูยังแม่ไก่แห่งตนกันว่าลงมาเกิดลงมาเอาปฏิสนธิกรรมเนิบได้10 เดือนกันว่าพาสูตรออกมาได้7 วันผู้เป็นแม่แห่งตนก็จักตายไปดังอันแลพระพุทธเจ้าก็ได้หูอาการแห่งแม่ตนแล้วได้หูสภาวะแห่งคนตั้งหลายดังนี้เหตุดังอ่านจึงจักลงมาเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแลกันว่าพิจารณาได้หูยังอาการต่างๆดังนี้แล้วจึงหัดเอาปฏิญาณแห่งเทศไทยตั้งหลายนั้นแลปีนั้นเทศไทยตั้งหลายรู้ว่าเจ้าหักกันอาราธนาแล้วก็ปากันอำลาคืนสู่ยังที่อยู่แห่งภัยแห่งมันก็มีหันเหล็กนานที่นั้นมหาสัจเจ้าก็จุติจากจันทราลงมาสู่โลกรามยังคนเอาปฏิสนธิกำเนิดในตอนแม่ในนางผู้พัดเกิดสลีมหามายาอัครเทวีแห่งพญาสลีสุโธธนามหาราชาก็มีวันนั้นแหละนาสาเทวีอันว่านางสลีมายาน้อยนาฏได้ฝันประหลาดว่า
ได้หันจ้างพวกแก้วกันนางได้ถลงขับพัดแล้วได้10 เดือนก็ได้พระสูตรบุตรตาในพนาภาใหญ่ลุมพินีในวันวิสาขมาศหากเป็นวันพุธหากเป็นวันพุธเป็น15 ค่ำยามนั้นเมื่อมหาสัจเจ้าได้ลงมาเกิดก็มีเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมยมมาราชก็มากราบใบนบเอารถอบยามเฝ้ารักษาอยู่ที่นั้นพญาสรีสุโธธนาผู้เป็นก็หามโหราจารย์ใส่น้ำขานมหาสัจจวาสิทธัตถกุมารก็มีหันแลลำดับนั้นไปนานับว่าอันใด7 วันนางสรีมหามายาอันเป็นมารดาก็เข้าสู่มรณากันวันนพุทธาตีไวมีอายุได้16 ปีก็ได้เสวยราชสมบัติเป็นพญาและได้อุศราจาพิเศษกับนางยโสธราก็มีหันแลเอกะที่ว่าสั่งยังมีในวันหนึ่งใส่พระที่ไวยสิทธัตถกุมารเสด็จไปสู่สวนอุทยานดอกไม้ก็หันไปใส่โตประตูตั้ง4 อันมีอยู่ตามที่ตั้งเดียวก็คือคนแก่คนเจ็บคนตายและนักบวชกันว่ามาสู่ยังที่อยู่แห่งตนแล้วเมื่อคืนนั้นก็สู่รอดก็คือใจตอดไปนานพิจารณาทวนทีก็หันแม่นที่ตามทำกันว่าคนเกิดมามีโลกไม่เดือดหมายเกิดแก่เจ็บตายพัดภาคบ่พ้นจากสงสารถ้าโรงงานบุญใหญ่ก็สมาหันนางสนมอันนอนพาลมรับอยู่บ่อาจหูสิ่งตนมีอาการต่างๆก็มีความสังเวชในใจพิจารณาไปทวนทีก็หันเป็นที่กองทุกตังมวนกันหันสมควรก็จักออกไปบวชปั้งเป็นทำจึงไขกันกับนายชนะอามาตกันว่าได้ห่างนะกันทะกะแล้วก็พาลบว่าจักไปบวชหันแลอัฏฐรัตยากลางคืนมาลอดนางน้อยนาถยโสธราก็พาสูตรบุตรตานอนามหาสปุริสะเจ้าก็ขนึงใจว่าอยากไปดูยังลูกอูดีฟ้าว่าบดีดังอันสีญาอันบ่ได้ไปหันยังลูกน้อยเล่นนางยอดซอยไปตัวโลกาและจักนี่ไปมาอุปมาก็เป็นดังอันแลกันว่าลักษณะคนลุ่งเจ้าก็มาขี่ม้าตัวอาจนายฉันอามาตตัวไปถึงหินน้ำใสแม่กวางชื่อว่าอ้างว่าอโนมานาทีก็ปวงพระโบลีถือพระหนวดเป็นฤาษีอยู่ป่าอารัญญาในวันอาสาฬหะพุนนะมีก็มีแลอันหนึ่งมหาสัจเจ้าได้ฝันหันวันนอนตัวดำเต็มมือมาไก่ตินอยู่หน้าฝันวันนกผาบินมาตังพิศาตังสีมาที่อยู่บินไปนกดอมไว้แล้วก็กลับกลายเป็นข่าวไปเจ้าก็ขาหนึ่งในพุทธโลดถึงกำฟัง
ว่าจักมาบวชนี้ก็เป็นพระดีเป็นพระแท้หรือบทนั้นจาตีนั้นมหาสัจเจ้าก็ได้ปั้งเป็นอย่างตุกกริยาใดพุทธวสางามนั้นนางสุชาดาก็ได้นำเขามาทุปยาตนาถวายทานในวัน15 ค่ำเดือนวิสาขะเจ้าก็ได้ฉันเขามาทุปยาตแล้วก็อธิษฐานถาดทองคำถ้าไหลลงสู่แม่น้ำในรัญชลาว่ากูมาปั้งเป็นออกบวชถือพระหนวดต่างเนกันว่าจักได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ดังอันว่าทลายคำใบนี้จุงไหลคนไปตามกระแสน้ำเบิดเตว่าอันแล้วก็เอาทลายคำนั้นไปลอยในแม่น้ำในรัญชลาอันทลายคำนั้นนาก็ไหลทวนขึ้นน้ำไปหันแลพระในกาลนั้นเรามหาสัจเจ้าก็หากได้หูแล้วว่าตนจักได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ดังอันก็สะดุดไปสู่ยังที่อยู่ต้นไม้สลีมหาโพธิ์อันนี้กิ่งกังสาขางามมากนักเจ้าก็ได้เข้าไปนั่งตื่นเสาไม่ว่มเงาเล็กนาตีนั้นเตว่าบุตรโตบดาอินตาพลยมมาละกุมพันตันทาทิเรียกขาดตั้งลายก็นำเอาเข้าดอกไม้กันทักของหอมมาผูจามหากัสสปาเจ้ามากนักมหาสัจเจ้ามากนักนาตีนั้นที่พระพรามทูลหนึ่งใส่ชื่อว่าโสติยพามได้นำเอาคาเขียวมี8 กำมาถวายเป็นทานพระทลงยานก็หับเอาคาเขียวแล้วก็มาปูนางใดกายเกิดเป็นแตงเจ้าสูง8 ศอกสูง8 ศอกเอามาหับเอามหาสัจเจ้ามหาสัจเจ้าก็นั่งไหวนาไปหนวันเกิดแล้วก็มาพิจารณาถึงพระเจ้าคณะยานอันเป็นโบราณจามจายีแห่งพระพุทธเจ้าอันจักมือทลัดเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้านาแต่ก่อนก็มีหันเลนาตัสสมิงคาเนในขณะนามนั้นยังมีเสนามานบากไปภูนิมาอยู่บนอากาศกันว่ามันหันมหาสัจเจ้ามาออกบวชมันก็ไม่ปวดตรงทีก็ไปวาทีเอิญกล่าวว่าดูลาเจ้าสิทธัตถกุมารแบบด้านใดกันอย่าได้ไปบวชอย่าอ้างแทนคิดไปนาเจ้าก็จักได้เป็นเจ้าฟ้าจักรวติราชแล้วแลเมื่อนั้นมหาสัจเจ้าก็บอกให้เอาตามมันสักอันเต้าว่ายินดีซึ่งไปจักไปบวชเป็นอยู่สิ่งเดียวแลส่วนมะพญามารก็ผู้ใจบาปนั้นมันก็ไปตัวตามมหาสัจเจ้าอยู่หันใดมือมหาสัจเจ้ากระทำเพียงใดหกวัดสาเสนามานก็มาอยู่เฝ้าเมินนานก็เบื่อหน่ายก็หนีคืนสู่ยังที่อยู่ก็มีหันเล็กนานกันว่าพญามารมีไปบ่นานเท่าใดมันก็มีใจล่ำเติงถึงมหาสัจเจ้าว่าสิทธัตถกุมารมีไปบวชว่าจักได้เป็นพระพุทธเจ้าวันนั้นกูจักไปตัวตามใดหดภาษาอ่านนานนักเบื่อก็
บ่ได้ทารัพญาสัญญาสักเตือเละว่าบัดนี้จักเป็นสันใดจามันกันขนึงในใจสันนั้นแล้วก็รีบมาหายังพระพุทธเจ้ามันก็ได้หูและหันยังมหาสัจเจ้าได้ตัดก็รู้แล้วยังอยู่เลื่อนหัวแต่งตัวบันลังการเสนามานก็กล่าวว่าดูลาสิทธัตถะก็อันว่าแต่งตัวอันนี้ก็หากว่าบ่ใจเป็นของดีวิเศษแต่อันสร้างสุมีไฟเดียวกันแบบตั้งก็บ่ควรล่วงล้ำอำนาจแห่งตนตะกูใดแลอันว่าแต่งเกี่ยวนี้ก็หากควรเก่พยาเจ้าคูตนเดียวตั้งอย่าได้มานั่งอยู่เตอที่นั้นมหาสัจเจ้าก็บทปากบทจาเต้านั่งอยู่ตามปกติหันแลตีนั้นเสนามานผู้ใจบาปไปก็นินโกรธในโศกามันก็สัญญาเปล่าร้องสนั่นกองทั่วดินแดนผู้เสนามนหมู่ไปว่าเข้ามาสู่ชุมนุมกันอาวุธไผมันเครื่องพาอันควรพิจารณาพึงกลัวมากนักพญาก็นำมายังเสนาตามหลังก็เป็นขบวนยาวได้สิทธิ์ของโยนจันนาอันว่ามาขาดข้างหลังได้สิทธิ์ของจันนาก็มีขอบฟ้าจักรวาลเป็นแดนปลายบนเป็นเก้าปลายต่างก็หมายไปลดภาพเสียงขนาดเป็นเกี่ยวบันลังการก็ถลงงานตีไวหันแลงยามนั่งเทวบุตรบดาทั้งหลายก็ได้รับความเดือดร้อนนักหนาก็เต้าว่ามีแต่มหาสัจเจ้าอันจักมาโปรดภาพมันทั้งหลายหันแลสัพเพยักขากุมพันธาภูตามาเตตัตตาในกาละนั้นเสนามานทั้งหลายม้วนหมู่ก็ปากันเนรมิตหูมีหูผางหายกันกวนผมกลัวมากนักมันก็ถือเอาหอกดาบปืนไฟและกลธนูปากันโห่ร้องสนั่นกองดินดานจมหมู่มานหักเข้ามาเวทล้อมนักหาสัจเจ้าผู้จักกระทำให้มีประการต่างๆนานากันว่าสัตตาวุธทั้งหลายก็บ่อาจจักลั่นสายถูกต้องมหาสัจเจ้าอันได้สักอันนาละทิปติที่นั้นพยามานโตหนาจาก็คืนขี่จ้างตัวตาอันนี้ชื่อว่าคือลันตุลูกกะลาอันสูงได้640 โยนจันนามันก็อยู่เหนือพอจ้างตัวพญามารสูงได้3,000 วาแล้วนามิตเนรมิตกายผู้มีมือใด1,000 มืออาวุธเครื่องสินค้าพร้อมจุอันแล้วก็มาสู่ยังมหาสัจเจ้าเต้าหมายจักเอากระทำให้ตั้งโภตั้งโภปันทนาลานาสมันโตภูอาอุปาลิอาสัตตังมาละบุญเทอันว่าเครื่องพาอาวุธตั้งหลายอันพญามารหากผู้สักเขามานั้นหมายจักหูถูกพระพุทธเจ้าดังอันก็สังกัดกายเป็นดอกไม้มาพุ่งใส่พระพุทธเจ้าเสียงแลส่วนอันว่าพญามารกับตังปริวารตั้งหลายอันใหญ่แวดอยู่ก็เล่นหันยังพระพุทธเจ้านั่งอยู่กลางบัวมีโป่งจักแวดล้อมอุปมาดังราชสีตัวกา
องค์อาจพระพุทธเจ้าก็บ่ได้ถึงผ่านมาเสนามานสักอันแลปีนั้นพระพุทธเจ้าก็คนึงใจว่าดังนี้พิว่ากูมาบวชใบอะไรใบเป็นพระพุทธเจ้าสันนี้ก็ดูปาลมีตนต่างหลังกูก็บขาดเสียญาปาละมี30นัดปาและปางเมื่อก่อนก็ได้เป็นพญาเวสสันตละก็ได้เฮมหาก็อันมหาอันเวสสันตลาก็โหได้เป็นมหาตานอันไงก็จักโหลูกเมียเป็นต่างก็ได้พบเปล่าควรเตวบุตรเตวดาอินตาพรหมมาอานุโมทนาหยาดน้ำตายตานไปวันนั้นแลบัดนี้จุงมาเป็นสักขีพยานแก่เจ้าแก่เฮาแด่เตอว่าอันเต้นเกี่ยวนี้ก็บอกได้มาผ่าลบแต่ผจญยังบุคละผู้ใดผู้หนึ่งก็มีนางลมนาผู้หนึ่งมีลูกโสภาพันอันงามก็หากว่าบุญออกจากแผ่นดินมาแล้วนางผู้นั้นก็กล่าวว่าดังนี้บูลาเจ้าผู้มีบุญมากนักหนาอันว่าน้ำหยาดอันเจ้าได้ฮือตานวัดผู้ใดก็ดีย้อมจับอกอยู่พวงหัวแก่ขาทุกเมื่อแต่ดีลีพิว่าเล็กเจ้าให้หูดังอันข้าก็จักสำแดงเฮหูและหันจะแล้วว่าอันแล้วนางธรณีก็บิดเบียก็สะบัดบิดยังมวยผมแห่งตนดังอันตักตาในกาลยามนั้นเหตุอัศจรรย์ก็เกิดมีมากนักหนาก็ที่ปลายผมนางนั้นก็มีน้ำไหลออกมานักหนาเป็นดังแม่น้ำคงตาฟังใหญ่มีหินก้อนใหญ่สามานเต้าปูโดยก็กินลงนาเต็มน้ำก็จัดมือมันตั้งหลายผู้ได้เต้าล้มหายกายไปเสียงแลส่วนนางว่าเจ้าพญามารตัวนั้นก็ตายนาบัดดินอยู่ที่หันแลที่นั้นพญามารผู้ใจบาปก็ลันทะหากตัวตายมานุษย์น้อมขาบไว้ยังพระพุทธเจ้าว่ากล่าวว่านะโมเตปุริสะสายะนะโมปุริสะสุตตมังเตวะกันมิกัสสมินะติเตปุติบุกกะเลเตตุวะสันธาตุวังนาลาพี่มูลมะนีตุวังอานุสเยสยโยตินติโลติกะจิกะจุนติโพสัตโตโพธิสัตโตปัญปัสสะสติดังนี้ว่าข้าแด่เจ้ากูตนมีบุญสมปานอันมากนักหนาเจ้าก็ได้ทะลักหูแก่โลกาสงสารเป็นกิเลสมารอยากจ้าตัวความมีกิเลสมารขันธมารสังสามารเตวบุตรมารเตวดามารมัจจุราชมารสัพพมารตังลาจังมวลเจ้าก็ผ่าแปรแล้วดีลีเจ้าก็ได้ตามล่วงพ้นแม่น้ำอันใหญ่อันมีต้นว่ากามโลกโอคติทีโอตะอาฆะอาวิจจะโอคะดังนี้บางตั้งลายเสียงจู้อันแลแล้วพญามันตั้งหลายพร้อมโดยปริวารเสนาอามาตย์ก็พากันไว้กลบทบยันยังพระพุทธเจ้าแล้วอำลาเขาคืนสู่ในที่อยู่แห่งไผ่มันตัด
สมิงคาเนในขณะนั้นเล่ากันว่าพญามารบาปเก่าหนีไปแล้วดังอันลังสิโยอันว่ารัศมีพระพุทธเจ้าก็รุ่งเรืองงามนักเล่าเป็นดังเครื่องกงจักมีวันณะแดงงามไปทั่วโลกเมืองโคลอดไปถึงขอบฟ้าจักรวาลไหวตุกอีก็มีวันนั้นแลตี้นั้นเทวบุตรและเทวดาอินตาพลตั้งหลายก็เป่าซบเขียนกันบนหมู่เมาเข้าสู่พระศรัทธาเอาของบูชามีต้นว่าโจ้ตุงดอกไม้กันพอหอมน้ำมันติดน้อมมาสักการะบูชามหาสัจเจ้าแล้วก็กล่าวกำพร้อมกันว่าใจยะมังกระใจโยมังลังหะโกโหติพุทเทกายังสวัตยะติใจโยบัดนี้มหาสัพพุริสัจเจ้าก็ได้พาแพ้แล้วยังหมู่มารสัพพะหมู่มารตั้งหลายก็สร้างพระพุทธเจ้าแล้วแลปีนั้นมหาพรามก็ถือเอาชัดมาตั้งพระพุทธเจ้าอินตาเทวดาตั้งหลายก็กราบกันเป่าหวยสังและดีเพนปูจายังคุณแห่งพระพุทธเจ้าก็มีหันเลเต้าบ่เต้าแต่นั้นก็ไปเต้าจักตุโลกาปรตังสีก็ทีเอาดาบสลีกันใจเฝ้าอยู่ตัดตีอยู่ตั้งสีแล้วเทวดาตั้งหลายอันอยู่หมื่นโลกจักรวาลโลกธาตุตั้งมวลก็จวนกันจุ่มเงินเล่นมโหรสพสุริยานนทีต่างๆนานาตั้งปูต้นดินทลาพึงพรมมาโลดพ้นอยู่บ่ขาดสายก็มีวันนั้นแลในเมื่อพระพุทธเจ้าภาพไปแล้วยังบูมานพระทลงยานก็ทุกวาดโหยังบุพเพสันนิวาสยังบุพเพสันนิวาสานุสติญาณก็คือจักใดยังพญาหูยังอันจาดก็อันใดมาเกิดอันมานั้นทัดต่อนั้นไปถึงมัชชิญญาณก็ได้หูแล้วยังตั้งแต่เลขขาดต่อเต้าถึงเต้นแก้วทลัดปัญญาอันเป็นที่สุดร้อยแห่งปวงพญาในการปัจจัยยาตั้งหลายก็ได้สิทธิ์เป็นอาจินแห่งพระพุทธเจ้านั้นแลได้ระลึกอานุโลมมีว่าอาวิชชาจาลามรณะได้ล่ำเพิงหันยางจาปฏิจจสมุทัยะแล้วก็ไปสู่สัมปติสุขมากกว่าใดร้อยโกฏก็นั่งอยู่มั่นคงแล้วก็ลุกจากที่นั่งไปยืนอยู่แห่งที่นุ่งก็เจ้าก็เล็งพอดูยังเต้นแก้วด้วยอันว่าพักเสียงใด7 วันก็มีแลในฐานะที่นั้นจริงใดชื่อว่าอานิมิตะจีดีก็หากได้เป็นที่พระพุทธเจ้าสันสัตตหะทวนตองนั้นแลในเมื่อแล้วพระพุทธเจ้าอยากที่นั้นแล้วก็มาในระมิดใจโจมโจมเจ้าตายจักรวาลเดียวไปได้7 วันจึงใดชื่อว่าสัตตหะทวน7จะแลกันว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จออกจากโจมผมเจ้ามาแล้วอยู่เฮือนอันเทวดาหากเนรมิตขึ้นขี่ขึ้นหลังก็มาพิจารณายังธรรมติกะตั้ง3และจริงใดชื่อว่าสัตตหะทวน4ก็มีแลปีนั้นพระพุทธเจ้าก็ออกจากเฮือนแก้วแล้วก็ไป
ยังที่อยู่ต้นไม้แห่งมุนปะมีปรินตะก็บังเกิดเป็นฝนหาและลมหลวงที่นั้นจับพญานาคก็มาถึงพังพานปกหลังนับพระพุทธเจ้าถาบเสียงใดเจ็ดบันก็ได้ชื่อว่าสัตหะทวนหาและก็ทัดแต่นั้นไปพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปสู่ยังที่อยู่เทศเต้าไม้อัจฉปาละมีโคตรจึงใดชื่อว่าสัตหะทวนหดก็มีแลทัดแต่นั้นไปพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปสู่อยู่ไตจาตนะคือว่าไม่บำบังใดเจ็ดวันจึงได้ชื่อว่าสัตหะทวนเจ็ดก็มีหันแลในเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นยังพระสัพพัญญูตะแล้วก็ได้มายืนอยู่เสียงสัตหะทั้งเจ็ดก็ยังว่าบอดใดฉันเขาก็เต้าว่าอยู่เสวยนิมุตสุขสิ่งเดียวแลกันว่ามารอดสัตหะกันว่ามารอดสัตหะทวนแปดนั้นก็มีพญาอินตาธิราชโจรเอาน้ำตุยนาและไม้สีฟันมาท้าวายเป็นตานั้นก็มีเจ้าจักรุโลกาปรตังสีก็นำเอาบาดแก้วสีลูกมาถวายเป็นตาพระก็อธิษฐานยังบาดสีลูกนั้นก็เฮเป็นบาดลูกเดียวนั้นแลทัดต่อนั้นไปมีพ่อตาสองคนก็มาเอาเข้าของสะดุดกันเข้ามาสะดุดย่นยื่นงอนิ่งถวายตาที่นั้นพญาอินตาก็ซ้ำมาเอามาสะบอติกมาถวายเป็นตาเพื่อจักได้ฉันเข้าตีนั้นพระพุทธเจ้าได้ฉันเข้าแล้วก็ปาก็อันพ่อตาทั้งสองก็นำมาถวายเป็นทานก็มีวันนั้นแลสงพระภวาอันว่าพระพุทธเจ้าหากได้หูโดยงานแห่งตนว่าพ่อตาแห่งสองทั้งสองนี้ก็หากว่าได้ตั้งอยู่ในสรณคมดีแล้วพระจึงได้เอามือลูบผมหัวแล้วก็ได้ได้เกศาแปดเป็นแล้วเอาเยื่อเฮพ่อตาตุงสองว่าพ่อตาทั้งสองกันได้เกศาพระพุทธเจ้าแล้วก็เอาไว้สาเขาลุกตดยำแล้วก็อำลาเขาเกินสู่ยังที่อยู่แห่งตนก็มีหันแลศรัทธาอันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้ากันว่าได้สัญญาได้ทลักพญาปัญญาใดสัพพัญญูพระพุทธสัญญาแล้วก็ว่ากันว่าอยู่กดหัวสัตหะทวนเจ็ดก็มาล่ำเปิงบัวยังทำจารีตแห่งพระพุทธเจ้าจุตนอันมีจุองค์คำมาแต่ก่อนก็ได้รู้ด้วยพญาตนเองว่าควรไปเทศนาธรรมยังธรรมจักรวัตนะสูตรดูแก่อุตตรสีและอาราลสีเต้ว่าอันแล้วพระก็ได้มาหูมาไปลุนบาเจ้าฤาษีจึงสองเต้าผูตีตายไปก่อนแล้วพระก็ขนึงใจว่าควรจักไปเทศนาธรรมให้แก่ปัญจวัคคีย์ตั้งห้าอันมีพระอัญญาโกณทัญญะพระพัทธิยะพระวัปปะมหามานิและอัจฉรินั้นแลกันว่าพระพนินใจสันนันกันว่าพระพนินใจสันนี้แล้วก็เสด็จไปสู่ประเทศเขตพระดังหลายพวงต่างนั้นแลตีนั้นเจ้าที่ผู้ทั้งหลายสูงนั้นกันว่าหันยังพระพุทธเจ้าเสด็จมาแต่ไกลก็ปากันใครจากเก่าว่าอาวุธโสดูลาเจ้าเฮาคนทั้งหลายเฮยหนึ่งเท่า
กันว่าพระโสนามาเจ้าโคดมกระตำเพียนว่าจักโหได้หูเมื่อปลายบุญบ่อยาจะเล่นอาโสพระขวานอันว่าพระพุทธเจ้ายัดกว่าก็หากใดโอ้ทุกเรื่องถอยกรรมอันว่าพระหลายหากแต่ขี้ยาแก่สันนั้นแล้วกันว่าเสด็จไปโลดแล้วที่นั้นกันว่าเจ้าผีกุตั้งหลายพวกนั้นก็ปากันไว้คารวะเคารพพบยังแล้วก็จากกันกล่าวทานถอยว่าดูราพญาเจ้าว่าอาวุโสดูแลเจ้าตนมีอายุพันตังอันว่าสภาวาอันตุภะดาและพญาใดยังเจ้าอามีแก่เจ้าจะเลอประการหนึ่งนี่ยังอันว่าความเปลี่ยนอันว่าได้ปั้นเป็นมาเมื่อนั้นยังบัวละบนแล้วและมีสะใดนันจาสักถาอันว่าสัพพัญโยพระพุทธเจ้ากล่าวว่าบูลาตั้งเจ้าตั้งหลายอย่าได้นากล่าวทรงถึงเฮาบัดนี้เจ้าบัดนี้เฮาตถาคตก็ว่าได้เธอพญาก็เป็นสัมมานาสัมพุทธเจ้าแล้วได้ถึงที่ยังพระเสดขีญาอันใดบังเกิดเป็นปฏิสนธิอันนี้อันว่าเฮาได้ปั้มเป็นมาเมื่อมีพระนานสีอักทรงไขตายแสนปีมหากัปขาดมาเถิดในชาตินี้ก็เป็นปัจฉิมมาภวิกะต่างสุดซ้อยแก่เฮาตถาคตแล้วแลที่นั้นพระพุทธเจ้าก็นำเอาภิกษุอาสังฆาตั้งหลายผู้นั้นไปสู่ป่าอิสิปตะมาลุคทายาวันอันมีอยู่ในเขตเมืองกาลานาสีพระพุทธเจ้าก็สอนพระสังฆานุมตั้งหลายก็เฮมีไกลจากบาปเวรกรรมเธอได้ไปสู่นิพพานก็เป็นอามาตะรัตนวิญญาณยิ่งนักดับเสียยังตุโตจะบวยใดชื่อว่านิโรธสัจจะอันประกอบไปด้วยมรรคพระสัจจะธรรมสีตถาคตก็ได้ตรัสรู้เป็นสัพพัญญูพระอนุตตโรสุขธรรมเมสุขอันบ่ได้เฮียนมาแต่ก่อนก็มีหันแลตีนั้นสัพพัญญูพระพุทธเจ้าก็ได้เทศนาธรรมยังธรรมจักกับวรัตนสูตรลำดับปริวัตะก็มีอาการ32หมู่จักรวัตนาจักรวัตนสูตรเป็นเนื้อสักเหมือนดังลดเล้อเปลี่ยนอันเหตุนั้นจึงใดชื่อว่าธรรมจักรวัตนสูตรเพื่ออันแลปาวัติเตจะปานะพระเขาวาธรรมจักเกตุมาเตวมนุษย์ปาเวสุงพระอวาอันว่าพระพุทธเจ้าประวัติเตก็มีเป็นไปแล้วยังธรรมจักกับวัตรัตนสูตรอันนี้ที่นั้นแห่งเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมยมมาลาตุกน้ำปรมัยไอส่วนพ้องเจ้าพี่ผู้ต่างลายหมายนี้อัญญาโกนทัญญะเป็นเก้าเป็นประธานนี้ก็มีใจบานจมยื่นปากันขาบไว้จุลีสาโทษการมีดังกองก็เกิดมียามนั้นแลบ่เต้าโตนั้นแผ่นดินนางอันนาสังขยาได้200,000 ปี240,000 โยชนาอันขนานับก็ห้องกองสนันไหวไปนา
แม้นว่าเขาสิโนลูกราชและมหาสมุทรสาครก็ขาดคำเยียบเยียบตีฟองสักนันกองมากนักอันว่าโลกธาตุตั้งมวลก็สนั่นไปเลิกลูกรันตุกปายมีและสามีแจงฟองลุ่งลวงไปทั่วโลกาเสียงไฟก็มียามนั้นแหลมแม้ด้วยอินตาเทวดาตั้งหลายก็ได้ฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าแล้วก็ปากันได้ถึงธรรมวิเศษมีพระเทศว่าโสตาสกิตตาอานัคตาตามบุญสมปานแห่งตนก็ได้หอมหยับไปมาแต่ตนมีพญาใดมีพญามีว่าใด18 โกฏก็มีนั่นแหละปีนั้นอัญญาโกนทัญญะเจ้ากันว่าได้ฟังธรรมมาจากกับปวัตนสูตรแล้วในวันเดือนอาสาฬหะเพียงใดธรรมวิโสทก็ได้บรรลุเป็นอรหันตาแต่ก่อนมีหันแลทัดแต่นั้นไปมาลอดเดือนแหลนุ่งซ้ำอันว่าเจ้าทัตถิยะเถระพระกับปวัตติเถระก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันตาทัดแต่นั้นมาแถมเล่ามีมานะพญาอัศชิเถระก็ได้หันธรรมวิโสทได้ถึงยังอรหันตาจึงได้ชื่อว่าปัญจวัคคีย์คือแปลว่าคนตั้งหาเป็นที่พุทธเจ้าก็หากได้พาพุทธก่อนมือก็มีหันแลกันว่าพระพุทธเจ้าได้เทศนาธรรมจักรปวัตนสูตรแล้วก็หากอยู่จำวัดสาในปาอิสิปาตะมาลุขทายะวันถ้าเพียงลูกบัวผล4 เดือนแล้วก็จาริกไปสอนประกาศธรรมให้แก่เจ้าโลกได้หูปะตัวกันโดยมีประการดังกล่าวมานิโสตุจนาสัพพุริสัตทั้งหลายได้ฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าอันมีชื่อว่าปฐมสัมโพธิกถาอันพระพุทธเจ้าโคตมะอาบใดตั้งเป็นมาที่สุดซอยและขาบใดทันหลักปัญญาพระสัพพัญโยปัญญาแล้วตนประเสริฐกว่าโลกต่างๆก็มีพระการดังนี้แลตั้งตั้งหลายได้ฟังแล้วจึงสนำจำไว้ในมโนตมานวิธีจิตใจนำมันไปพิจารณาได้กระทำตั้งเป็นมาดังนี้ปฏิบัติตามไปใจก็จักได้ถึงสุข3 ประการมีพระนิพพานเป็นปีแล้วบ่ยาจะและนาแม้นว่าบุคคลผู้ใดมีใจศรัทธาได้สร้างได้เติมได้เขียนโดยตนเองก็ดีก็ได้จางคนอื่นเขียนก็ตามได้นำมาฟังก็ดีได้ถวายเป็นตาไว้ไปนาก็ได้อุทิศส่วนบุญและส่วนกุศลไปหาผู้ที่ตายไปภายนาก็ตามก็จักมีพระอานิสงส์อันกว้างขวางนักหนากันว่าตายจากโลกกลางเมืองตนก็จักได้ลงเอาตนไปเกิดที่พัสสกะเสริมสีในสุขสวัสดีตื่นใจบ่ทุกข์ตั้งต้อยอันใดจามูลและศรัทธามนบุอันนั่งอยู่ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าจูงเตี้ยงเต้าตีคาผูงโลกาอย่าได้มาไปเคาะเมื่อวันบ่หันเคาะเมื่อคืนบ่งูเคาะถอยไรจังไรตั้งมานภัยอุบาทอย่าได้มาปาดในตนสัพพะกังวลตั้งหลายจงค่ายจากมีไก่สวัสดีเตี้ยงเต้าจากหนุ่มเทายิงใจเดือด
นิธิตังสีญาจาวัลนายังหองเหตุจาวิเศษปฐมสมโพธิตถานอันยอแควกดงก็บังสมรักษาโดการแสดงปฐมเทศนาประสงค์สมโพธิคาถาปฏิปุณังด้วยคำเดิมนั้นเราจะได้เข้าประเคนจตุปัจจัยทายทานคือพระเจ้าพระสงฆ์สถานะครับเนื้อสถาลุมเนี่ยนะครับเนื้อก่อนเนื้อสถายะถาวะลิวหาปุลาปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเตตานังปะกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจะมีสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามานิโชติระโสยะถาชัยยะสิทธิทานังลาพังโสทีพระพยังสุขังพลังสุอายุจากวันโนจากโพธังวุฒิจยตวาสตวัสสาจากอายุจากชีวะสิทธิพระวันตุเตสัพพิติโยเยวัจจันตุสัพพะโลกโควินัสตุมาโตภวะวันตรโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสะนิจังวุฒาปโตโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังจากนั้นนำพระครูวินัยทรวรเวทมนพจน์ชยบุตโธจะได้แสดงพระธรรมเทศนาพุทธาภิเษกถึงกันนะครับเด้อหมดเลยนะครับโอมมังโอมมาเลยตนองค์แอนพามต้องเป็นกระดานต้องทำอันใดควรดีแล้วทะลักทะลองอันเป็นกองแห่งนักพาลผู้ขาน้อยหน้าก็จะขออาราธ
นาฟังสาธุธรรมังธรรมัมมุนตัมมังธรรมเตสิตังธรรมเตสันนังอนุกัมปีมังปัจจังรัตนังกโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมสาธุสาธุสาธุอะหังปันตามิสิลลสาพุทธังธัมมังสังฆังมังคลามุตตัมมังนะมามิรัตนัตยังสัพพะอันตรายโยปินาสันตุอาเสสโตอาหังอันว่าคาวันตามิก่อนน้อมไปพุทธาเสโถยังพระพุทธเจ้าตนผาเสดลำเลิศยิ่งกว่าโลกตั้งสามตั้งพระนวโลกพุทธละธรรมเจ้าเก่าประการและอาลิยญาสังฆเจ้าตนผาสวดอันเป็นที่เพิ่งแก่เตเวทตั้งหลายทักขินายโยมอันควรรับไว้ยังตาหน้าตั้งหลายอันมนุษย์และเทวดาตั้งหลายหูบูชาสัพพะอันตรายตั้งหลายจุงวินาศสันตุจุงระงับดับหายไปอาศีสโตโดยอันมีแต่อย่าโอนใดเสดสนอคุณนาเตเจนาด้วยเตจะอันผู้ฆ่าตั้งหลายได้นบน้อมไปยังพระเกี้ยวเปลี่ยนไปตั้งสามประการขอคุณตั้งมวลจงได้มาพิบาลปกปักรักษาอัมหากังยังผู้ฆ่าตั้งหลายอาภายะโกพ้นจากอบายตั้งสี่นั้นจุงจักมีแด่เธออาทินนังยานังอันว่าดวงยานอันผาเสดอันเป็นเหตุผู้ตัดยังกิเลสผู้ล่วงพ้นเขตปัญจมารที่แท้คือหากมาได้ปัญญาอันเลิศแล้วอันพระตุมแก้วหากเล็งหันยังอริยสัจธรรมตั้งสี่ประการด้วยโสตาปฏิภาณญาณด้วยปัญจเวคขณญาณว่าทุกขสัจจะเป็นต้นได้เสวยยังเขตโมหะธรรมได้เสวยมิตรบุติอันผาโสดสุขอันลำเลิศอันพ้นจากกิเลสสวาว่าเสียงวาลาจิตวันลันโดอันว่าธรรมเทวาสังกันโตแห่งปฏิจจสมุปบาทอันพ้นจากดวงบาทแห่งตัณหาอเนกจาติสังสลังด้วยญาณดวงใดผู้ฆ่าตั้งหลายขอโอกาสอาราธนาดาญาณดวงนั้นจุงได้เข้ามาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าตลาดต่อเต้า5,000 วาสาแด่เธออันว่าพระพุทธเจ้าตนมีพญาองค์อาจมีลักษมิงใสโอภาส6 ประการตนมีสลงยานอันโนดแล้วพระตนแก้วเทศนาธรรมมาจักกปวัตนสูตรแก้ปัญจวัคคีย์ตังหาในป่าอิสิปตนมลุขกยวันเป็นปฐมมเหเตเยนะญาณะด้วยญาณอันดวงใดตั้งญาณอันว่าญาณดวงนั้นติพันตุจุงเข้ามาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าตราต่อเตา
ปันวาสาแดโตแปลว่าสังกันโตโลกวิทูอันว่าพระพุทธเจ้าตนตรัสรู้แจ้งซึ่งโลกทั้งสามสลงสี่โสภาพระเกียรติอันงามลุ่งเรืองโลดเทศนาโพดยังอนุปุพิกถาสกุลบุตตาลูกมหาเศรษฐีชื่อว่าวิมาละสภาพปุณณจิตาตั้งหลายได้ถึงธรรมพิเศษมีประเภทว่ายานดวงใดตัดยานังอันว่ายานดวงนั้นจุงเข้ามาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าตลาดโตเต้า5,000 วาสาแดโตที่นั้นอันว่าป่าจะทุกปริสุขสินาธาตั้งสี่หุมแจ้งที่แห่งการกระทำบุญคือกุศลบุญมาเบิ่มนับแต่หากใน45 วาสาอันว่าพระโพธิสัตตาที่ไวก็จะได้เข้าสู่ที่ปานก็เสด็จไปสู่เมืองกุสินาราแล้วบอกวางในระหว่างให้ลังตั้งผู้อันมีอยู่ในส่วนอุทยานแห่งวงมาลกัสสะกษัตราธิราชในวันวิสาขบูชาปุณมีหากแล้วเทวาสังกันโตเหลือแต่สรีระธาตุอันพามาจากชื่อโทนะพามหาผู้ฉลาดก็ได้มาแยกแบ่งธาตุไว้ได้8 ฐานันคามเอาว่าใดเขาเขตในอาภากันสร้างเจดีย์ไว้4 ประเภทคือพระธาตุเจดีย์บริโภคเจดีย์ธรรมเจดีย์อุทิศกะเจดีย์ดังภาคตมีตลาบต่อเต้าในการบัดนี้นาเยกุณาอันว่าคุณตั้งหลายถึงใดเตสังหาทุนังอันว่าคุณแห่งพระจินราชเจ้าผู้นั้นที่พันทุกขอจุงโอกาสอาราธนาเข้ามาตั้งอยู่ในองค์พระพุทธรูปเจ้าดอองค์คำผู้ใดถึง5,000 วาสาแดโตอันว่าผู้ฆ่าตั้งหลายขอโยกรนบน้อมไปผู้จาอัตถิอุณสวิสังงาอันว่ากระดูกแห่งศิลาสาพระอัคตาอันว่ากระดูกดำมิดอันบ่มังอิดตั้งอยู่สันติจตุโรทันตาอันว่าเขี้ยวฟางมีปอ4ผู้ฆ่าขอกราบที่วันตาจักโสรสะสิบแห่งพระชินนาถเจ้าอันมีมาก92,800 ผู้องค์อันสลงไว้2 ตู้โกรธหากพระตั้งไว้ผู้โปรดแก่โลกสัตตาผู้ข้าตั้งหลายขออาราธนายังคุณมหาชินนาถเจ้าทุกองค์จงมาตั้งสถิตดำรงตรงอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าและมหาเจดีย์ราชเจ้าตราบต่อเต้า5,000 วาสาแดโตพุทโธเสโธอันว่าพระพุทธเจ้าตนผาโสดดำเนินว่าโลกตั้ง3ไปเทศนาธรรมหายโพดโลกนำสัพคาโภคะสังครได้ถึงที่ปานเวียงแก้วเพื่อได้เป็นที่แล้วมโนในเตโวอันว่าเตวบุตรเทวดาอินตาพรหมยมราชกับทั้งมนุษย์จักรรักขันทุกอยู่มาลักยังรักษายังพระพุทธรูปเจ้ากับตั้งพระมหาชินนาถเจดีย์เจ้าและพระพุทธบาทพระธาตุเจ้าตั้งมวลนี้ไว้เป็นที่ไว้ได้สักการะบูชาตลาดต่อเตา5,000 วาสาแดโตอะหังวันตามีสัพพทาอะหังวันตามิจุระโตอะหังวันตามิธาตุโยอะหังวันตามิสัพพะโสปะนิโยสัมมันตานิทิตังขียาสังวรณาวิเศษจาห้องเหตุยังพระพุทธาพิเศษก็บรมวลบังโคมสมเด็จสเด็จสาธุสาธุสาธุ
เห็นเลยนะครับเด้อใจยะสิทธิทานังลาพังโสติปะกายังสุขังพลังสีลิอายุจะวันโนจะโพคังยุทธีจะยาสวสัตตาวัสสาจะอายุจะชีวัตสิทธิภวันตุเตจัตตารโอธรรมาวันติอายุวันโนสุขังพลังมหานิพพานังปะละมังคุเป็นสิทธาผมนะครับเด้อแล้วก็ทำประจำสุดท้ายนะครับคุณปีตาผาได้เด้อเด้อปีตาผาแต่สิทธาเจ้าสิทธาออกบวชทำคนเกิดปีเล้าเกิดปีไก่กะโลยันเตมะวิโลมุนิลัสสะธัมมังธัมมังมุนตัมมังธัมมัตเตสิตังธัมมัตเตสันนังอนุกัมปีมังปัจจังอาราธนังกะโลปะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมปันเตพุทโธโลกานันโทสุโขพุทธานันติสาภโวดุราสัมปุริสาทั้งหลายจะตั้งกาอันนี้พุทธเจ้าหักเทศนาไว้ผู้มีปัญญาเพิ่งหูดังนี้เตอสัทธาอันว่าสัพพัญโยพระพุทธเจ้าตนพระเสด็จผู้ใดกำเนิดเกิดในโลกาในโคงพาลามังกวางมีชื่ออ้างว่ากำเป็นลาวันโรนักกาลามีพระพิตาเจอพญาสาลีบุตรโทธานะมหาราชาเมมาตาแม่เจ้าชื่อสาลีมหามายามอนันต์หอพุทธตนบุญกาเสด็จจากจันทราภูสิตาโอโลกโลกากล่าวไว้ว่าเป็นวันพัดคืน15ค่ำห้ามว่าเป็นวันวิสาขปุณณามีปีละกาเมืองลาวเมื่อนอพระเจ้าเกิดมาได้7 วันต่ำมาตันจากลาบจากเจ้านางผู้เป็นมาตาตาพาดตายไปส่วนนอทดใจอ่อนน้อยในนามชื่อซอยวาเสนาทักกุมารวันมีไว้การขึ้นใหญ่เจ้าก็ได้สวยราชาสัมปติได้เป็นราชาผู้ด้วยที่ยาวิสุทธิก็มีหันแลนพาณิโจอันว่าปกฟ้าเขียน500 อันนางฟ้อยยังมีผู้ตาผู้สาและภาลิกาเป็นเก่าเจ้าก็เอาสาธุก่อนสาธุวงมาถวายพระพุทธเจ้าก็ปฏิฆาหาหมายหาเอาแล้วตนนอกแก้วก็ฉันแล้วเสด็จไปสู่นายที่อยู่ปัญจวัคคีย์ต่างหาอันหาลฟังธรรมเทศนาสัทธาสัพพัญโยพระพุทธเจ้าก็เทศนาเล่ายังทำจากพระปวันทัญสุขุนทัญญาเด่นเจ้าก็ได้ดวงตาอันธรรมได้กระทำปั๊มเพ่งป่าละมีไปใจก็ได้ลวดถึงยังอรหันตาภลาจุตนจวงก็มีแลนาง
สถานว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าตนพระเสริฐตนล้ำเลิศในติโลกาได้เทศนาโหดสัตตาลายมวลหมู่เมื่อเขาสู่นิพพานด้วยพระการต่างๆหลังพ้องก็ได้บวชเป็นภิกขุและภิกขุณีอุปาสกาอุปาสิกาก็ได้ถึงโสดาสักขิทาคาอนาคาอรหันตาตามบุญสมปานแห่งตนอันใดก็ตาที่การมาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแลสัทธาสัพพัญญูพระพุทธเจ้าก็อยู่ทาลาต่อเจ้าอายุ80 ปีเต็มไปเจ้าก็ได้เข้าสู่นิพพานไปก็มีวันนั้นแลนาตุเมภวันตาอันว่าท่านทั้งหลายมวลหมู่อันตั้งใจอยู่ฟังธรรมเทศนาอันเชื่อว่าเส้นท่าออกบวชปาปันจำไว้ในมโนทวารวิถีจิตใจอย่าปันว่าได้มั่งปัญจการตั้งหาบุญจะนำไปเกิดในจานฟ้าเลิศเมืองสวรรค์เมื่ออยู่เตรียมตันแต่ตายพระบาทไทยเอ็นตาใบไปวังสาพระเกียรติเกี่ยวกุลามณีสาลีมหาทาพยาเรตาจูวังสินก็มีหันและนานโยภูมิกะโลอันว่าภูมิกะละยิ่งใจภูมิใดได้เกิดมาในปีเล่าจากก่อนเก่าได้ว่างเจ้ากับสีธาตุไปเกิดมาหลายชาติไหนสงสารไปล้นมาได้เอาจิตวิญญาณไปสู่ยังที่อยู่เก่าไม่เดืออันมีผีเสือหักใจอยู่จริงได้โอ้จันจากันว่าไปมาดูก็ลาเจ้าเพื่อจักเจ้ายักอยู่กับสื่อที่มีบอกควรแต่แลเยาว่าพญาโลกาพญาตมาบังเกิดแก่ตูกาจริงขอลาไปก่อนต่อจากได้ไปเอากำเนิดนายที่ข้าเกิดในข้าปูนแห่งคนตั้งหลายพูนแลเยาว่าไฟลุนมีพญามาบังเกิดแก่ตูกาสันนิจับปงควายหายางเครื่องผูจามาสู่เจ้าหาเอาอย่างพญาตั้งหลายไปนั้นโตกันว่าเจียนจาสังลานยังมีผีเสือตนหนึ่งแล้วดังอันก็ได้เอาจิตวิญญาณมาเอาปฏิสนธิกำเนิดเกิดนายกาพามารดาแห่งตนจริงได้เกิดมาเป็นคนจริงใจตั้งหลายในโลกนี้จะแลภูมิกาละจริงใจพวงได้เกิดมาในปีเราได้กำเนิดไว้พระราชเจ้าหาลีภูมิใจอุตตมะตานางยอตานแห่งตนเงือได้สร้างยังทำศีลธาตุเป็นตานทำเจ้าตาแห่งตนเงือได้สร้างยังเวทยุเวทจากผู้ดีเป็นตานก็จะเป็นมงวังตาละอันพระเสดาเฮได้เกิดวักษดีมีอานิสงส์กว้างมากนักแม่นจะพาธนาเอาอย่างสุขสามพังการคือสุขในสงสารโลกลาสุขบนจันทราพงสว่างตันพระละบุญเจียงตานอันพระเสดจากใดไปสู่จันทราเลิศเนรปานจุงเฮตานเข้าน้ำบานดูพร่ำปัจจัยเสียงดวงสาย58หมักพดแหวกทักษะภาวนาไปใจก็จักได้สมบักไฟจูบางการโดยยาจาและนานิทิตังกิยามอันเก่ายังสิ้นเถอะออกบวชลวดนิพพานอันยอมแพ้ก็บังสมเรศดี สยาสิติตานังลาพังโสติปัสสยังสุพังพรังสิริอายุจวันโนจะโภพังวุธีจะยัสวาสตาวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวัสสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโกวินัสสันตุมาโภภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโภภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปัจจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
นิปานังเยนะขลังสวยยังพันธิโตมัคคังโพธิสีตุงธรรมังธรรมมุตตมังธรรมเตสีตังธรรมเตสนังอนุกรรมปีมังปัจจังรัตนังกะโลมานะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังภคะวาปาลนสิยังวิหารติอิสิปัตเนมิคาทะเยเอวัมเมสุตังอาติกังนิตานวัจนังกัมมีต้นว่าเอวัมเมสุตังนี้เป็นนิตานวัจนะแห่งสูตรอันนี้อันมหาอนันตเถระเจ้าตนเป็นธรรมกติกะกล่าวแก่อรหันตเจ้าทั้งหลาย500ตนมีมหากัสสปะเถระเจ้าเป็นประธานเมื่อปฐมสังคายนาธรรมวันนั้นว่าพันเตข้าแห่งอริยกัสสปะเถระเจ้าอิตังธรรมจักรปวัตนะสุตังอันว่าธรรมจักรกับปวัตนสูตรอันนี้อันว่าชื่อว่าอนันตะหากได้สดับนับฟังมาแต่ข้าอูแก้วกล่าวคือปากแห่งพระพุทธเจ้าด้วยอาการดังข้าจะพิจารณาไปนะนี่แหละเอกังสมยังมีการภาพหนึ่งสัพพัญญูพระพุทธเจ้าตนมีภาคยธรรมอันงามอยู่สำราญในป่าอิสิปตนะนิคาทะยะเป็นที่ฮืออภัยแก่เนื้อตั้งหลายมีที่ใกล้เวียงปาลนาสีประมาณ500เจงกาธนูตถาโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิในการนั้นพระพุทธเจ้าก็จะซึ่งปัญจวัคคีย์ภิกขุ5 ตนด้วยคำว่าเทวเมวิกเวดุราภิกขุทั้งหลายโพธา2 ประการอันนักบวชบ่ควรเสพมีประการสันใดจาทิยาอันประกอบด้วยสุขอันติข้องในกามคุณทั้งหลายอันเป็นกิเลสกามและวัตถุกามภูงอันละมกะถวยยอดหากเป็นของชาวบ้านผู้พิจารณาบ่เป็นของอริยเจ้าอันบ่มีเป็นประโยชนะสักอันเลยนะประการหนึ่งทิยาอันประกอบด้วยเปลี่ยนอันกระทำลำบากแก่ตนดังเป็นดังอัญญติที่จีป่วยในกาลฤดูฮ้อนปล่อยดังไฟไม่ไปหน้าไปหลังข้างซ้ายข้างขวาแล้วเข้าไปนั่งอยู่ในระแวกวางกองไฟไปบนกองฮ้อนด้วยรัศมีพระอาทิตย์ปฏิบัติตนที่ลำบากแก่ตนอันนี้บ่เป็นกองปฏิบัติแห่งอริยเจ้าทั้งหลายแลกระทำแล้วบ่เป็นปุญและประโยชนะสักอันแลนาเอเตปิกเวปุโภอันเตอนุปคัมมามัชฌิมาปฏิปทาดุราภิกขุทั้งหลายพระตถาคตปฏิบัติตามเข้าไปสู่โพธา2 อันนี้อยู่ในตำกลางคือบอกคัดเข่งนักบ่ยานนักบ่จริงได้ทลัดพญาสัพพัญญูตัญญานบังเกิดยังตัวคือพญาอันเล็งหันธรรมตั้งมวลญาณกรณีอังบังเกิดอัญญาณพญาเล็งหันยังทำตั้งมวลเป็นไปเพื่อลำงับดับกิเลสตั้งมวลเกิดทลัดยิ่งนักยังอริยสัจธรรมเพื่อกระทำนิพพานแจ้งก็มีวันนั้นแลอาตะโกภควาอุทานังอุทาเนสิในการนั้นพระพุทธเจ้าก็นำเอามายังอุทานะคาถาอันนี้ว่าโพดุราโพนโตโพนทันโย
ได้ชื่อว่าควรทันยะเทระเจ้าด้วยประการดังกล่าวมานี้แลที่ด้วยก็มีแต่แลพระพุทธเจ้าตั้งหลายกันว่าได้ทารัตพญาสัพพัญญูตัญญาณเทียนย่อมเทศนาธรรมจักดวงนี้ก่อนทำตั้งหลายเหตุดังอันพระโคตมะเจ้าแห่งเราได้ทารัตพญาสัพพัญญูเป็นพระพุทธเจ้าแล้วสหัมปฏิมาพงกวารัตนาพระซึ่งพระพุทธเจ้าเพื่อเทศนาธรรมในการนั้นแลพระพุทธเจ้าก็เทศนาธรรมจักรปวัตนสูตรอันนี้แก่ปัญจวัคคีย์5 ตนในป่าอิสิปตนวิคาตายะในป่าที่บ้านดวน10 เป็นอันเป็นวันเข้าภาษานั้นแลในเมื่อแล้วครับธรรมเทศนาธรรมจักรปวัตนสูตรอันนี้ล่ำแก่ปัญจวัคคีย์5 ตนนั้นส่วนโกนทัญญาเทระเจ้าก็ได้ถึงโสตาปฏิปาละแม่นสลมตั้งหลายอันมากนักประมาณว่าได้18 โกฏก็ได้ถึงมรรคผลธรรมตั้งหลายเหตุได้ฟังธรรมจักรปวัตนสูตรอันนี้อันพระพุทธเจ้าหักเทศนาก่อนทำต้องมวลประการหนึ่งผู้ใดสร้างยังทำดวงนี้ก็มีพละอานิสงส์อันมากกว้างขวางมากนักก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แลนะธรรมจักรปวัตนสูตรต่างนิพพิตังกิยาอันกล่าวยังธรรมจักรปวัตนสูตรก็บังคมสมเลสเลที่จะรับพรนี้ใจยตุภวังใจยะมังครังใจยะมหาลาภังใจยะสุธีภวันตุเตภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวะตนตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทานะสิริสันจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันเตอายุวันโนสุขังพลังมะหังนิพพานังปรมังสุขัง
โอกาสนี้เมื่อเราได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาครบถ้วนตามโบราณจารีตที่พลอยห้าผูกและจากนั้นจะได้ไหว้สาพระเจ้าพระสงฆ์เราทุกรูปนะครับนะครับพระเจ้าพระสงฆ์นิมนต์หมดนะครับทุกรูปนะครับนิมนต์หมดนะครับศรัทธาเราที่นั่งในเต็นท์ขึ้นมาบนวิหารศรัทธาเขานั่งขึ้นมาบนวิหารนะครับพระเจ้าจบเลยที่ศรัทธาเขาอยู่หน้าวิหารขึ้นมาบนนะครับเพราะว่าประเดี๋ยวทุกเจ้านะครับแต่เจ้ามันทุกเจ้าได้กะต้องบอกอันหนึ่งอาจารย์หน้าเอาออกเนี่ยมันดังบอกเขียวนะครับเย็นก้นนะครับครับพระเจ้าพระสงฆ์นิมนต์ทุกรูปนะครับนิมนต์ลูกนะครับเจ้าหน้าที่ชายเฮาอยู่ที่ละคำเนี่ยคนนะครับอยู่ที่กองเนี่ยคนก็พอใจเฮาบ้างใครก็ได้อยู่ที่กองเนี่ยคนอยู่ละคำเนี่ยคนเอาโจทย์เปิ้นเอาผ้าพระเจ้าออกโม้แล้วก็ยักนะครับตีไปเรื่อยๆนะครับศรัทธาเขาขึ้นกันมาบนวิหารนี่นะครับขึ้นมาบนวิหารนะครับศรัทธาเขาจะหันว่าโตได้ตั้งวัตถุมงคลคือองค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลนิปีมได้ทำขึ้นจากเรซินผสมด้วยดินกระเบื้องมุงหลังคาวัดหนองขายคือศรัทธาเขาปูจาองค์ละ1,099 บาทองค์ละ1,000แต่ติ่งอย่างนี้นะครับแล้วจะมีองค์น้อยที่เป็นครอบแก้วนี่องค์ละ499เอาไปไว้หน้ารถก็ได้เอาไว้กับบ้านกับจองก็ได้นะครับองค์น้อยศรัทธาเขาจะปูจาก็ปูจาได้สวดแล้วก็ปูจาได้เลยนะครับนะครับนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์เราทุกรูปนะครับนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปนะครับและจากนั้นศรัทธาเฮาก่อนที่จะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมจะได้จุดเทียนโสและสาญาณทั้ง16 เล่มเอาศรัทธาเอาแวดเนี่ยนะครับคนที่ลูกง่ายแม่หลวงเป็น1ไปแม่หลวงประชุมพรเป็น1นะแม่นวลเขาเนี่ยนะครับที่ลูกง่ายหน่อยตามเตียนหน้านี่นะครับ16 เล่มศรัทธา16 คนแม่เอาลูกง่ายโดยไปลูกกันง่ายๆนะครับเอาคนลูกง่ายหน่อยคนเท่าหน้าโมนั่งอยู่เก่าเนี่ยนะครับคนลูกง่ายตามนะครับเตียนโสและสาญาณ16 เล่มนั้น
เป็นญาณที่พระพุทธเจ้าอันได้ไทยนิดเน่งแล้วเหนือโพที่บรรลังการศรัทธาเอามาวันนี้มาปลุกเสกเพื่อเอาได้มาทราบรู้พุทธประวัติแห่งพระพุทธเจ้ายามพระพุทธเจ้าจะได้ทัดพญาเป็นสัพพัญญูอันกอบโดยคุณอยู่เก้าประการพระพุทธเจ้านิดนิ่งแล้วอยู่ในสมาบัติกำลังปั้มเป่งญาณได้มีพญามารขี่จ้างขี่นิเมฆสูงได้ปัญโยชนะพร้อมโดยอาวุธครบมือแลเสร็จมาภาพตีนะพระพุทธเจ้าได้มาลู่จริงเอาเต้นแก้วปนังการพญามารวัดเต้นแก้วนี่เป็นของกูนี่ลูกพระพุทธเจ้าว่าบัจจัยเป็นของกูแต่เดิมไทยนับว่าได้แสนอสุงไขปลายแสนมหากัปจริงได้ทัดปัญญาเป็นสัพพัญญูตะกี้เขาฟังใส่เบิกส่วนเบิกพระเจ้าพระสงฆ์เป็นใส่เบิกเป็นจะใดว่ามีเสียงนกเสียงหนูแต่ก่อนเพื่อนเอาผ้ากั้งไว้เมื่อเราได้หันสมัยโบราณเสียงนกเสียงหนูนั่นก็เพียงเหมือนยามลุ่งเจ้าพระพุทธเจ้าทัดปัญญามีกับนกกับหนูมาอ่านพระพุทธเจ้าทัดปัญญาหมดละเพราะเทวพุทธเทวดากลัวพญามารมามืดหน้ามัวดินดีละพระพุทธเจ้าอยู่ตนเดียวพระพุทธเจ้าภาพมานิดนิ่งแล้วจึงได้ทัดพญานี่เป็นสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเรียกว่ากาพรหมลาพรหมลาแปลว่าหมู่ผู้เพิ่งมาบินตอมลูกก่อปัวหน้าดินฝั่งน้ำมโนมามหานาทีก็เพียงว่าพระพุทธเจ้าเล็งหันมนุษย์คนเรามีสูงต่ำดำขาวสูงต่ำสมองสติปัญญาปัเท่ากันก็เพียงเหมือนบัวสี่เหล่าเนี่ยเราได้ยึดถือเขาจะเป็นบัวเหล่าไหนก็เพิ่งพิจารณาเอาจึงได้ทำแห่งพระพุทธเจ้าเป็นที่นกไว้สักการะก่อนพระพุทธเจ้าได้พัฒปัญญาเป็นสัพพัญญูก่อนที่จะได้พัฒปัญญาได้มีนางสุจาดาอันเป็นนางมหาบาสิกาแก้วก่อนหน้าที่จะได้ทัศปัญญาได้เอาเข้าเรียกว่าเข้าบรรทุปายาตอันเป็นเข้าที่กวนด้วยนมงัว500 ตัวงัว50 ตัวกินงัว50 ตัวบีดนะงัว10 ตัวมั่งงัว10 ตัวกินก่อนงัว10 ตัวกินก็ปีงัวนมเพื่อเหลืองัว8 ตัวเหลือตัวเดียวสุดท้ายเอามากวนเป็นเข้ามาทุปายาตคำว่ามาทุนี่แปลว่าน้ำผึ้งปาญาตแปลว่าเข้าอันกวนด้วยนมนี่แหละน้ำอ้อยบะหมี่อันยังจะมาทานถวายพระเจ้าพระพุทธเจ้าได้ฉันเข้ามาทุปายาตในถลายคำนับว่าได้49 ก้อนก็เพียงเหมือนพระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญทุกขกิริยาท้วน49 วันทัศปัญญาเป็นสัพพัญญูสืบไปนะครับเนอะอย่างนี้เราจึงว่าจะไหนว่าเฮาพุทธาภิเษกต้องมากลเข้ามาทุปายาตเรียกว่าเข้าเอกูนะปัญญาสาเอกูนะแปลว่าหนึ่งเอกูนะปัญญาสาแปลว่ากินเข้านี่แล้วจะได้มีปัญญาเป็นเอกอิโลเป็นหนึ่งเข้ามาทุปายาตนี่กินแล้วมีปัญญาว่าขี้หลงขี้ลืมกินแล้วปัญญาดีนะครับเนอะเดี๋ยวให้ลูกให้หลานกินจากนั้นพระเจ้าพระสงฆ์ทวนทั้งหมดจะได้เจริญพุทธมนต์อบรมสมโภชพุทธาภิเษกสวดไข่ตาพระเจ้าและจะมีพระเจ้าพระสงฆ์ได้ขึ้นเอาวีหางนกยูงปัดวีเป่าสาลูกปิมปาและได้เอาแว่นสายตาพระเจ้าแว่นพระเจ้ามี3 ดวงนะครับเนอะเขาพอแว่นดวงเดียวก็พอเงอแล้วนะครับเนอะพระเจ้ามีแว่นอยู่3 ดวงก็ติปุอะแปลว่าพระพุทธเจ้ามีทิพจักขุหันในอดีตหันปัจจุบันหันอนาคตนี่พระพุทธเจ้ามีญาณจักขุญาณนี่
สืบไปนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ทั้งพวงได้เจริญพุทธมนต์ไข่ตาพระเจ้าไว้สานะครับเน้อนะมามิติรัตนาตยังสัพพังอันตรายาเปวินาสันตุอเสสโตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิพุทธันโยสาลีปุตโตจามุคาลาโนจักตัสสะโภคุมาโนอุลุเวโลจักขายะนาทิจักตัสสะโภปารัตโภรัตถะปาโลจักนาโภอังคุลิมาลาโภสุภูโตภาละทาวาโจจักพุนโนวะการิอัจฉสิปัฏฐาจิจะอุปาลิจะสีวาลิจะคะจะอายิลจะตินปะพังคาโลจะปิสุพันโตสุขะโตปิจะสาขาโตโสตโตจะปิโคทะโตนาคาทัตตะโตอุคะเลโวจะเลโวจะเลวัตโตจะกังขาเลโวจะยันทิโกสุนันโตนันทะเทโรจะนันทะโกอานันโทนันทะกับโกไวยะกับโกจะพัทธาราโกจะมาหานาโมโลหะนาโมสังฆะมาจิตาปันนะโมริโนภักขิยะเทโรทักขิยะเทโรสุปาโกสังคิจะอุตตาระเทโรสุขะเทโลอนุรุตโตโชติโยกินิโลภิมะโลภาหุสุภาหุจุลละปันทะโกมาหาปันทะโกสุมาโนจะโสนาคัปโพจะโสนาโพจะโสนากันโนจะโสนาโพติกัจจายะโนวังคิโสปิจาสาอุปะหันโนกุณฑะทานโนราชะโกโกขะราชะโกปาหุโลลาหุละเทโลอะนาคาโลจะนาราโภวัมปะเทโรจักชาสีโลกินเจติติสาวกาเตสังยาเยนะสีเลนะสังวะเมนาทะเมนาจะเตปิโลอนุรักขันตุอะโลกะเยนะสุเขนะจะอะสีติสาวกาปะทานิทิตาพุท
ทานุสติเมตตาจะอาสุพังมาลานาสติอิติมาจะตุลาลักขาภิกขุภาวัยยะศีลาวาอนันตวิหาระผู้นำผู้นาโตนุสรังมุนีภาวัยยะพุทธิมาภิกขุพุทธานุสติมาทิโตสาวกสันเนกิเตเสโสเอโกสัพเพนิคาดิยาอาหุสุสุทธาสันตาโนปุชานัจจสัทธาลาภุสัพพะกาลคติธรรมเมสัพเพสัมมาสัจยังมุนีสัพพะกาเลนะพุชิตวาเอโกสัพพัญญุตังคาโตวิปัสสนาทิวิชายิสีลาทิจาระเนหิจาสุสามินเทหิสัมปันโนภาคะนาเพหินายะโกสัมมาคะโตสุพันธานังอะโกภะวัจจัตโนจะโสติวิทัสสะปิโลตัสสะยาตาติลาวะสุสะโตอะเนเกหิคุโนเกหิสัพพะสัตตุตะโมอะหุอะเนเกหิอุปาเยหินาลัตถะเมธัมเมหิจะเอโกสัพพะสะโลกัสสะสัพพะอัตถานุสาสะโกภายายาอิสาลิยาทินังพุนานังปาระโนมิธิปัญญายัสสะสัพพะธัมเมการุณาสัพพะชันตุสุอัฏฐทานังปารัตถานังสาธิกาปุณณเชติกาทายายาปาละมีจิตตวานาปัญญาจันจะนามุตทาริอุทาริสัพพะธัมเมสุตายายันเยจะอุทาริทิสัมมาโนปิสาวัสสะรูปะกายโยอาจินตโยอาสารนาญาณันเยปัมมะกายเยกะถาวะกติพุทธานุสติภาวนาอัตตุปะมายาสัพเพสังสัทธานังสุขกามตังปัสสิตวากามโตเมสัพพะจันตุทุภาเวสุขีภาวยะนิทุกโขอาหังนิจังอาหังวิญญาหิตาจะเมสุขีหนตุมัจจตาอัฏฐเวริโนวิมัมหิกามะเกตัมมิสัตตาหนสุขีสัตตาตะโตปาลัญจาระเจสุจักกวาเลสุชันตุโนสัมมันตาจักกวาเลสุสันตานันเตสุปานิโนสุขีโนภูคาลาภูตาอัตตะภาวะคาตาสิยุงตาตาอิติอุมาเจวะอาลิยานาลิยาภิกจเทวานาราอัปปายะหาทัสสะทิสาสุจติเมตตานุสติภาวนาวิญญาณสุภานิพังสัพวิญญาณสุพังอิมังกายะอสุภาโตปัสสังอสุพังพายะเยยติวันนาสันธานาคันเทหิอาสโยกาสะโตตถาปาติอุลานิกายเยเมกุณาปานิเทวิโสราสะปาติอุลานิกุณาปาจิกุจังกายังนิสิตังอาทาโรหิอาสุทิตัสสะกาเยเมกุณาเปทิตังมิลาเหกิเมวะกายโยยังอาสุจิมิสัพพุทิโตอันโตอ
สุจิสัมปันโนปุณณวัจจังกุทิวิยาอสุจิสันทตินิจจังยะถาเมธากาธาลิกานานากินิวะหุลาวาสุปัคขจันทามิกาวิยะกันทาภูโตโลกะภูโตวันนะภูโตสัมมุสัยโยอันเตกิโชทิเชกุโชภาทินาปุณณภูปะโมติอาสุภานุสติภาวนาปวัตตติปากุลลายาสายุสันตติยาคายังปานุปะมายาสัมปัสสัมภาวะเยมารานาสติมหาสัมปติสัมปตายาตาสัตตมัตตาอิตาตัฏฐาอะหังมาริสามิมารานังมะมะเหสัตถิอุปัฏฐิยาสาเหเวธัมมารานะอาคาตังสัตตามารานัตถายาโอกาสังวัฏฐโกวิยะเอตัตถิอิสัตตังอานิวัตตันตังสุสัตตตังคามานุสักขังชีวิตตังอุทธายายะทังสุติโยวิยะถาวันติพิชุภูภูลาอุสาวังชาลาราชิปาริกายังตาตาโกวาลีพุทธัสสะสัพพทาปิอะวาริโยสุญญสันตามาภูติเทพุติพุทธิจินนาตาวายังคาติติมาลานังคิปังกาตุมาทิสักขิกาถาปัญจญาณัญจักเกวาลัญญาภาหิรัญจันตุวัฏฐวามาละโมรังคามิสามิมาละมาโนอนุคานันติมาละนานุสติภาวนาภาวิตวาจตุลาลักขาอาวัจยังอนัตตารังมหาสังเวควัตถุหิอัฏฐอัตถิตาวินิโยชาติชาลาภยาติจุติอาภัยยังอาติตาอปันตังกาวัตตะทุกขังอิหานิอาราลาคาเวสิทุกขังสังเวควัตถุหิอิมานิอัฏฐปาโตจะสายามาพิเจวะอิมังวิติโยอาเสวิเตสัตตมันตาหิตาพิลาสิปะโพติโสติวิปุราสังหาปาริปันโตเสถังสุขังมุนิวาสัตตมัตถังสุเกนาตินักมามิพุทธังพุนนาตารันตังสัตตาสัทธาโหตุสุขีอเวดากายโยชิคันโยสัตตาโลทุขันโทขันฉันติสัพเพมะลานังอาหันจานะมามิธรรมังมุนีลาชาเทสิตังสัตตาสัทธาโหตุสุขีอเวลากายโยชิคันโยสัตตาโลทุขันโทขันฉันติสัพเพมะลานังอาหันจานะมามิสังฆังมุนีลาชาสาวกังสัตตาสัทธาโหตุสุขีอเวลากายโยชิคันโยสัตตาโลทุขันโทขันฉันติสัพเพมะรานังอาหันจาอิติมาจตุลาลักขา อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามะรูปังนามะรูปะปัจจยาสลายตานังสลายตานาปัจจ
จัยยาภัสโสภัสสะปัจจัยยาเวทนาเวทนาปัจจัยยาตัณหาตัณหาปัจจัยยาอุปาทานังอุปาทานาปัจจัยยาภาวะปัจจัยยาชาติชาติปัจจัยยาชาละมาลานังโสกปานิเทวะทุกขาโทมานัสสุปายาสัมภาวันติเอวะเมตัสสะเอวะลัสสะทุกขังขันธัสสะสัมมุทัยโยโหติอภิชายะเทวะอาศิสัพพินาตานิโรโตสังขารานิโรโตสังขารานิโรธาวิญญาณานิโรโตวิญญาณานิโรธานามารูปานิโรธนามารูปานิโรธาสลายตานานิโรโตสลายตานานิโรธาภัสสะนิโรโตภัสสะนิโรธาเวทนานิโรโตเวทนานิโรธาตัณหานิโรโตตัณหานิโรอุปาทานานิโรโตอุปาทานานิโรภาวะนิโรโธภาวะนิโรธาชาตินิโรโธชาตินิโรธาชาละมาละนังสุกาปานิเทวะทุกขาโทมานะสุปายาสานิรุชันติเอวะเมตัสสะเอวะลัสสะทุกขขันธัสสะนิโรโธโหติอัคเมตาชาติสังสารังสันทาวิสรังอานิพิสังฆาคาลังขาวเวสันโตทุกขาชาติปุณณปุณณังคาหากาลากาทิโทสิปุณณเขหังนักกาหาสิสัพพาเทภาสุขาภาคาคาหาทุตังมิสังฆตังวิสังขาราคาตังชิตังตัณหานะทายามัจจคติยะทาอเวปาตุภาวันติธรรมาอาตาพิโนชัยยะโตภมมานัสสะอัตถะสังกังขาวะปายันสัพพายะโตปัจจานาติสาเหตุธรรมังยะกังเวปาตุภาวันติธรรมอาตาปิโนชัยยะโตภมมานัสสะอัตถะสังกังขาวะปายันติสัพพายะโตกายังปัญจยานังอเวทิยะตาเวปาตุภาวันติธรรมาอาตาปิโนชัยยะโตภมมานัสสะวิทุปายันติตติมาลาสีนังสุโลวะโอภาสยามันตาลิขันติโยทิโลสัพพะทิตันโตสุโธอาปาติบุคคาโลอะระหังสุขโตโลกิทัสสะหัมปาลิจาระโกเยธัมมาเหตุปะภาวะเตสังเหตุทัตถาคโตอะหะเตสัญจโยนิโรโธเอวังวัฏฐิมหาสัมมาโนนายัตถิเวมหาวิรัสสะธัมเมนะตถาคตาธัมเมนะนิยามะนังกาอุสุยาวิชานะตันติอาทิเจตโสอัปปะมาจาโตมุนีโนโมนะปะเทสุสิกิโตโสกานะภาวันติตาทิโนอุปสันตสะสัทธาสติมันโตอุสาหัสสะมาภินิมิตาสาวุตันตังกิเมกาลังอุทิตาโกรัสสะเสนามาลังทานาติตัมมาวิตินาชิตาวามุนินโตตันเตจะสาภาวันตุเตจายะมังกาลานิมาลาติเลกามาพิโยชิตาสัพพารันติโคลัมปันลาวกามากามตตายะขังคันติสุตันตาวิตินาชิตาวามุนินโตตันเตจะสาภาวันตุ
ชายามังกาลาทินาลาทิลิงกาจาวารังอาทิอันตาปุถันทาวากิจังกัมราสานิวาสุตารุนันตัมเมตัมปุสิกาวิตินาจิตตวาบุนินโทตันเตจัสสะภาวันตุเตจายามังกาลานิคิตาตาคามาติอัตตาสุตารุนันตังภาวันติโยชนาปะถังปุริมาลาวันตังอินติปิสังกาตมาโนจิตวามุนินโทตันเตจัสสะภาวันตุเตชยามังกาลานิกัตวานาคาตามุตาลังอิวะคัมภินิยาจินจายาตุตาวาจานังชาญากายามาเจสันตินาโสมาวิตินาจิตวามุนินโทตันเตจัสสะภาวันตุชยามังคาลานิสัจจังวิหายามาติสัจจกาวาทาเกตุงวาทาพิโรปิตามานังอติอันตาภูตังปัญญาปฏิปัจจาริโตจิตวามุนินโทตันเตจัสสะภาวันตุเตชยามังคาลานินันโตปานันตาภูชาคังวิภูตังมหิติพุเตนะเทระภูชาเกนะธรรมาพยันโตอิทุปาเทสาวิตินาทิตวามุนินโตตันเตจัสสะภาวันตุชยามังคาลานิตุปาหาเตเตภูชาเกสุตตาตังพัมมังวิสุทธิจุติเมธิภาคาภิธานังญาณาคาเตนาวิธินาจิตวามุนินโตตันเตจัสสะภาวันตุชยามังกาลานิเอตาปิพุทธาชยามังกาลาอัตถกตาโยวาจาโนทินนาทินเนสาระเทมาตันติวานานิกาวิวิธานิจุปันวานิโมขังสุขังอาทิคามัยนาโรสะปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายาสัพพะปานินาภูเรนวาปาลามิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตามังอิตินาสัจวัจเจนะโหนตุติจายะมังคังจายันโตโพธิยาโมเรสักยายานังตันเทวัตโนเอวันโตวิจโยหิจายาสุจายามังคาเลอาปาลาจิตาปาลังเขสีเสปัตตาวิปุคัมอาภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคัปปัตโตปะโมตันติสุนัขคัตถังสุมังคาลังสุปะปัตถังสุโหติสุขโนสุโมโตจาตุยิตัมปัมมาจาริสุปาทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปาทักขินังปาทักขินังโนกัมมังปาทิติเตปาทักขินาปาทักขินานิกัตวานะลาปันตเตปาทักขิเนอัตถิโลเกสีละปุณโนสัจจังโสใจพุทธายะเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยามนุตตาลังอาวันจิตวาธรรมะภัมสาลิตวาบุภาเกจินเนสัจจภาลามาวัสสัยสัจจกิริยามากาสาหังสันติปักขาปัตตันสันติปาตาวัจจนามาตาปิตาจานิชาตะเวทังปฏิกามาสาสัจจิปฏิไมหังมหาปัจจาริสิกีวัจเจสิโสลัสสะตาลิสานิอุตตักังปัตตวายัตสิกีสัจเจนัมสัมโมนันติเอสาเมสัจจะละมิติสัตติมาสัตติวิมานังอนุปันจิตวาสัพพะพุทธังอนุปันจิตวาสัพพะธัมมานังอนุปันจิตวาสัพพะสังฆังอ
อนุปัญจิตวาทิทางมุนินทางวาระทางสามุตทางอามิตาธรรมังโสตินาคุปัฏฐาวังนักมามิวิลังวาระทางชาณานลิโสกะโลโกนิพพายโยภาวะยังสาทะรังหันตุวิหิตาวิหิตามายาวันทนาวันทนามานาภาชะเนรัตตานัตถายโยมาลาเสนาสัมมานาสัมมาวิจายุสาวุธินายาภินาปุญินทาโสเมเตตุชยัญชิโนมุนินทาโคตามังโมหังหันตวาโพเทสิปังคาจังชะนังสัมมาลังสีหิโสสัมปาเลตุชิโนพุทโธพุทธาติสัจจานิพุทโธสัพพัญญุตตังปัตโตพุทโธสันติปัพโพเทติพุทธังวันทามิสีลัมสาอาหังพุทธังคัจฉามิสัพพะนังคันโตทัสสายุภิโกอัปปาทาสิทินาวายุโกนามังสุสุภิภูกุเลลาวิเทสิตุเวนาหุติกาโคตะโกโกกะวาเลนะเทโคจาปิสัพเพวาละมายุวันเทวันทามิอันเทวาละเททะมาเลพุทธพุทธเทหิเจหิจะอัคคะอัคเจหิเจมะมะคะคาเวทะคาเวทะวายังสัทธาราเชนะเมนะเมอุเทนตะยัญจักขุมาเอกราชาหาลิสาวันโนปัทวีปาปาโสตังนามัสสาปิหาลิสาวันนังปัทวีปาปาสังตายัญจักขุตะวิหาเรโมทุวาสังเยพระมานาเวทาคุสัพพะธรรมเมเตเมนะโมเตจามังปาระยันนัมมันตุพุทธานังนัมมันตุโพธิญาณนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติญาอิมังโสปาลิตังคัตถวาโมโลจาลาติเอสนาโยโหอันนันทะภิกขุวาภิกขุนีวาอุปัสสะโกวาอุปัสสิกาวาธัมมานุธัมมาปาติปันโนอนุธัมมาจาริโสตัพพะปะตังสังฆาโรติปารุปาโรติมานิติภูเชติปาละมายะปูชายาปฏิปูชายาตัสสมาติหาดันทะเอวังหิโกสิกิตาปันทิโยโหอนันทะมายาธัมโมจักขินายโยจักเทสิโตปัญญาโตโสโวมันจะยิมสัทธาหันทะธามิพิขาวเวอาปันตยามิโวพิขาวเวอุทายะวายะธรรมสังขาราอัปปามาเทนะสัมปะเทนาทิพุทโธมังกาลสัมพุทโธสัมพุทโธติปารุตโมพุทธมังกาลมากัมมาสัพพะทุกขาปะโมจาเลธัมโมมังกาลสัมพุทธคัมภีโนตุสะโสอานุธัมมะมังกาละมากัมสัพพะพยาปโมจจาเลสังโฆมังกาละสัมพุทโธวาราตักขิไนอนุตตาโลสังฆมังกาละมากัมมาสัพพะโลกาปมุจจาเลนักขตายะกาพุทธานังปะปะคานิวารานาปาริตัสสานุภาเวขันตวาติสังอุปัฏฐาเวนักขตายะกาพุทธังปะปะคาหานิวารานาปาริตัสสานุภาเวขันตวาติสังอุปัฏฐาเวนักขตายะกาพุทธังปะปะคาหาลานาปาริตัสสานุภาเวอันตวาเตสังอุปัฏฐาเวภวัตตุสัพพมังกาลาลักขันตุสัพพะเทวะสัพพะพุทธานุภาเวสัทธาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพะมังกาลาลักขันสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเว
ตัตตาสุติภาวันตุเตภาวันตุสัพพะมังกาลลักขันสัพพะเทวะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภาวันตุเตถือว่าเป็นที่เรียบร้อยบูรณาในการสูตรไปตามพระเจ้าทำบารมีพระพุทธเจ้าได้บังเกิดจากนั้นจะได้โอกาสเข้ามาทุปายาพระอุบาจะได้โอกาสนะครับเมื่อโอกาสเป็นที่เรียบร้อยจึงจะได้รับเปลี่ยนใจจากโบราณจารีตบ้านเฮานางสุจดาตาสีตาสายกเข้ามาทุปายา49 ก่อนนะครับแล้วนั่นปั่นแจกศรัทธาเราที่มาร่วมกันวันนี้มองนะครับโยสันเนสินโนวาลาโพธิมูเลมาลังสะเสนังมาหันติงวิจโยสัมโพธิงวาขันจิงวาอนันตัญญลโนโยโลพุทธโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆังสาธุสาธุกาสะพันเตกาแด่องค์สักดีสีสัพพัญโยมพระพุทธเจ้าหลวงพ่อใหญ่ใจมงคลนั่งตัดปะแนงเจิญหนวดเต้นเกลียวรัตนบัลลังก์โหงเขตอารามวัดบองกายตีนีนาติการัตปัตติยังสมนาสัทธาและโมราศรัทธาผู้พาต่างหลายได้ทำมังคลากันยกย่องบาทสารลูกเจ้าตั้งองค์เก่าและองค์ใหม่ตั้งองค์ใหญ่และองค์น้อยก็เป็นที่ปริภูมิดังเรียบร้อยแล้วเราก็จะถึงกาละอันควรจะได้ถวายเข้ามาทุกพยาธไลคำอภาธนาเอาบุญเหมือนนางนาคน้อยสุจาดาได้ถวายเขา49 ก่อนแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านาทิการัปนี้ขอมีเมตตาปฏิกาหะฮับเอายังเข้ามาตุปยาตะไลคำจากนางสุจาดาขอเป็นพระผลบุญผู้สนหูยังเจ้าสมณะศรัทธาหมายมีท่านพระภูไปสิทธรรมโจตลอดจงยามอุบาสกอุบาสิกาโบราณศรัทธาเจ้าผ้าผู้ตนจุองค์จุผู้อยู่คนจุใหญ่น้อยใจยิงจุงได้อยู่สรีสัมปติที่ขาในมนุษย์สรุปเมืองคนหูได้อยู่หูได้กินหูได้ตาหูได้มีดวงตาเห็นทำเอาตนเอาตัวบูอยู่กำจูยังวาลาพระพุทธศาสนาเป็นที่พิญญามานาประสังสาแก่คนแม่เทวดาตั้งหลายตลาดน้อยสาวพวกเก้าวาสานั้นจุงจักเนอิตังโนเอกุณาปัญญาสัทธามิสัพพะพยัญชนะอาสาธนะสัพพะโลกิยะโลกุตละสัพพะสัมปันตินังมัคคะภละอิทินังนิพพานะปัจจโยโหนตุโนนิจจังสาธุสาธุจากนั้นเมตตาพระครูมาวินัยทรวรเวทวรพจน์ชัยยะมุโทจะได้รับเตียนใจเป็นเตียนมังกละสืบไปนะครับอย่าได้มีทุกข์มีโศกดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยจะเกิดจากบ้านจากเมืองเราสืบไป
นติเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวาลังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเทจยามังคังนติเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวาลังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเทจยามังคังนติเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวาลังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตจยะมังคลังอีนังปุรานังนาวังนาติสัมภาวังวิราชจิตตายาติเกภาวาสัพเตกินาปิจาวิโรราหิจันทานิปันติรายะทายัมปติโกอิดัมปิสังเกรตันปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอนตุสัพพะโรกาวินิโมตสัพพะสันตาปวาจิโตสัพพะเวมานิกันโตยะตาติโปจานิพุโตปายาปตาจานิปายาโสกาปตาจานิโสกาโหนตุสัพเพปิตานินอาจาตังปุญญาสัมปาตังสัพเพเตนุโมตันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาตานังปะตันสัจจายาสิรังรากันตุสัพพะตาปาวัตปิราตาโหนตุกัญจันตุเทวตากาตาสัพเพพุทธาปลัปปัตตาปัจเจกานันจยังปรังอาระหันตานันจติเชนะรักขังบันทามิสัพพะโสจากนั้นจะได้เข้าถวายจตุปัจจัยทายทานแก่พระเจ้าพระสงฆ์ตามลำดับในโอกาสบางคนทานได้สักหน่อยแล้วก็ขอถวายนะครับนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์นั่งปฏิญาณแต่งสั่งเลยนะครับจะได้ง่ายหน่อยศรัทธาเขาจะได้ถวายเขาถวายศรัทธาเขาอยู่นี่เขาถวายหมดเลยเจ้าจากนั้นเราได้มนต์มาตรงนี้ต้นลุงผมน้ำมนต์คำนะครับเดิมจื่อเป็นงามครับเอามนต์พระเจ้ามาส่งมาเรียกส่งเลยนะครับนามามิกันธามัตถุปุถทานาจาตานังสุปังกาลาวาตานังสัพพังโตสังฆมันธเมปันเตสาตุสาตุโอกาสาคเตสัมปัญญ์เครื่องพวดตันสหปฏิวันหลายหลากพร้อมทุกภาคนานาญามัวศรัทธาผู้ขาตั้งหลายกุศลำสร้างโต๊ะแต่งหางตาตั้งหล่อนพระมาตังโดยกายาวาจาเล่ามโนจิตมโนจริตผิดผวนล้นลำข
ขึ้นที่ต่ำย่ำที่สูงฟุ้งเป็นโตสกรรมจริงได้พากันโตแต่งพร้อมน้อมนำมายังกันทามาทุกปุภาลาจามาลาและดวงดอกตั้งเขาดอกไม้พงและเทียนไฟตั้งกีและนาปัจจัยอันเป็นตนโดยวันน้ำสุกันโทตะกะใส่จืดจ้อยอันอัมพิโลมาโยโอกาสพอเครื่องวิเศษสันตานท้ายโปรดล่าเสียยังโตดโปรดเป็นอโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรมอันแก่นกาแก่มวลมูลศรัทธาผู้ขาตั้งหลายสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ขาตั้งหลายนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีกาอย่าตวนเลวจีตวนเลมโนตวนเลสันติจาปเมตานาวาอสันติจาปเมตานาวาอติตาโตสังปัญจุปันนาโตสังอนาคตาโตสังสัพพังโตสังขมันตุโนตั้งนะโมสั่งจบแล้วว่ากล่าวคำถวายเรียนสืบไปนะครับหนึ่งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมายังพันเตปัจจัยทยทานิสัมปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิปัจจัยทยทานิสัมปริวารานิปฏิคันหันตุอัมหากังทีขรัตตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายปัจจัยทายทานพร้อมกับของอันเป็นบริวารทานทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ของพระสงฆ์จงรับปัจจัยทายทานพร้อมกับของอันเป็นบริวารทานทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดสิ้นกาลนานเถิดสาธุศรัทธาบ่อยแม่เขาเข้าถวายพระเคนเลยนะครับดูในนี้นะครับดูบ่คำลุกมาเลยนะครับดูนะครับมาศรัทธาเขามาโมดอีแม่เขาอยู่ตับใกล้ตับหินนี่เขามาโมดนะครับดูพวกคำไปทางหน้าพูดกระจายไปทางหน้าพูดก่อนแล้วก็ตามด้วยแม่ยิงนะครับ16 คนนะครับเนื้ออีพวกคำเขาไปในพูดเลยมาครูบาพูดเลยนะครับมาแม่หลวงมาที่แม่เขาใกล้มาที่ใกล้มาที่มดนะครับเนื้อประมาณเลยปหลวงเขาตัวปหลวงเขาคนป่ะโอถวายโบสถ์นะครับหนึ่งถวายโบสถ์นะครับเด้อสาธุสาธุสาธุเรียบร้อยอย่างนี้รับรองเดิมเตรียมอัปปอนอนุโมทนากถาสืบไปนะครับสัพพะโลกาวินเยโมโตสัพพะสันตาภาวะจุโตตาภาเวธามาโตจาโต
สัพพิติโยวิวัชชันโตสัพพะโลกโควิดสันตุมาเตภาวันตวันทาลายโยสุขีติพายุภาวะอภิวาตานาสิลิสานิพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันอายุวันโนสุขังภาลังชัยยะสิทธิทานังลาภังเสติภาพายังสุขังภาลังสิริอายุจาวันโนจักโภคังพุทธิจายะสาวาสาปาวาสาจาอายุจะชีวาสิทธิภาวันตุเตภาวันตุสัพพะมังคลังลักขันโตสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสัตตาโสภิภาวันตุเตภาวะตุสัพพะมังคลังลักขันโตสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนัสสัตตาโสภิภาวันตุเตภาวะตุสัพพะมังคลังลักขันโตสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวสัทธาโสภิภาวันตุเตสาธุสาธุกวดน้ำเป็นมิตาวันตาหลวงตาน้อยตามีถอยโบราณด้านนาบ้านเฮาด้วยสัมเนื้ออีตังตานางกัมมังเอกปานาปัจจัยโยโหตุโนนิจังอีตังศีลากัมมังเอกปานาโหตุโนนิจังอีตังภาวนากัมมังเอกปานาปัจจัยโยโหตุโนนิจังยังกินเจโกสาลังกัมมังสัพเพหิกะเตหิกะตังปุญญังโนอะโนโมตันตุสุนันตุปุนโตเยเตวาสัพพิตาเนอติกาตาสันทาโหนโตสัมปะสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันโตมาตาปิตาสุขีตาโหนโตตุกาตุสัมเปญันติกาสุขิตาโหตุตุกัปปะมุจจันตุสัมเปอะยาติกาสุขิตาโหตุตุกาตุสัมเปปิสาสัมเปยัคขาสัมเปเปตาสุขิตาโหตุตุกัปปะมุจจันตุสัมเปนักขัตตาตุกัมปะมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุตุกัมปะมุจจันตุสัพพะสัมปตินังจันตุโววันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามาทาเมปันเตวันตามิธัมมังธรรมานาเมปันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามานาเมปันเตวันตามิคารโรโอปัจจายาจาริเยสัพพังเมตังอามาธรรมเมปันเตวันตามิกัมมันทานังสัพพังเมโตสังฆามานาเมปันเตวันตามิจาราเมปัตตาสัพพังเมโตสังฆามานาเมปันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพพะทาเนสุปฏิลีลาทาตุมหาโพธิพุทธโรปังสากาลังสาธานาคาโลเกเตวะพัมมาโลเกจัมโมทิเปลังกาทิเปสาลีลาธาตุโยเกสาลาหันตาธาตุโยจิติยังกันทาปุติงจตุราสิติสาหัสเสธรรมกันเตสัพเพสัมปะทาอาหังวันตามิสัพพะโสวันตาน้อยพระเจ้าประสงค์เป็นปากเป็นกรรมนะครับเด้อ
วันตามิปันเตสัพพังอาภาลาทังคามาทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาโนโมติตัมปังสามินากาตังปุญญังไมหังคาตัมปังสาธุสาธุอนุโมทามิ สัพพทุกข์สัพพโรคสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยอันตรายใดๆอย่าได้มากั้นกายทีคายุโกอายุวันโนสุขังพระรัง สาธุสาธุสาธุลาภะนะครับดูอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิหันตถานีมยังพันเตอาคัจฉามาพาหุกิจจะมยังพาหุกรณียา ยัสสถานุเป็นเหตาวังมัญญทะ สาธุปันเตสาธุปันเตสาธุปันเตฮับน้ำมนต์กันนะ สุวันโตโพธิยาโมเลตากยานังนัตเทวานาโนเอวังตวังวิจโยโหหิตยาสุชยมังคะเรอปะละพิตาปัลลังจุติเสปะราวิโปคาเลอภิเสเกสามาบุตทานังอาคาปะโตปะมุทาติสุนาคาตังสุมังวะลังสุปัปสุขิตังสุขาโนสุขาโหโตจะสุยิตาพระมจานิสุปทาคินังกัยกรรมังวาจากรรมังปะทังปะทังคินังมโนกรรมังปณิทิเตปะทังปะทังคินานิกตวารละพันธานิปะทังคินิสาธุสาธุสาธุเป็นที่เสร็จสิ้นพิธีกรรมตามโบราณจารีตบ้านเฮาเมืองเฮาขอบุญเยี่ยมนั้นโดยไปรักษาอยู่ตีคา120 ขวบเข้า120 ขวบเข้าเหมือนกันจุบูจุคนนะครับเด้อนมัสการขอบคุณพระเจ้าพระสงฆ์ทุกลูกที่อยู่กันตลอดสุดคืนวันนี้ตลอดถึงศรัทธาบ้านเฮาบอกไม่ออกเราเข้าบรรทุปายาตลาเสสังถวายพระเจ้าพระสงฆ์ก่อนและศรัทธาเราร่วมกันนะครับเด้อเอาพริกไปกินบ้านกินจองและวันพูกบอกให้ช่วยกันมาเก็บครัวนะครับเด้อถ้าแดดออกก็ช่วยกันร้อนเต็นท์เก็บเก้าอี้นะครับเด้อนะครับวันพูกช่วยกันเก็บครัวเด้อเจ้าแล้วนี่ช่วยกันเก็บเก้าอี้ก่อนก็ได้นะครับเด้อนะครับปล่อยแม่นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์มาปั่นแจกศรัทธาโดยเด้อนะครับขอพระเจ้าพระสงฆ์ปั่นแจกศรัทธาเราด้วยมีมากินกันนะครับเด้อนะครับฟังเมื่อกันเตื้อนะครับวันพูกช่วยกันมาเก็บเด้อนะครับที่เหลือนอกนั้นเป็นของทายกทายิกานะครับเด้อปันแจกกันหมดนะครับเด้อหลักนักอยู่นะครับเด้อศรัทธาจะบูชาพระนะครับเด้อ
บูชาได้ที่ต่อที่ท่านพระอาจารย์เรานะครับมีถึงองค์น้อยองค์ใหญ่จะอัญเชิญไปเป็นพระประธานไผ่จะบ้านใหม่เรือนใหม่นะครับลูกหลานแต่งงานนะครับขึ้นบ้านใหม่เรือนใหม่ก็ไปเป็นพระประธานได้องค์หลวงพ่อใหญ่ปิมนี่งามนะครับเนอะนี่ถึงแม้ปิมแบบไทยก็งามอยู่นะครับเนอะตามสาลูกปิมปลาเราที่เขาลบสักการะบูชานะครับเขามาทุกปายาตปั่นแจกกันเนอะศรัทธาเอาไปปั่นแจกเอาให้ลูกให้หลานกินเนี่ยเนอะนะครับจะได้มีปัญญาดีแต่กินเนอะพอดีเนอะนะครับกินนักระวังน้ำตาลขึ้นนะครับเนอะสามารถเอาไปยัดแน่นๆแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นใส่ฟรีซไว้เอามาออกมาเวกใต้กินอยู่เนอะครับเนอะหลายวันอยู่เนอะจะไปล่าไว้ข้างนอกมันจะบูดนะครับเอาเก็บเข้าในตู้เย็นฟิตไว้ดีๆจะไปให้มันออกหาก็พอนะครับเนอะเอาไว้เย็นหลายมื้อหลายวันได้อยู่นะครับไปหลายๆถุงเนอะมันเสี่ยงกันนะครับเนอะนะครับไปเหลือไว้เสียดายนะครับเนอะครับเอาปั่นแจกลูกด้วยนะครับเนอะครับนะครับไว้สาธรรมโกวินัยทรวรเวทวรโคชชัยยะอุโทด็อกเตอร์นะครับวัดผางามปากยางนำตั้งลำสูตรมนต์กันองค์การพีกับสังเวยตลอดสวดไข่ตาพระเจ้าเป็นที่บุรบวนเรียบร้อยส่งตามโบราณจารีตที่น้อยบ้านเฮาพระเจ้าประสงค์เราทุกลูกนะครับที่เมตตามาร่วมกันวันนี้ล้วนแต่เป็นพระเจ้าประสงค์ในเขตของพวกเราทั้งสิ้นได้มีความรักนะครับบ่ละบ่ลืมอย่าปะแปะเพื่อมาให้อยู่ประอยู่แต่นะครับนู่นนี่งดงามนะครับจะปูจาติดต่อธรรมอาจารย์นะครับนู่นที่เจ้าองค์ไหนนะครับ